เจ้าพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรจุตนจุองค์ขอกล่าวสวัสดีกรรมดาผู้ฟังผู้ใคร่ในศีลผู้ใคร่ในธรรมผู้ใคร่ในบุญกุศลทุกคนทุกท่านเจอกันทุกเจ้าเนาะช่วงนี้ เป็นกรณีพิเศษเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นงานบุญงานกุศลงานเฉพาะกิจช่วงนี้ก็เจอกับธรรมภาพพระพงศกรธรรมทีโปผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากต่างสามัคคีม่อนฤาษีตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ทุกวันจนกว่าจะเสร็จการเสร็จงานแล้วก็จะได้เจอกันเข้ารายการของครูบาอาจารย์ตามปกติทั่วไปแล้วก็ช่วงเจ้านี้ก็ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกสถานีที่ลิงก์สัญญาณออกสถานีวิทยุต่างๆมาว่าจะเป็นสถานีวิทยุคลื่นการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางวัดพระบาทอุดมสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมแม่แจ่มวัดบุพารามสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอสถานีวิทยุชุมชนวัดห้วยตองสักสถานีวิทยุป้อหลวงแสงอำเภอเป้าสถานีวิทยุสี่คำเรดิโอบรรณาเหลืองนอกอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านแล้วก็สถานีวิทยุเป็นสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อนเนาะอำเภอฮอดสถานีวิทยุมจรลำปางวัดบุญยวาสแล้วก็แฮมหลายสถานีที่ไปได้ถึงเนาะตีลิงก์สัญญาณไปเจอกันตั้งแต่ตี 3เป็นต้นไปตี 3เป็นต้นไปจนถึงจบรายการพุ่นแต่บางทีบางครั้งสถานีที่อื่นเพิ่นก็จะตัดเข้าไปในรายการเพิ่นพ้องแต่ว่าสถานีวิทยุของคลื่นวัดฝ่ายหินเนี่ยสถานีวิทยุขึ้นเพื่อการศึกษาและศึกษาวัดศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินเปิ้นจะถ่ายทอดเสียงถ้าถ่ายทอดเสียงแล้วก็ถ่ายทอด Facebook ไลฟ์เนาะถ่ายทอดทาง Facebook อันนี้ไปได้ทั่วโลกเนอะ Facebook นี่เรามาดูย้อนหลังก็ได้แล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจเจ้าวาดวัดไฟหินแล้วก็เจ้าของสถานีตัวที่ฮื้อถวายอกเวลาช่วงนี้ฮื้อกับทางวัดม่อนฤาษีก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็อย่างก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมผู้อำนวยการ สถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาของเขาที่ให้โอกาสเปิดโอกาสเอาเต็มที่ช่วงนี้เนาะอาตวานี้ก็
คืนนี้เป็นคืนที่ราตรีที่8แล้ว10 คืนนี่นะ10 คืนคืนวันคืนนี้เป็นอันที่คืนที่8ละราตรีที่8พี่น้องว่า10 9 ราตรี10 วัน9 วัน10 ราตรีอีเดเขาจะว่าอันกระทุกเนาะเพราะว่าเมื่อวันของวันที่22เมื่อคืนวันที่22ก็เป็นว่าจบรายการจบรายการของการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมกันช่วงเจ้าก็เลยธรรมภาพก็เลยมาออกตึงวันบางวันก็หายไปพ่องเนื่องจากเหนื่อยกับการทำงานเหนื่อยกายนะร่างกายมันอ่อนเพลียพ่องสู้บ่ไหวแต่ว่าบ่เคยเหนื่อยใจสู้กันตลอดครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระครูสุเมธตะกี้ยังเอิ้นไก่ไปเนี่ยตี 2ตื่นแล้วแต่ว่าครับตะกี้ก็ตี 2 ครึ่งตื่นมาล้างหน้าล้างตาก็นุ่งห่มจีวรผ้าคลุมหน้านี้มันหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวมันก็เย็นจิลีวะห่มผ้าห่มคลุมให้มันเรียบร้อยมันให้มันร่างกายมันอบอุ่น10 วัน 10 คืนนี่ก็บุกงานกันเพื่อยังเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์พระเจ้าพระสงฆ์ตัวเป็นการสงเคราะห์พระเจ้าพระสงฆ์ให้ได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมมาชำระศีลให้บริสุทธิ์อย่างเนี้ยเป็นต้นแล้วก็เป็นการจักจวนให้บรรดาคณะสัทธาผู้ฟังทั้งหลายคณะญาติโยมพุทธบริษัทมาประพฤติวัดมาปฏิบัติธรรมตัวมาทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกับพระเจ้าพระสงฆ์ก็เป็นบุญส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ในพระธรรมวินัยในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัวมาปฏิบัติการเข้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเข้าปริวัติกรรมก็เป็นกิจกรรมเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งในกิจวัตร10 อย่างของภิกษุสงฆ์องค์เจ้ามันมีคลิปโยมมีโยมคนหนึ่งแต่ไม่ได้อาตมาก็ไม่ได้สนใจยังว่าเพิ่นจื่ออย่างเนี้ยเพิ่นว่าการเข้าปฏิวัติเวลาเพิ่นอาตมาปวดพอมันไม่ใช่เป็นเรื่องของโยมอยู่ว่าเนี่ยเพิ่นว่าเนาะโยมมาได้ยังอยู่ว่าตุเจ้ามาเข้าเพิ่นมาแก้ศีลกันเพิ่นว่าผิดศีลบางข้อก็มาเข้ากรรมกันส่วนโยมมาได้ยังวะว่าโยมนี่ขนาดมาใจตุเจ้ามาแต่หูนักกว่าตุเจ้าที่เพิ่นก็ถูกที่จะได้ประโยชน์ก็คือตุเจ้าแต่โยมมาได้ยังแต่ว่าอย่าไปได้ว่าอย่างนั้นก็บ่ถูกเนาะอันนี้เข้าใจผิดบางทีมันเนี่ยคนเฮามันสาเหตุเนี่ยสลัดกับพระเทศสลัดกับตุเจ้าลวกตุเจ้าเนี่ยอย่างก็ผิดหมดว่าเนี่ยตุเจ้าเนี่ยนั้นก็ผิดอย่างนี้ก็ผิดแต่ตัวเก่ายังมาบวชนะแต่มาว่าอย่างก็มาอุดหนุนอุ้มชูมาอุดหนุนมาอย่างตุเจ้ามาทำบุญกับตุเจ้ากับที่เพิ่นประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอย่างมันจะมาได้นะโยมมาทำวัดสวดมนต์ตัวมานั่งสมาธิภาวนาตัวนี่อย่างโยมจะมาได้ตัวมันต้องได้แกเนาะตุเจ้ามาตั้งหลายร้อยหลายพันตนเมื่อตุเจ้าเพิ่นทำกิจกรรมกิจการกิจวัตรอย่างต่างเนี่ยเฮามาช่วยเหลือเฮาจะว่าอย่างนั้นอุดหนุนคำชูเพิ่นคือเพิ่นได้รับความสะดวกสบายคือได้ปฏิบัติสะดวกสบาย
คือมันปกป้องเนี่ยก็ต้องได้บุญกัน แต่ว่าโยมมาได้อย่าง เนี่ยเพนว่านะคนเฮาเนี่ยสาเหตุมันเดียวมันเลยเนาะคนเฮาบอกเข้าวัดเข้าวามันเนี่ยหนึ่งฉลาดกว่าพระเทศนะเพราะเหตุศาสนาทุกเจ้ามานำพาศรัทธานะทุกเจ้ามาทำตัวให้เกิดศรัทธานะมันทำให้คณะศรัทธาผู้ฟังทั้งหลายคณะชาวบ้านเนี่ยบ่ค่อยเข้าวัดเข้าวาหาว่าทุกเจ้านะพอฟังอย่างเงี้ยมันจะทำให้ทุกเจ้าอยู่ยากขึ้นนะคอยจับผิดทุกเจ้าคอยตับผิดทุกเจ้าเป็นแม่อย่างกันนะมาเล่นมาอย่างกันก็มีประโยชน์นะทุกเจ้าจะบางทีบางอย่างทุกเจ้าอนุเคราะห์สงเคราะห์ญาติโยมเพื่อบรรเทาเรื่องช่วยเหลือญาติโยมบางทีจะน้ำท่วมก็อย่างกายทุกเจ้าไปช่วยไปเนี่ยไปช่วยเหลือไปอย่างชาวบ้านเนี่ยว่าไม่ได้ใช่เรื่องของทุกเจ้าเนี่ยถ้าทุกเจ้ามันนำให้ยังนะมาเจ้าทุกเจ้ามันนำไปให้ยังมันจะจะไปทำทุกเจ้ามาแนะนำคำชูมาช่วยเหลือมาเป็นหัวหน้าในเรื่องสาธารณสงเคราะห์เนี่ยบางทีทุกเจ้าทำนั้นทำนี้บ่ทุกเจ้าอยู่ไหนทุกเจ้าอยู่ในป่าอย่างเดียวเนี่ยถืออยู่ในป่าในนี้พุ่นไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องเจ้าบ้านบางทีมันเป็นอย่างนั้นใจกิจของสงฆ์ก็มีก็ว่าไปเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วตัวเก่าทำวะตัวเก่าบ่ทำไอ้คนอู้บ่ทำพระเจ้าพระสงฆ์หรือว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยเฮาเนี่ยมีตั้งสมบัติประเทศไทยเฮามี76จังหวัดเนี่ยจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งประสบอุทกภัยก็ดีอย่างก็ดีทุกเจ้าเพิ่นนำไปเนี่ยนำไปทำอาหารให้กินพ่องอย่างพ่องเนี่ยเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์เนาะญาติโยมเนาะไปทำกับทุกเจ้าทำกับข้าวแจกพ่องนี่เนี่ยมาแจกของสงฆ์มาแจกกิจของสงฆ์พ่องอย่างพ่องเนี่ยมันอย่างมันไปอย่างนั้นก็มีนะบางทีก็โจมตีทุกเจ้าเองนะเพราะว่าก็ลองเข้ายังมาบทลองสักคำตัวเก่าทั้งที่เป็นเขาใจความรู้ก็ดีหมดอะเรื่องพระไตรปิฎกอาตมาติดใจเรื่องเพิ่นมีความรู้เรื่องพุทธศาสนาเพิ่นรู้ว่ามันเป็นโลกาภิวัตน์แล้วนะสมัยมันเปลี่ยนไปนะสมัยมันเปลี่ยนไปตัวเจ้าพระสงฆ์ต้องอยู่ต้องคล้องเกี่ยวกันกับพระศรัทธามาเหมือนสมัยพุทธกาลจะเอาทุกเจ้าสมัยปัจจุบันให้มันทำตัวให้เป็นสมัยพุทธกาลมันยากทำมาได้มาให้ทุกเจ้ากำสแตงห้องอย่างห้องเพราะว่าแล้วตัวเก่าจะทุกเจ้าเดินทางก็ต้องขึ้นรถฟรีกันอย่างนั้นกันเราซ้ำบอกของทุกเจ้าว่าทุกเจ้าปุ่นมาขึ้นรถมาขึ้นเตียวมาจะให้ทุกเจ้าลำบากพระเจ้าประสงค์มาเดียวนี้มันเลยอยู่ยากแล้วก็ถึงมาเดียวนี้พระเจ้าก็ลดน้อยถอยลงเพราะอย่างเนี่ยก็เพราะเหตุพวกนี้คอยจับจ้องจับผิดไปจับผิดพระเจ้าพระสงฆ์ทำอะไรอย่างกระดุกกระดิกอย่างกับโจมตีห้องเนี่ยเดี๋ยวในโซเชียลมันก็นักเนาะแล้วก็มันก็มีส่วนหนึ่งที่เพิ่นอู้ถูกส่วนหนึ่งก็คือตุ๊เจ้าเฮาเองนะมันบางทีบางครั้งต่างคนต่างอยู่นะมาเป็นปึกแผ่นทำประพฤติเนื้อประพฤติตัวมาบ่ค่อยดีนะบ่ค่อยดีบัดถูกต้องตามพระธรรมวินัยพ่องนะออกนอกนิดนอกทางอย่างเงี้ยมันมีข่าวข่าวอย่างออกมาเนาะก็ต่อข่าวตัวเจ้านี่มันถึงถ้าตัวเจ้าผิดอย่างน้อยนี่มันถึงประคมข่าวกันเนาะอย่างสมัยแต่ก่อนอาตมาภาพอยู่ในเมืองเรียนหนังสือเนี่ยต้องใจถ้าแต่งกล้าเทอมมันก็ผ่ายเป็นคนออกโยมที่คนโจมตีเป็นคนออกกล้าเทอมมือตัวเจ้าหลายหมื่นตนหลายแสนตนเนี่ยเพิ่นไปหงเฮียนก็ต้องใจสตังกล้าลดกล้าลาไป
มันเป็นอย่างนั้นแล้วก็บอกว่าตัวเจ้าเนี่ยนั่นกับพิษเนี่ยนี่กับพิษเนี่ยมันเลยอยู่ยากอย่างที่อูตะกี้นะส่วนหนึ่งก็มันตัวเจ้าเฮานี่คนที่จะมาบวชปัจจุบันนี่มันก็มีหลายประเภทที่เพิ่นตั้งอกตั้งใจจะมาเผยแพร่พุทธศาสนามาศึกษาพระธรรมวินัยก็มีจำนวนนักแต่ว่าจำนวนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าตัวเจ้าเฮาบางส่วนก็มันมีเพิ่นว่าก็บางส่วนที่มาบวชเนี่ยมันมีหลายสาเหตุบทหลีกบทลี้บทหนีสงสารบทผ่านข้าวสุกบทสนุกตามเพื่อนแล้วก็บางทีก็บวชเพื่อหากินนะเพื่อทำมาหากินอย่างเงี้ยบวชมาแล้วก็หนีคดีพ่องนี่นะบวชมาเพื่อจะบางทีกับผ้าปลอมพ่องเรามารวมป่าตายตัวเดียวเหม็นตึงข้องเน่าตึงข้องก็มีเนี่ยคณะสถาต้องรู้จักนะต้องรู้จักเสพรู้จักบริโภคสื่อบางทีอาจจะไม่ใช่จริงอย่างนั้นก็มีนะจริงอย่างนั้นก็มีนะแต่ว่าเขาก็คิดไปก่อนละเนาะพอโซเชียลมันออกข่าวมันออกมาอย่างนั้นโซเชียลมันออกมาแล้วเชื่อไปตามนั้นเพราะว่าเพื่อถึงเพื่อมีคิดคิดพิจารณารู้จักเสพรู้จักบริโภคข่าวก่อนจะตัดสินใจอย่างลองคิดพิจารณาดูก่อนว่ามันจะอาจจะมี2มุมก็ได้เหรียญมันมี2ด้านเพราะว่าเราเนาะเหรียญมี2ด้านเหรียญมันมีถึง2ด้านเขาจะไปพอด้านเดียวด้านใดนั่นหนึ่งก็ไม่ได้เป็นนั่นน่ะแล้วคำย่างก็มาบอกว่าทำมาหากินเนี่ยหาอาศัยผ้าเหลืองบางส่วนบางองค์บางลูกบางตนอาศัยผ้าเหลืองหากินเนี่ยมันมีบทปลอมมาพ่องเนี่ยเอาบิณฑบาตเอาสแตงพ่องกันมารวมกันหมดมันเป็นไปบ่ได้ใจบ่ได้เนาะไอ้นั่นก็ขอเตือนสติเตือนใจเอาว่าต้องคิดพิจารณาพระเจ้าพระสงฆ์ที่เราได้หันได้พบได้หันได้ทัศนาได้เห็นตนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มีเยอะมีมากมายแล้วก็อันมันเพิ่นว่าเปรียบเสมือนเพิ่นว่าทุกชนทุกเหล่าทุกหมู่ทุกกลุ่มทุกวงการมันมีทั้งคนดีทั้งคนบ่ดีว่าเราจะไปเหมาหมดบ่ได้เหมือนกันอาจจะเหมาหมดบ่ได้เพราะว่าเฮาเลือกกินเฮาเลือกบริโภคเปรียบเสมือนเฮาจะกินมะม่วงจะกินผลไม้มะม่วงต้นหนึ่งมันมีทั้งมะม่วงดีหมดเลยกะมันมีแมงเจาะเลยแม่นก็ลองคิดพิจารณาเด้อมันมีมะม่วงเจาะแล้วก็อันที่มันบ่ดีมันหล่นไปเนี่ยมันโดนแมงจีมันหล่นไปมันเน่ามันเสียก็เอาขว้างเหี้ยอันนั้นคุณจะไปกินมะม่วงที่มันลุมันเสียก็ต้องเสียลุต้องก็เลือกบริโภคเลือกบริโภคผลไม้เลือกกินมะม่วงที่มันมีผลดีผลงามผลสวยรสชาติอร่อยรสชาติหวานอย่างนี้เป็นต้นแล้วตะคืนก็ไปส่งตุ๊เจ้าธรรมาภาพนะอู้โปอ้นปลาเนี่ยมันเราจะอู้ทำมานักก็ไม่ได้เวลามันน้อยมาเจ้าก็เดี๋ยวเราจะได้ฟังได้ตัดเข้ารายการทำวัดทำวัดเจ้าเจริญพุทธมนต์เนี่ยอันนั้นก็ถ้ามันว่างตอนไหนธรรมาภาพก็มาอู้ขั้นรายการเป็นเตื้ออู้รายการเป็นเตื้อวันนี้เอาธรรมะมาฝากกันสักหน่อยก่อนที่จะตัดรายการไปก่อนที่เพื่อนจะบอกวัดบอกวารอบสามัคคีธรรมาภาพก็เอาธรรมะมาฝากเอาพระธรรมะเอา
มาจากพระสุตตันตปิฎกสังยุตตรนิกายสตาคานวรรคสขาทวรรคเล่มที่1ในพระสุตตันตปิฎกสังยุตตรนิกายสขาทวรรคเนี่ยเปิ้นว่าวรรณโรปสูตรกล่าวถึงเรื่องวรรณโรปสูตรครั้งหนึ่งเทวดาทูลถามว่าคนพวกไหนชนพวกไหนมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืนชนพวกไหนตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์เทวดาทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าชนพวกไหนมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืนชนพวกไหนตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าชนเหล่าใดสร้างอารามสวนดอกไม้สวนไม้ผลปลูกหมู่ไม้ใช้ร่มเงาสร้างสะพานและชนเหล่าใดให้ลงน้ำเป็นทานทั้งบ่อน้ำทั้งบ้านที่พักที่อาศัยชนเหล่านั้นย่อมมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืนชนเหล่าใดตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์พุทธเจ้าตอบมางั้นเทวดาถามว่าคนหมู่ไหนที่มีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันทั้งกลางคืนคนพวกไหนตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์เป็นคนพวกไหนพระพุทธเจ้าก็บอกว่าตรัสตอบว่าคนเหล่าใดที่สร้างอารามสร้างอารามก็คือสร้างวัดสร้างสวนไม้สร้างสวนไม้คือปลูกต้นไม้นั่นแหละปลูกต้นไม้ก็ได้บุญนะอย่าคิดว่านี่นะปลูกไม้ผลคือคนอื่นที่คนปั่นไปผ่านมาได้กินก็ดีปลูกหมู่ไม้ปลูกต้นไม้ฮือที่เป็นฮือความร่มเงาเขาสร้างป่าสร้างสะพานสร้างสะพานให้คนเตียวคนเดินคนนั่งเนี่ยสร้างถนนหนทางเนี่ยแล้วก็คนเหล่าใดฮือน้ำฮือหงน้ำเป็นตาลต่อก็คนเดินทางฮือน้ำผ่านไปผ่านมาเป็นฮือหงน้ำคนไปผ่านมาเพิ่นได้กินน้ำกินหนองสร้างบ่อน้ำก็ดีสร้างบ่อน้ำให้คนกินสร้างที่พักที่อาศัยกุฏิลงอย่างกระตามให้คนทุกคนอยากอย่างกระตามพระพุทธเจ้าตรัสว่าคนเหล่านั้นย่อมมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันทั้งกลางคืนคนเหล่านั้นคนที่ตั้งอยู่ในธรรมตัวสมบูรณ์ด้วยศีลต้องมีศีลตัวตั้งอยู่ในธรรมตั้งอยู่ในศีลคนที่ตั้งอยู่ในธรรมตั้งอยู่ในศีลอันนี้แหละคนที่จะไปสวรรค์พระพุทธเจ้าว่าเพิ่นนี่พระพุทธเจ้าตอบว่าอันนี้เพราะว่าอาโรปาแปลว่าปลูกสวนดอกไม้สวนต้นไม้วันอาโรปาสูตรอธิบายการล้อมเขตก็ได้การล้อมเขตในป่าธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองที่ว่าอย่างป่าชุมชนนึกกระจายได้เหมือนกันล้อมไว้มาให้คนไปตัดมาให้คนไปตัดบางที่บางต่างเพิ่นไปล้อมอย่างก็ไปบวชต้นไม้อย่างเนี้ยมาให้ฝ่ายตัดอันนี้พระเจ้าส่งเสริม
เปิ้นพระเจ้าเปิ้นบ่ฮื้อเปิ้นตรัสเปิ้นส่งเสริมฮื้อปลูกต้นไม้นะส่งเสริมฮื้อรักษาต้นไม้รักษาธรรมชาตินะในพระเจ้าตรัสไว้นะนี่มาในวรรณวรรณโรปสูตรเนี่ยนะวรรณโรปสูตรเนี่ยนะเฮารักษาต้นไม้นั่นแหละแล้วก็การทำเจดีย์การปลูกต้นโพก็ดีการทำจงกรมทำที่จงกรมพระพุทธเจ้าทำมณฑปเนี่ยมณฑปก็คือสถูปอย่างก็ดีเนี่ยเป็นกุฏิที่คือตุเจ้าที่หลีกเล่นที่ได้พักเนี่ยอันเนี้ยเพิ่นว่าได้บุญได้บุญเหมือนกันสร้างสะพานก็ได้บุญนะถ้าปรับสถานที่คือเปียงเนี่ย มันบ่เสมอกันเนี่ยนะสร้างสะพานในอันที่บ่เสมอกันนะมันเสมอบ่เสมอกันนะฮือได้คนได้เดินทางว่าเด้อนะแล้วก็เรื่องน้ำดื่มนะแต่ก่อนสมัยก่อนนะบ้านเฮาเนาะอนันตสถาผู้ฟังเพิ่นหน้าบ้านเฮาเนี่ยจะมีหม้อน้ำนะมีหม้อน้ำไว้ให้คนกินนะอันนี้แสดงว่าครูบาอาจารย์สมัยก่อนเพิ่นได้สั่งสอนไว้ดีเพิ่นคนเดินผ่านไปผ่านมาอยู่หน้าบ้านหรออยู่นอกกองด้วยนะอยู่นอกกองด้วยซ้ำอยู่นอกกองไผ่เดินไผ่ผ่านมาคนได้อิดได้กินได้ดื่มได้กินนี่นะอันนี้ก็อันเนี้ยเป็นได้บุญเหมือนกันนะหรือว่าแปลงสระน้ำแปลงสระน้ำบกกรณีฮื้อเป็นฮื้อได้น้ำเนี่ยฮื้อมันเป็นที่อยู่ของป่าก็ดีเป็นที่น้ำที่ฮื้อได้ใจได้สอยก็ดีนะอันนี้ได้บุญเหมือนกันแสดงว่าเปิ้ลบ่ได้หมายถึงความว่าอาจจะไปทำบุญกับใส่บาตรทุกเจ้าตึงวันอันอย่างเดียวกับปัจจัยนะสร้างสาธารณประโยชน์ก็แม่นเหมือนกันใจได้เหมือนกันเป็นผู้เจริญทุกเมื่อนะย่อมได้บุญทุกเมื่ออย่างเราสร้างโรงพยาบาลเนี่ยคนเจ็บคนป่วยไปใจเนี่ยได้ใจได้ประโยชน์นะย่อมอยู่บุญนะย่อมเกิดตลอดเวลาบุญย่อมเจริญทุกเมื่อนะพอนึกถึงนะการใดย่อมระลึกถึงนะในการนั้นบุญก็ย่อมเจริญในที่นั้นนะคำว่าศีลสัมปันนาธรรมตถาศีลสัมปันนาแปลว่าตั้งอยู่ในธรรมนะธรรมัฏฐาศีลสัมปันนาแปลว่าตั้งอยู่ในธรรมนะความที่บุคคลนั้นตั้งอยู่ในธรรมนะอันที่ว่าสมบูรณ์ด้วยศีลก็ว่าเพราะบุคคลนั้นถึงพร้อมด้วยศีลนะทำบุญด้วยศีลเมื่อบุคคลทั้งหลายทำบุญทั้งหลายเป็นป่านนี้ละย่อมว่าบำเพ็ญกุศล10ประการที่ว่าในบุญ10กริยาวัตถุนั้นนะเหมือนกันนะบุคคลเหล่านั้นเป็นกุศลธรรมเป็นชื่อว่าสมบูรณ์แล้วด้วยศีลอย่างเนี้ยภูมิซึ่งพร้อมด้วยศีลเนี่ยอันนี้พระองค์ว่ามาในวรรณโรปนสูตรในสุตตันตะอันนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่มาฝากตะคืนถึงตะคืนธรรมาภาพทุเจ้าบ่สบายทุเจ้าต้นหนึ่งมาจากอำเภอแม่แจ่มเปิ้นบ่สบายเนาะก็ต้องเอาทุเจ้า4ตนป้ากันไปเป็นดีเอ็นดูล้ำเป็นว่าเปิ้นบ่ถูกกับอาหารปกติฉันปกติแล้วก็พอมาเข้าปริวาสไปฉันเจก็จะได้เนาะไปฉันเจพอดีมันบ่ถูกกับต้องก็อย่างใดก็ปากันไปส่งโรงพยาบาล
มาได้ออกกำสักกำนอนหงยาพวกนี้เดี๋ยวนี้ไปนอนหงพยาบาลพวกนั้นไปเนี่ยไปนอนหงพยาบาลพวกนั้นเพิ่นหมอว่าต้องนอนอาหารเป็นพิษมันว่าได้นอน2-3 คืนได้นอน2-3 คืนบดเชียวได้โอ้ก็เป็นอย่างละเนาะขาดกรรมก็ขาดไปเดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นก็ได้นะเราก็ปรับปลอบประโลมเปิ้นให้เปิ้นมาให้เปิ้นเสียใจเปิ้นให้เปิ้นเสียดายเสียใจนะพรุ่งนี้วันนี้กับว่าแหมพวกนี้ต้องการยังเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาเอี่ยวหาแล้วก็จะให้เพื่อนฝูงเตียนเปิ้นมาด้วยกันมาจากอำเภอแม่แจ่มนะตัวเจ้ามาจากอำเภอแม่แจ่มเป็นพระวัดป่านะพระวัดป่าก็เดี๋ยวจะได้เก็บของไว้ให้เพื่อนเพราะว่าคงไม่ได้ออกละถ้าเพื่อนต้องให้เพื่อนเก็บหัวเก็บอย่างไว้เตรียมไว้เหี่ยข้างๆว่าหรือว่าเก็บบางส่วนที่มันเต็มพร้อมเนาะแล้วก็วันนี้ก็อาจจะได้ไปเอี่ยวหาเปิ้นจะได้ไปหาเปิ้นแล้วตมาภาพพระเจ้านี่ก็ต้องลงไปรับการบอกวัดกันก็จะไปเรื่อยๆจนกว่าที่จะทุกเจ้าทั้งหลายพร้อมก็จะตัดเสียงตัดสายตัดรายการไปท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุเพิ่นก็เฝ้าดูฟังอยู่นะเพิ่นจะตัดไปเองเนาะพอเสียงมันเงียบเพิ่นก็จะตัดไปเองแต่มาก็กันไปเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยสร้างสะพานสร้างหนทางที่เนี่ยพอดีมีหลวงพี่ตนหนึ่งพอดีทางเนี่ยที่ว่าต่างข้างทางเดินลงของที่จะไปหลังวิหารธรรมศาลาหลวงพ่อตันใจเนี่ยมันเป็นพระลกคุกคักที่เคยอุตวาว่าโอ้น้ำเซาะน้ำอย่างมันเป็นหลุมเป็นบ่อป้นก็ตั้งจิตเจตนาศรัทธาอยากจะทำแล้วก็เลยประกาศป้นเป็นต้นเป็นเก้าเป็นประธานว่าปรึกษาธรรมาภาพตุเจ้าทั้งหลายที่มาเข้ากรรมเนี่ยมันบางทีมันเป็นมาหินพ่องอย่างพ่องแล้วก็กลัวตุเจ้าพระสงฆ์ที่อายุพรรษาอายุนักสะดุดจะเป็นโทษเป็นภัยก็เลยป้ากันแป่งเลยรวบรวมสตางค์กันได้ประมาณ30,000 บาทแล้วท่านก็บอกว่ามาเป็นหยังจันเสี่ยงแต่ใดก็ตามเดี๋ยวผมจะช่วยประกาศให้แหมตั้งบ้านตั้งเตียนตั้งสถาพวกนี้นะพวกคนกรุงเทพเนาะรวบรวมกันเสร็จมาได้30,000นะที่แล้วก็ในที่ญาติโยมทั้งหลายสร้างถนนนะสร้างถนนให้มันเดินได้สะดวกสบายเนี่ยรวมกันแล้วได้ประมาณ234 เมตร234 ตารางเมตรที่ปูนี่นะปูตัวนอนนะแต่ว่าเพิ่นเอาสตางค์มาเพิ่นจะมาเก็บสตางค์ปรากฏว่าเสี่ยงไป46,000แก้ตัวนอนไปได้นะแก้แหงนี่ครับคิดทุกเจ้าช่วยกันเนี่ยเนาะเอาล่ะตายละค่าไอ้เนาะ ขาดไปตังไปอยู่16,000ที่ญาติโยมมาโอนดังเข้าบัญชีหลวงพ่อพระครูสุเมธมันก็มีพ่องอยู่ประมาณ6-7 ปันแล้วที่ญาติโยมประกาศที่ญาติโยมเปิ้นฮู้ว่าทุกเจ้าเปิ้นจะแปลงปูตัวนอนทางหลังนี่เนาะทางข้างๆเนี่ย230 กว่าเมตรเนี่ยญาติโยมประกอบมาหอมกันแล้วไปหอมที่กรรมการนันสถาไปหอมที่กรรมการที่เป็นรวบรวมเงินเป็นส่วนรวมเนาะว่ามันได้แยกเป็นส่วนตรงนั้นก็นักเหมือนกันเราสมควรแต่ว่าที่อาตมาได้ภาพอาตมาเป็นคนรับผิดชอบนะตัวลุงเชื้อเป็นคนรับผิดชอบสตางค์ไปที่อาตมา31,000พอต่อเสี่ยงไป46,000ยังมาคิดแก่ปูนเนี่ยปูนแหม15 เกนปูนที่ให้ทำขอบข้างนะเล็กแหมทรายแหม3 ลำละปัน7ตายแล้วได้ซ่อมแล้วเนี่ยเนาะ ได้ซ่อมแล้วเนี่ยเนาะเดี๋ยวพระเจ้านี่จะไปประกาศพ่อว่าจะหาได้ที่ไหนแม่พ่องเนี่ยจักปูนจักเพอะไรกุ้มอยู่ตอนแรกเข้าใจผิดตอนแรกก็ถามสาราว่าตารางเมตรละ90 บาทเหรอโอ้90 บาทนี่สบายมาก30,000 กุ้มไม่รู้เป็นล้านไปมีล้านเพิ่นบอกว่า190 บาทว่าตารางเมตรแล้วแม่พระเจ้าเพิ่มมา2 เท่า
แก่อิฐในเสี่ยงไป46,000นะแก่ปูนแฮมตาใดอ่ะแก่ปูนแฮมทรายแฮม3 ลำที่มาปูนะมันความเพื่อเกิดความหนาแน่นอ่ะปูนแฮม15 แก่นเล็กแฮมที่เราจะแปลงกันขอบมันแฮมวันนี้จะต้องประกาศแล้วเนอะประกาศให้คณะสถาทั้งหลายนะโอนเข้าบัญชีมาช่วยกันเนอะตามมาตุ้ลุงจะเป็นหนี้แบบนี้นะตามมาภาพจะเป็นนี้คณะสถาที่อยู่ในเวียงเนอะถ้าจะมาช่วยกันปูตัวนอนบริเวณหลังข้าขวางแก้วอารามวัดมอญฤาษีเตียนตุ้ลุงรับผิดชอบนะรับผิดชอบแล้วก็มัน200มันน้อยเดียวนะตั้งหลังวิหารเนี่ยกับการตั้งข้างนะแต่ถ้ารอบหมดนี่หลายแสนเนอะอันนี้แค่234 ตารางเมตรนะวัดได้นะเพื่อนำมาส่ง234 ตารางเมตรก็โอนมาได้นะโอนบัญชีมาได้โอนบัญชีมาได้หมายเลขยังตัวลุงก็สอหาหมายเลขบัญชีก็บ่เจอหมายเลขบัญชีของหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวี526นะจะไม่ได้กรุงไทยธนาคารกรุงไทยพะเจ้าทั้งสัตว์ตัวหนอนเด้อตารางเม็ดละ190 บาทนะส่งมาตาใดก็ได้แล้วแต่10 บาท20 บาทวันนี้เป็นหนี้เพิ่นประมาณ16,000นะจะได้ออกคนเดียวแล้วกันนะช่วยกันเนาะสแตงวิธีธรรมภาพแล้วมันมีหนี้30,000นั่นน่ะแล้วก็ส่วนอื่นเนี่ยที่เพิ่นไปหอมอันที่คณะกรรมการพวกสนะนี้พวกแล้วมีที่หลวงพ่อพระครูสุเมธส่วนหนึ่งว่าเด้ออาจจะบ่ได้ยังบ่กุ้มเต้อบ่กุ้มเต้อคณะกรรมการซะเอาไปรวมกันตึงคณะกาน้ำกาไฟหมดมาแยกเป็นส่วนที่ว่านี่ทางถนนก็มาแยกเฮาจังแฟนกันเนาะตาใดเป็นตาใดก็บ่ฮู้ที่คานไปแยกหมายเลขบัญชีกรุงไทย526 1134 285 526 1134 285พระนิวัตสุเมธโสเข้าบัญชีหั่นแล้วก็โทรมาแจ้งอัตมาภาพในเบอร์064 986 3355เนอะโอนมาให้เนอะตะลุงอาจารย์เชื้อข้าเจ้าร่วมทำบุญคนละตารางเมตร2 ตารางเมตรก็ว่าไปเนอะวิดีเนี่ยกำลังเสาะหาอยู่ ตอนแรกเขาว่า90 บาทอีนี่เนาะเขากับการสั่งมากะไม่มีมันเกินน่ะราคามันเกินมาเป้าอันนี้46,000นี่เฉพาะตัวหนอนนะที่มาส่งนะสแตงไปจ่ายเพิ่นสักคำแต่ว่าเพิ่นจะมาลดเก็บสแตงนี่หรอสแตงบอกกูมาเลยไปเดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวขอเวลาวันนี้แหมวันนี่นะขอเวลาวันนี้แหมวันเดี๋ยวก็ได้จะประกาศให้คณะสถาผู้ฟังทั้งหลายที่อยู่ในฟังวิทยุเนี่ยฟังเกินวิทยุอยู่จดเบอร์ตามมาภาพไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวจะบอกหมายเลขกึ่มกำจำเบอร์ตะลุง064 986 3355คนละตารางเมตรเนอะช่วยกันนะก็เดี๋ยวตามมาภาพก็จะได้ออกไปบอกวัดไปก่อนก็เดี๋ยวให้เพิ่นห้องก่อนที่จะออกไปเดี๋ยวนี้ไปเรื่อยๆพอดีวันนี้นะลำโพงบนหัวนี่มาได้ยินมาออกถ้าลำโพงบนหัวนี่ออกเลยยังเนอะศูนย์ประสาทเลยอย่างหมูเรื่องละเพราะว่ามันอย่างว่าเนาะคนหนึ่งดังปุ้นเนี่ยเสียงมันออกมาตั้งเฮาแล้วเฮาสดออกสดอยู่แน่เนี่ยสดมันสุ่นประสาทลืมไปยังหุยเบาละลงลืมไปเลยละสับสนไปเลยละแฮมสัก5 นาทีเนาะแฮม5 นาทีจะแล้วก็วันนี้เนอะ
คืนนี้เป็นคืนที่8ละราตรีที่8ละผ่านไปแหม2ราตรีแหม2ราตรีก็จะออกกรรมละจะออกกรรมละกะว่าวันนี้ทำถนนเสร็จโยธาปฏิบัติหรอขอแห่งตู้เจ้านะมาได้ใจบ่ได้ใจอันที่ยากาศนี่บ่ได้ใจแห่งตู้เจ้าเลยบ่ได้ใจบ่ได้จ้างเพิ่นใจแห่งตู้เจ้าส่วนหนึ่งที่เพิ่นจะปฏิบัติก็ปฏิบัติไปนี่อันนี้ใจอาสาสมัครเนาะอาสาสมัครอาสาสมัครคนงานทำงานนักคนชอบทำงานตู้เจ้าส่วนหนึ่งแบ่งแบ่ง3ส่วนปฏิบัติ2ส่วนบรรยากาศในส่วนหนึ่งใจคนที่มีพอมีแรงตู้เจ้าหนุ่มๆกำคนเท่าก็มีเนี่ยพวกชอบทำสร้างสะพานสร้างถนนสร้างวิหารตันเจดีย์เนี่ยสร้างสะพานนี่นะปรับที่ปรับตางเนี่ยเปิ้นว่าสมัยมาฆมานพเนี่ยเปิ้นว่ามาฆมานพที่เป็นได้เกิดเมื่อสิ้นชีวิตไปได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชเนี่ยท้าวสหเดชเนี่ยศาสนัยเนี่ยเป็นพระอินทร์นั่นเองคนที่เปิดเป็นพระอินทร์นะอดีตชาตินี่อย่างถึงต้องไปได้ไปเกิดเป็นสวรรค์เป็นคนนำเปิ้นเป็นคนนำเปิ้นแปลงถนนหนทางเป็นถนนหนทางสร้างสะพานสร้างศาลาธรรมศาลาเนี่ยนะศาลาสุธรรมมาอย่างนั้นน่ะแต่ไกลแต่มาเคยเล่าถ้าว่างๆเขาจะมาเล่าเนาะเขาจะมาเล่าเรื่องถึงพระอินทร์เนี่ยด้วยอานิสงส์อย่างได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์เป็นหัวหน้าเทวดาเนี่ยเป็นหัวหน้าเทวดาเพราะว่าทำสาธารณประโยชน์อย่างต่างๆนั่นเองเนาะเอาละตอนนี้พระทุเจ้าก็ยังพร้อมเตื้อก็ยังพร้อมแต่เตื้อก็เดี๋ยวถ้าเป็นพร้อมแล้วก็จะออกไปนะออกไปนั่งรับการบอกวัดสมาทานวัดกันท่านอาจารย์ก็ขอบคุณนักท่านอาจารย์ตะกี้เป็นแจ้งมาทางตุปีตะวันว่าตุลุงก็อู้ไปเรื่อยๆจนกว่าเปิ้นพร้อมถึงเวลาพร้อมแล้วบอกก็ให้เปิ้นมาฮ้องให้เปิ้นมาฮ้องว่าเนาะให้เปิ้นมาฮ้องเนี่ยก็แต่ว่าจะอู้เรื่องอธิบายคือตัวเจ้าพระสงฆ์ที่เปิ้นมาเข้าหั่นเรื่องตัวเจ้าที่ไปส่งไปโรงพยาบาลนะแฮม2-3 นาทีเนาะโอ้ผมสัก 2-3 นาทีรอทุกเจ้าพร้อมแล้วก็จะออกไปเอาแล้วเนอะบรรดาคณะสดาทั้งหลายแฮมบูธนะว่าเจ้ามาอยู่ตังใดก็ดีปะตาเนื่องโบธนากับแม่บุญวงดีตัวเนอะแม่บุญวงดีเปิ้นตัวโอนสตางค์มาโทรหากลัวเป็นห่วงกลัวตัวลุงหมาหูโอนตังมา1,000เข้าบัญชีของพ่อพระครูสุเมธแล้วก็เปิ้นเป็นเจ้าภาพกันเตดวันนี้ 1,000 บาทนั้นโมทนาสาธุเนอะและให้หมดรอฟังประกาศทำกรรมบ่ได้เอาที่โจทย์มาไว้ตกมาตัวสกรรมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลาย1,000 บาทวันนี้จะฮื้อตัวลุงเชื้ออันเป็นคนจุดอะไรก็จุดเทียนส่องทำแตนแม่พองได้กว่าว่าอาตมาภาพซึ่งเป็นพิธีกรเป็นผู้ดำเนินการเนาะตอนนี้เรียนเจริญพรแม่บุญวงดีมาจุดเทียนบูชาส่องธรรมเนี่ยบัดนี้เจริญพรเนี่ยถ้าไปเจริญตัวเก่าต่อไปขอเรียนเจิญแต่ตัวลงเชื้อจุดเนี่ยมันไม่ได้เราขัดต่อนะเป็นผู้ดำเนินรายการนะน่าไม่ดีเนาะวันนี้จะขอตัวลุงยองก็ได้อีลุงวันนี้ถ้ามีไฟเต้ๆก่อนถ้าอยากปูจานนันเหลื่อมนี่แหละจุดประตานโมทนาเนอะแม่เนอะเอาที่ส่วนบุญสุขกุศลให้ลูกเบาตัวที่สิ้นชีวิตไปมาแล้วจื้ออย่างก็ไม่ได้มาตัวสักคำฟังตะเกียให้บุตรก็ฟังกรรมเนอะฟังที่ประกาศทำกรรมเนอะฟังที่เพิ่นประกาศถ่ายทอดเสียงไปจนถึงว่า9 โมงวะล่ะจนจบรายการนะมดจบรายการว่าได้ก็เลิกกันมันเนาะตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ขอยุติเสียงไว้ที่ก่อนเนอะจะออกไปรับบอกการบอกวัดกันเพราะว่าตะคืนตัวลุงมาได้รับการบอกวัดสักคำออกไปก่อนไปส่งตู้เจ้าพร้อมตู้เจ้า4 ตนเนาะเจริญพรช่วงนี้ไปก่อนเจริญพร
วัตถุตยังวันตยตาปิสังขตังอุญญมยายะมะมะสะปุปัตตวามาโอนตุเอตัสสะปะปาสิทธิยาอิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธธัมโมจะเทสิโตนิยนิโกอุปสัมมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธิคามิอุปตปะเวทิโตมายันตังธัมมังสุตวาเอวังจะนามาตาติปิทุกขาจาราปิทุกขามรณะปิทุกขังโอปปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโกปิเยหิวิปปโยโกทุโกยัมปิสังนารัปติตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาสัยยติตังรูปปาทานขันโตเวทนุปาทานขันโตสัญญูปาทานขันโตสังขารุปาทานขันโตวิญญาณุปาทานขันโตเยสังปริยายะอาระมาโนโสภะคะวาเอวะปะอุรังสาวะเกวิเนติเอวะปะปะจะปะนะสัพพะคะวะโตสาวะเกสุอนุสาสนิปะหุลาภวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมะยังโอทินนามะจาริยาจารามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเตอุปายาเสหิทุกขตินนาทุกขปะเรเกวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกปันตัสสะอันตกิริยามัญญเยธาติอิระปะรินิพุตตัมปิตังภะคะวะอุทิสสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธังตถาคารัสสะมะอนาการิยังปัปปจิตาตัสมิงภะคะวะติพรหมจาริยังจารามะเอโกนังเสกาจิวะสมะปันนาตังโนพรหมจาริยังอิมัสสะเกวรัสสะทุกขปันตัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุเต31นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอ
ยังภะคะวาสาวัตติยังวิหารติเจตวันอนาตปินติกาสหาราเมตระตระโกภะคะวาติโกวันเตสิภิกขโวติปตันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจัสโสสุงภะคะวาเอตทะโวจาเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะปะหุริกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุตติตายะปริตติตายะสุสัมมาระตายะเอกตัสสานิสังสาปาติกังคากตเมเอกตัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธตินะปาปะกังสุปินะปัสสติมนุสสานังปิโยติอมนุสสานังปิโยติเทวตาคันตินาสหักกิวาวิสังวาสัตตังวัตมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิตติอาสัมมุลโลกาลังปโรติอุตตริงอัปปติวิทันโตพรหมโลโกภะโกติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะปะหุลิกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุตติตายะปริตติตายะสุสมาระตายะหิเมเอกาทัสสานิสังสาปาติกังคาติธัมโวจะภะคะวาอัตตมนาเอภิกขุภะคะวะโตภาสิอภินันทุนติภาสิตมิตังเตนะภะคะวะตาจานะตาปัสสตาอะระหะตาธัมมาสัมปุญเตนะสัมปันนะสีลาภิกขเววิหารตสัมปันนะปาติโมกขาปาติโมกขสังวรสังวุตตาวิหารอาจาระโอจรสัมปันนาอนุมัตเตสุภเกสุปยทัสสาวิหมทายสิภาสิภาปะเทสุติตัสสมาติหัมเหหิสิกขิตัปปังสัมปันนะสีหาริสามาสัมปันนะปาติโมกปาติโมกสังวรสังวุตตาวิหาริสามหาจารโคจรสัมปันนาอนามัตเตสุวัตเยสุปยตาตาวิธรรมาทายสิกิสามาสิกาวะเทสุติเอวันนิโนสิกิตาปังทินทโสตังปรักกัมมะกาเมปนุตพรหมนันนปหายมุนิกาเนกัตตปุปปัสสติกริยาเจกริยาเตนังพันหะเมนังปรักปะเมสิติโลอิปริภาโชปิโยอภิรเตระชังอากตังทุกขตังไสยโยปัจจตัปปฏิทุกขตังกตัญจะสุขตังไสยโยยังกัตตวันนานุตัปปฏิกุโสยัตทุกขหิโตหัตตเมวานุกันตติสามัญยังทุกปรามัตตังนิ
นิระยาโยปกัตตติยังกินสิสิสิลังกัมมังสังกิริขันจะยังวัตสังกัสสรังปรัมมจารินาตังโหติมหัพพลันติอติอุณนะหิสวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัตตายตังตวังกันหาหิเทวเตปริวัตเกราจตันเตอมนุสเสหิปาวะเกปยักเขนาวิเศปุเตอากาลมรเนนวาสัพพัสสมามรณามุตโตทะเปตตวากาลมาลิตังทเสวะอนุภาเวนะหุนตุเทโวสุขิสัตตตุตสีลังสมาตายะธรรมังสุจริตังตเรตเสวะอนุภาเวนะโอนตุเทโวสุขิสัตตาริกิตังจินติตังปูจังทารนังวาจานังปรุงปเรสังเทสนังสุตวัตตัสสะอายุปวัตติยัตถาปิเสราวิปุลานาพังอาหัจจะปัปปตาสมันตาอนุปาลยยุงนิปโปเทนตาจะทุติสาเอวังจาราจะมัจจุจะอติวัตตันติปานิโนขัตติเยปัมมะเนเวเสสุนเตจันตาลปุกุเสนกินจิปาริวัตเจสิสัพพเมวาปิมัตตตินาทัตตหัตถินังภูมินารหานังนาปฏิยานาจาปิมัตตยุตเจนะสักกาเจตุงดานเนนวาสมาหิปันติโตโพโสสัมปัสสังอัตตมัตอนุพุทเทธัมเมจะสังเฆจะทีโรสัตตังนิเวสเยโยธรรมจาริกาเยนวาจายะอุตตเตสะสะอิเทวนังสันติเปจะสักเกปโมตติยะสะสะตาตถาคเตอาจลาสุปฏิติตาสีลัญญยัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตังสังเกปัสสะโทยัสสัตติอุปุโจตันจะทัสสนังอัตลิตโทติตังอาหุอโมกันตัสสะจีวิตังตัสสมาทันจะสีลันจะภาษาทางธรรมทันอนุยุนเชตเมทาเวอุนทานาสาสนันติเอวเมสุตังเอกังสมัยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวันเนนาตปินติกัสสะอาราเมตรัตระโกภควาอามันเตสิภิกขโวติปะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัตภควาเอตตะโวจาอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวาสาธาตุธรรมาติตาตาธรรมนิยาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตโตอภิโอจติอภิสัมเมติอภิสัมโพธิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเตเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจ
จาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมมาทิตาตาธรรมนิมัตตาสัพเพราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมจติอภิสัมเมติอภิสัมโพจิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกกติเทเสติปัญญาเปติปัตตะเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิติสัพเพราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมานิยมัตตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมปุจจติอภิสัมเมติอภิสัมปุจจิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเตเสติปัญญาเปติปัตตะเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพธัมมาอนัตตาติอิธรรมโวจะภคะวาอัตตมนาเตปิภะคะวะโตสิกะอภินันโทนติอเปสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขเอสัมมาโอวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขเอสัมมาโอวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินตติทุกเขเอสัมมาโอวิสุทธิยาอัปปะกาเตมนุสเสสุเยจนาปะระภะวิโนอัฏฐายังอิตาราปจาติระเมวานุทาวติเยสัมมทักขาเตธัมเมนุวัตติโนเหชนะปารเมตสันติมัจจุทัยยังสุตุตตรังมังวิปหายสุขังภาเวตปันติโตธรรมวิเวเกยัตตทุระมังตรัตรามิรติเมสยอิตวะกาเมอากินจโนปริโยตปายะอัตตานังอิตปเรเสหิปันติโตสังสัมโพธิยังเพสุสัมมาจิตตังสุภาวิตังอาทานปฏินิสสกเกอนุปาทายเยขีนาสวาจุติมันโตเตโลปาริเนปุตตาติอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัญนามรูปังนามรูปปัจจยาสรายตนังสรายตนะปัจจยาปัสโสปัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาอนัตตาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภวภวปัจจยาจาติจาติปัจจยาจารามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาภวันติเอวเมตัสสเกวลัสสทุกขกันตัสสะสมุทัยโยติอวิชายตะเววะอาเสสวิรากนิโรธาสังขาร
นิโรโธสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรธญาณนิโรธานามรูปนิโรโธนามรูปนิโรธาสรายตนะนิโตสรายตนะนิอาปัสสนิโรโตปัสสนิโรธาเวทนานิโรโตเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโทอุปาทานนิโรธาภวนิโอภวนิโรธาจาตินิโรโทจาตินิโรธาสระมรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุตจันติเอวเมตัสสะเกวราสทุกขังกันตัสสะนิโรโธติยะถาเวปาตุปวันติธัมมาอาตาปิโนจายะโตพรัมมนาสกังกาวะปยันติสัพพายะโตปัจจานาติสเหตุธัมมังยะถาเวปาตุปวันติธัมมาอาตาปิโนจายะโตพรัมมนาสหัสสกังกาวะปยันติสัพพายะโตกายังปัจจยานติยะถาเวปาตุปวันติธัมมาอาตาปิโนจายะโตพรัมมนัสสวิโทปยังติสติมารเสนะโสโรวะโอปาสยมันตาลิขันติอติตังนานวะธรรมายนับปฏิกังเกอานายัตติตัมปะเอนันตังอัปปัตตัญจะอนาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัสสะวิปัสสติอสังหิรังอสังอุปปังตังมนุโตหะเยอัจเจวะกิจจมาตัปปังโกจัญญามรณังไนโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาปินตโหรัตตมตันติตังเวปัตเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติอเนกาสาติสังสารังสันตาวิสังอเนปิสังกะการังกเวทุกขาจาติปุณะปุนังกาการกทิตตุสิปุณะเกหังนาคาสิสัพเตปาสุกาภักกากาปูตังวิสังกตังวิสังการกตังจิตตัณหานังกายมัจจกาติติอิมัสมิงกายเยเกสาโลมานะกาทันตาตะโจมังสังนาหารุอัตถิอัตติมินจังอาตยังยักนังกิโลมากังปิยกังบาปอันตังอันตะปุนังอุตริยังกรีสังปิดตังเสมังปุปโปโลหิตังเสโตเมอัสสุวสาเกโรสิงคานิตังมัตตะเกมัตตะลุงคานติอุเตตยันตะกุมาเอกราชาริสวรรณโนปัตวิปปาโสตตังนามัสสามิอริสวรรณังปัตวิปปาสังกยันตะปุตตะวิหารมุติวาสังเยพรัมมนาเวสกุสัพพธรรมเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามัสสุพุทธานังนามัสสุโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาณอิมังโสปริตตังกัตตวาโมโรวาสมตานา
อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาทานิสิริงสปานิไอวิจิกาสัตปฏิอุณนานาวิสระโบโมสิกากตาเมกตาเมวริตาปฏิกามันตุโหตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตะสัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสนัมมสารติสันเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกริโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตถะเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีอิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะตินะตัตตาริปุริสายุปานิอัตตาปุริสปุกกะลาเหสัพพะคะวะสาวกสังโฆอะหุนายโยปะหุนายโยทักขินะอันสริการณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาสัมมาปินิมมิตาสาอุนันตังกรีเมอุติตะโครัสเสนามารังตานาติมาเวตินาจิตตวามุนินโทภวตุเตจยมังติเรกัมปิยุตสิสสัพโครัมปนาปมะปมะตะตยักขังขันติสุตันตเวทินาจิตตวามุนินโทตันเตทัสสะภวตุเตจยมังพลานิกิริงกัจจวลังอติมัตตโพทาวักขิจักตมัสสเนวสุทารุนันตังเมตตัมปุเสกวิตินาจิตตวามุนิเตสัสสะภวตุเตจยมังพลานิหุเกตาปัตตมติหาสาสุทารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังกุลิมาลาวันตังอิติสักัตตมโนจิตตวามุนินโทอันเตสัสสะภวตุเตจยมังพลานิกัตตวันละกัตตมุตตลังอิวะกัปปินิยาจินจายตุตตวจันชนะกายมัตเจสันเตนะโสมวิตินาจิตตวามุนิโตอันเตนะโสภวตุเตจยมังคาลานิโสจังวิหายมติสัจจกวาตะเกตุงวาทาปิโรปิตมนังโอติอันตโมปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตตวามุนินโทตันเตภวตุเตจยมังคาลานินันโตปนัญจปุจกังวิภุตังมหิตติงปุตเตนะเทระปุจเกนะตัมมาโตอิทธุปเทสวิตินาจิตตวามุนินโทตันเตภวตุเตจยมังคาลานิอาทิตติปุจเกนะสุตัตตาตังพรัมมังวิสุทธิจุติมิตปปาทิตานะญาณคเตนะวิตินาจิตตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตจย
ยมังคลานิเหโตวิพุตตจยมังคลาอัตตกาตายโยวาจโนทินาทิเนหรติมาตันเตอิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมกขังสุขังอติกัมมยนะสัพพัญโยกรุณิโกนาโถหิตายาสัพพปารินาโปเรตวาปามิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตสัจวัตเจนะโอนตุเตยะกาลังจยันโตโพธิยาโมเลกายานังนันทิวะตานุเทวะตาวังเวจัยโตหิจยะโตจยมังคะเลหัปปลาชิตาปันลังเกสีเสปัตวิปุกกะเลปิเสเกอัปปปุตตานังอัปกัปปัตโตปโมตติสุนัขตังสุมาพรังสุปปะตังสุติตังสุขันโนสุโมโตสุยิตถังปรัมมจาริสุปทักขินังกายปัมมังวะอัมมะตตะขินังปะตะขินังมโนกัมปะนิติเตปะตะขินาปะตะขินานิกัตตวะนรหันตเตปะตะขิเนกุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัปปยากตาธรรมะกัตเมธรรมะกุศลายสมิงสมัยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติสมนัสสะสะกตังญาณสัมปยุตตารูปะธัมมนะวาสัตตาธัมมนะวาคันตาธัมมนังวารสารัมมนังวาโอตตาปารัมมนังวาธัมมะธัมมนะวายะยังวาปนารัปปะตัสสมิงสมัยปัสโสโหติอวิเทโปโหติวาปนาตัสสมิงสมัยอัญเยอิอัตติปฏิจจสมุปปันนาอารูปิโนธัมมะอิเมธัมมากุสลาปัญจขันธารูปขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตตัตตปะตะรูปขันโตยังกินติรูอาทิตานาคัตตปัจจุบันนังอาสาวาปะหิตาวะโอระลิกาวะสุขุมะวะหินวะปะนิทังวะยังทุวะสันติเกวะตะเตปัสอภิสัญโยหิตาอภิสัญญิปิตาวะอายะวุตติรูปะขันโตสังฆโออาสะอาโอสังฆหิเตนะอสังฆหิอาสังฆหินาสังฆหิตังสังฆหินาสังฆหิตังอาสังฆหินาสังฆหิตังสัมปโยโอวิปโยโอสัมปโยเอนะวิปโยวิปโยเตนะสัมปโยนะอาสังฆหิตังตัปปัญญติโยปันตปัญญติอายตนะปัญญติธาตุปัญติสัจจปัญญติอินทริยปัญญติปุคารปัญติกิตตาวัฏปุคารนังปุคารปัญญติสมัยวิโตอสมัยวิมุตโตกุปาทังอากุปาทังโมปริหานตาโมอปริหานตาโมเจตนะอาโปอนุรักขณะอาโปอุตุชโนโพตันตุอามาปะคะมะโนเนียอานิย
โตปฏิปันนะโกปริสิกอะระหะตายปฏิปันโนอุคคัลโลอุปลาปฏิสัตถิสัพพะรมะเทนะติอามาอายโยสัจจิกาโตปรมัตถะโตโสอุปลาปฏิสัตถิสัพพะรมะเทนะตินะเอวะปัตตาอาสานาหิเนกาอันติปุคาโลอุปลาปฏิสัตถิสัพพะรมะเทนะวัตเรวัตตาโยสัจจิกาปรมัตโตตโตโตปุคาอุปลาปฏิสัตถิกาสัพพะรมะเทนะติมิจาเอเกจิกุสลาธัมมะสัพเพเตกุสลมูลาเอวะอนากุสลมุตาเอเตธัมมากุสลาเอเกจิกุสลาธัมมะสัพเพเตกุสลมูเลนะเอปะมูราเอวะอนากุสลมูนะเอปะมูราสัพเพเตธัมมากุสลาเอตุปัจจโยอารัมมณปัจจอาทิปติปัจจโยอานะอาราปัจจโยสัมมัตอาราปัจจสหัสสะปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสัยปัจจโยอุปนิสัยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจปัจจอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจวิปัสสปัจจโยอาหารปัจจอินทรียปัจจโยสานปัจจมัคคปัจจสัมปยุตตปัจจวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจนาทิปัจจโยวิคัตปัจจอวิคัตปัจจโยกุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัปยะสัพพะธรรมะสุขายะธัมมะสุขายะเวทนายะสัมปยุตตะธัมมะอะทุกขมะสุขายะเวทนายะสัมปยุตตะธัมมาวิปัสสะธัมมาวิปัสสะธัมมะธัมมาเอวะวิปัสสนาวิปัสสะธัมมะธัมมาอุปาทินนุทานิยธัมมาอนุภาทินนุภาทานิยธัมมาอนุภาทินานุภาธัมมาสังคิเรตาสังคิเรสิกาธัมมาสังคิเรตาสังคิเรสิกามาสังคิเรอาสังคิเรสิกาธัมมาสวิตากาสวิตาระมาอวิตากาวิจารมัตตาตังอวิตากาวิตาระธัมมาปิติสหกะธัมมาสุขสหกะธัมมาอุเบกขาสหกะธัมมาอาสเนนะปะหาตาปาตังภาวนะยะปะหาตาปาธัมมาเนวตาตะเนนะนะภาวนะยะปะหาตาปาธัมมาอาสเนนะปะตาปะเหตุกะธัมมาภาวนายะปะหาตาปะเหตุกะธัมมาเนวตาตะเนนะนะภาวะ ยะปะหะอัปปะเหตุปะธัมมะอาจายคามิโนธัมมะอัปปัจจยคามิโนธัมมะเนวะจายคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมเสกะธัมมะอาเสกะธัมมะเนวะเสกะนะเสกะธัมมะปริตาธัมมะมหากัตธัมมะอัปปะมะนะธัมมะปริตาธัมมะนะธัมมะมหากัตธัมมะธัมมะอัปปะมะนะธัมมะนะธัมมะอินะธัมมะมัชฌิม
ธัมมมิสัสสนิยธัมมาสัมปัสสนิยธัมมาอนิยตธัมมามัคคาลัมมนะธัมมามัคคะเหตุกะธัมมามัคคาธิปติโนธัมมาอุปันนะธัมมาอนุปันนาถะอุปาทิโนธัมมาอทิตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุบันนาธัมมาอภิรัมมนะธัมมาอนาคตาธัมมนะธัมมาปัจจุบันนะรัมมนะธัมมาอาสัตธัมมาปะหิตาธัมมาอาสัตตปะหิตาธัมมาอาสัตตารัมมนะธัมมาปะหิตารัมมนะธัมมาอาสัตตปะหิตารัมมนะธัมมาสนิสนะสัพพะทิภามาอนิตาสนะสัพพะทิธัมมาอนิตาสนะปฏิภาธัมมาธรรมยังสัพพะปฏิตานาคาตาโยปนามาเสยยะเอวตาสันติวิหารวาสินีอุเบกเรโพธิปเรตหิงตหิงตาธรรมตะเนนะภวันตุโอทิตาโอติปโรเปตวิหารมันตะเรเอระธรรมตะนวปัสสะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปัสสปะธัมมะตะเตสะนิกามาสะอิสระอาปะนะโกตาสุขิตาภวันตุเตสระพุทธะเยปิจาอันตสัมภวาสัมเปตตาตาอัตโวปปาติกานิยานิกาธัมมวรังปฏิจจเตอาเปปิตุปัสสะปะโรตุสังขยังอาตุติระตตะธัมโมธัมมัสสราชปุปะระสังโฆโหตุสัมมัสโฆวะอัตตายะจาหิตายะจาอัมเมระหะตุสัมมัสโมสัพเพติปานิสาริโนอุติสัมปะหุนายยามะตะเมอริยภเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาสาระภเวสัตโตกะเตเตโมภวัสสโตอุติปะวายสัตตะนังสมิทเนตุเมตนิมาตาปิตาตระหัตระตังนิจังราคันติบุตตะปังเอวะตัมเมนะราสาโนอาสัพพะคันตุสัพพะทาหล่นยืนขึ้นนะโยมถ้ายืนขึ้นก็หันหน้าไปทางซ้ายมือต่อหน้าพุทธรูปยืนขึ้นทุกลุกท่านอาจารย์ธงชัยละหุตาจิตมันอ่อนกรรมนิโยคนแก่การงานก็โดนกุศลกรรมที่เราบ่มกันมาเป็น10 วันเอาส้นเท้าชิดกันหัวแม่เท้าชิดกันแต่สติเราคมนะแต่หาเราแน่ใจว่ามันยังไม่คมพอเอาส้นเท้าชิดกันหัวแม่เท้าห่างหรือถ้าปกติทั่วไปเรายืนเป็นเลข11เท้าห่างกันหน่อยฐานข้างล่างมันกว้างความสมดุลมันจะมากมันจะยืนได้มั่นคงเอามือประสานไว้ข้างหน้าก็ได้ห้อยไว้ด้านข้างก็ได้ห้อยไว้ด้านข้างเตียมันทิ้งทั้งตัวเลยประสานไว้ข้างหลังก็ได้เอาจมูกเราตรงกับสะดือหูตรงกับปากไหล่แล้วก็ยืนแล้วพิงเสาส่งสายตาไปข้างหน้าส่งไปใกล้ๆมองไม่ต้องมองว่าเป็นอะไรน้อมนึกถึงพุทธรูปที่วัดเราโบสถ์วิหาร
หรือศาลาหรือที่กุฏิเราหรือนึกพระเครื่องที่เราชอบภาพสัญลักษณ์พระโบสถ์พระบาทพระธาตุเจดีย์อะไรก็ได้เป็นสัญลักษณ์เป็นสื่อให้เราไปถึงพระพุทธองค์เบื้องต้นบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนาเนี่ยให้โมเมสุดๆนะอย่าไปอย่าไปสงสัยจิตเขากำลังทำงานเนี่ยไม่ต้องสงสัยเขาทุ่มไปเลยมันมีพุทธรูปองค์ใหญ่ๆแสงสว่างจ้าฉับพลันรังสียานุภาเวนะมันพระองค์แผ่ฉับพลันรังสีมายังเราโมเมเอาอย่างนั้นแล้วก็น้อมแสงสีของพระองค์มาสู่กายสู่ใจถือว่าเคารพสูงสุดอาราธนานุภาเวนะอนุภาพของพระองค์ประการต่างๆอาจินตายจนนับไม่ได้จนนึกไม่ถึงจนเอื้อมไปไม่ถึงขนาดไหนก็ไม่รู้ขอพระองค์เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่ยึดที่เหนี่ยวแห่งจิตแห่งใจเราท่านพระอาจารย์ตรงใจว่าเวลาไหนควรยึดก็ยึดเวลาไหนควรปล่อยก็ปล่อยตอนนี้เรายึดไว้ก่อนยึดพุทธนิมิตยึดพุทธานุภาพยึดพุทธานุสติยึดคุณของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกใจละมือที่พึ่งมีที่ระลึกที่ยึดที่เหนี่ยวที่เกาะอุ่นใจภาษาเหนือว่าจุ่มใจอึกนึกสมมวนใจมันเราอยู่ในข่ายของพระองค์ที่พระองค์แผ่ฉับพลันรังสีมายังเรามันม่วนอันนี้ไม่นึกพุทธรูปแล้วนะมันนึกที่ร่างกายเราเอามากายเอากายเราไว้สูงตั้งตรงนี้ใจเอาไว้สูงสูงดูลงมาปึ๊บเห็นกายทั้งตัวยืนอยู่เห็นด้วยความรู้สึกเหมือนเรากินพริกมันเผ็ดกินเกลือเค็มกินมะระมันขมมันรู้สึกไปเลยไม่ต้องตั้งว่าเป็นอะไรขมก็ขมไปเลยเผ็ดก็เผ็ดไปเลยเค็มก็เค็มไปเลยยืนก็ยืนไปเลยยืนก็รู้ว่ายืนไม่ต้องเกินเลยพระพุทธองค์นะพระองค์บอกแค่นี้บอกว่าถ้ายืนก็รู้ว่ายืนก็พอแล้วจะเอาอะไรกันนักกันหนายืนก็รู้ว่ายืนจิตมันเก่งมันรู้แต่ยากนะอิริยาบถยืนก็รู้ว่ายืนแต่บางทีใจเรามันไม่ชอบที่ว่ายืนอยู่อะไรอยู่เฉยๆมันไม่ชอบมันแวบไปโน่นแวบไปนี่แวบไปช่างมันไม่ต้องห้ามมันเดี๋ยวมันกลับมาอีกหลวงปู่เคยสอนว่ามันกับบัวที่มันหลงป่ามันจะหลงไม่รู้แต่ว่าเราคนไปดูมันหลวงปู่ว่าไม่ต้องไปตามหาในป่าไปเฝ้าที่หนองน้ำเดี๋ยวมันกลับมาเองมันจะเปิดเปิงมันจะหายไปในป่าที่ไหนช่างมันรู้ที่มันจะมาดื่มน้ำที่หนองน้ำใจเรามันจะเปิดเปิงไปช่างไหนช่างมันไม่ต้องไปตามมันเรามาอยู่ที่กายยืนอยู่ที่อิริยาบถยืนเดี๋ยวมันมาเองอย่าว่านึกว่าเล็กน้อยนะยืนหรือว่ายืนนี่ยากมากนะไม่ใช่ธรรมดานะยืนรู้ว่ายืนที่ยากเพราะอะไรเพราะมันแวบเสียไปโน่นไปนี่ไปโน่นไปนี่แต่พอเรามายืนรู้ว่ายืนเนี่ยมาปวดโน้มมันไม่กล้าไปไหนมันปวดโน้มไปเดี๋ยวมันมาได้ไปเดี๋ยวมันมาได้มันรู้มันเกินว่าถ้าเผลอไปมันจะล้มสติเราจะคมเต็มที่อิริยาบถยืน
ใจเราไว้สูงๆมองปึ๊บรู้สึกทั้งตัวว่าเรายืนอยู่เป็นเราเต็มที่เลยนะสังเกตดูดีๆร่างกายเรามันจะโยกเยกโยกเยกถ้าเท้าเราห่างหน่อยความสมดุลข้างล่างฐานมันกว้างความสมดุลมันจะมากมันก็จะแกว่งไปด้านหน้าด้านหลังแต่ถ้าต้นละเท้าเราชิดหัวแม่เท้าเราชิดความสมดุลมันจะน้อยเพราะว่าฐานมันแคบมันจะไปเลี้ยวเลยนะแกว่งไปทางซ้ายแกว่งไปทางขวาหมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวาทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาหรือเหวี่ยงไม่เป็นทิศเป็นทางไปของมันเป็นจริงๆไม่ใช่เราแต่งไม่ใช่เราสร้างมันเป็นจริงๆมันกระดุกกระดิกมันดิ้นมันหมุนมันโยกเยกจริงๆห้ามก็ไม่ฟังเลยนะใครเก่งลงด้วยห้ามไม่ให้มันโยกเยกกายเจ้าเป็นของเราเจ้าจงหยุดอย่ากระดุกกระดิกอย่าดิ้นอย่าแกว่งอย่าไปไหนหยุดเฉยฟันบนกัดฟันล่างลิ้นดันเพดานปากกำมือให้แน่นกลิ้งไปทั้งตัวหยุดอย่ากระดุกกระดิกอย่าทำงานอย่าดิ้นอย่าแกว่งได้เดี๋ยวไปอีกแล้วมันไม่เชื่อเรามันไม่ฟังเราบอกก็ไม่เชื่อห้ามก็ไม่ฟังมันจะไปของมันยังไม่รู้ไปที่ไหนของมันโยกเยกของมันเตือนใจเราดีที่สุดเลยนับภาษาแล้วกินน้ำลงไปญาติพี่น้องครูบาอาจารย์เพื่อนฝูงลูกน้องลูกวัดลูกว่าชาวบ้านไม่จะเชื่อเราได้ยังไงเนาะนอกตัวเราไปแล้วขนาดตัวเราเนี่ยของเราเนี่ยว่าของเราเนี่ยมันยังไม่ฟังเราเลยบทมันจะแก่ก็แก่ไปไหลไปบทมันจะเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยให้พรกับอายุมั่นขวัญยืนนะอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ว่าแต่ปากมันก็ว่าตามมารยาทที่จริงแท้ๆของมันแท้ๆมันไม่ฟังหรอกมันจะแก่ก็แก่ของมันไปหมดวันดีคืนดีมันแปรปรวนมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยของมันไปถ้าอย่ายับยั้งได้ชั่วครั้งก็ชั่วคราวจริงๆแท้ๆมันห้ามมันไม่ได้เป็นเรื่องของสังขารที่มันจะเป็นของมันเนี่ยมันเกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งหลายๆอย่างมาเป็นกายที่ยืนนี่บอกก็ไม่ฟังห้ามก็ไม่เชื่ออย่าดิ้นก็มันจะดิ้นอย่าแก่มันก็อย่าแก่อย่าเจ็บมันก็เจ็บโน่นเจ็บนี่ยืนนานๆอย่าขยับเท้านะเท้ามันอย่าร้อนขึ้นธาตุไฟมันจะปรากฏในจิตยุบส่งเลยอันนี้ไม่นึกที่โยกเยกแล้วนะไปนึกที่หัวแม่เท้าข้างขวานึกหัวแม่เท้าข้างขวาเป็นกระดูกอย่าเพิ่งไปอย่างอื่นนะเป็นกระดูกก่อนทะลุหนังทะลุเนื้อเห็นหัวแม่เท้าเป็นกระดูกนิ้วเท้าแต่ละนิ้วนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยหัวแม่เท้ามี2 ข้อนอกนั้นมี3 ข้อตั้งแต่ปลายนิ้วกลางนิ้วโคนนิ้วเป็นข้อต่อกันมันเป็นข้อต่อมันอยู่ด้วยกันแต่คนละอันนึกข้างเดียวกันนะจากโคนนิ้วไปหาฝ่าเท้าไปหาข้อเท้ากระดูกส้นเท้าก็เป็นส่วนหนึ่งของ
กระดูกข้อเท้าโค้งๆงอๆปลายบนจิ้มไปข้างหลังจากข้อเท้ามาเป็นกระดูกหน้าแข้งกระดูกหน้าแข้งมี2ชิ้นยาวๆชิ้นเล็กชิ้นอันหนึ่งชิ้นใหญ่อันหนึ่งมันตะเกียบคู่จนมาถึงปมหัวเข่ามีกระดูกสะบ้าเป็นแบนแปะไว้ข้างหน้ากระดูกขาลากยาวตรงโคนขาก็โค้งงอไปครบติดกับสะโพกนึกอีกข้างหนึ่งนึกกระดูกอย่างเดียวมีแต่กระดูกเห็นแต่กระดูกนึกแต่กระดูกอย่างเดียวนะนึกเอาเดาเอาโมเมเอาเป็นไม่เป็นไม่รู้ว่าแปลว่าเป็นกระดูกหัวไม่เท้าเราเป็นกระดูกนิ้วเท้าแต่ละนั้นนิ้วเท้าเราก็เป็นกระดูกทะลุหนังทะลุเนื้อมันเครื่องเอ็กซเรย์ฟึบมองลงไปปลายนิ้วกลางนิ้วโคนนิ้วเป็นกระดูกเป็นข้อต่อคนละอันกันแต่ว่าอยู่ด้วยกันเป็นชิ้นเป็นอันต่อจากคนนี้ก็เป็นกระดูกฝ่าเท้า5 ชิ้นยาวมาหาข้อเท้าเป็นกระดูกเป็นเม็ดหลายเม็ดเราไม่ได้เรียนหมออนาโตมีเป็นยังไงไม่รู้นึกว่ามันเป็นเม็ดเป็นข้อเท้ากระดูกส้นเท้าก็เป็นส่วนหนึ่งของข้อเท้าโค้งงอลงไปข้างหลังปลายบนจิ้มไปข้างหลังจากข้อเท้าก็เป็นกระดูกหน้าแข้งชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งชิ้นเล็กชิ้นหนึ่งเป็นตะเกียบคู่ขึ้นมาเป็นปมหัวเข่าข้างหน้ามีกระดูกสะบ้าแบนๆแปะไว้กระดูกขาก็ตั้งบนปมหัวเข่าลากยาวที่โคนขาเป็นกระดูกครบโค้งเข้าไปในกระดูกสะโพกที่เราเดินได้แกว่งเท้าได้ห้องเป็นครบอยู่ตรงนั้นนึกกระดูกสะโพกชิ้นใหญ่ๆมีปีกออก2 ข้างวางบนขา2 ขาปึ๊บมันล็อกติดมันเป็นล็อกติดครบอ้อมไปทางด้านหลังไปดูที่กระดูกสะโพกนึกกระดูกอย่างเดียวนะกระดูกเห็นแต่กระดูกนึกแต่กระดูกมีแต่กระดูกที่ก้นกบเป็นกระดูก3 เหลี่ยมชิ้นเล็กๆ2-3 ชิ้นปลายแหลมๆเลยกับกระดูกก้นกบก็มาเป็นกระดูกปลามันปลากระเบนแบนๆเลยจากกระดูกกระเบนเนี่ยก็เป็นกระดูกสะโพกแบนออกบานออก2 ข้างขึ้นข้างหลังนะจากกระดูกสะโพกก็เป็นกระดูกเอวมีข้ออันหนึ่งมีหมอนอันหนึ่งมีข้อเหมือนปิ่นโตนี่ก็ได้ซ้อนกับเป็นชั้นหรือตะขาบตัวโตๆที่มันเป็นท่อนๆที่เราเอี่ยวซ้ายเอี่ยวขวากลมหน้าเงยไปได้นะเพราะว่ากระดูกมันไม่ต่อกันแต่มันอยู่ด้วยกันมันยึดด้วยเส้นเลือดเส้นเอ็นยังไม่นึกรายละเอียดนั้นมากนะนึกว่ามันเป็นข้อต่อจากเอวขึ้นมาไหลขึ้นมาเป็นข้อต่อถึงกลางหลังไหลขึ้นมาถึงลำคอถึงท้ายทอยพอหมดแนวกระดูกสันหลังก็เป็นกระโหลกศีรษะโค้งๆเกลี้ยงๆแบนๆขึ้นไปบนหัวลงมาหน้าผากมันแผลบเลยตาโบลงไปไม่รู้กระตามีสันคิ้วโปนออกมาจมูกแฟบลงไปไม่มีสันจมูกแก้มตอกลงไปไม่มีเนื้อแก้มฟันคือกระดูกเสียบอยู่ที่กรามข้างบนกรามข้างล่างรวมกลายเป็นกระโหลกศีรษะกระโหลกหนึ่งตั้งบนลำคอลงมาทางข้างหน้าเป็นชั้นมีกระดูกบ่าไหล่หายปลาร้ายืดอีกข้างหนึ่งข้างเดียวนะยื่นออกไปสุดกระดูกบ่าไหล่ก็เป็นกระดูกสะบักแขนช่วงบนลากยาวถึงข้อศอกแขนช่วงล่างก็ลากยาวเป็นตะเกียบคู่ลงไปถึงข้อมือเป็นเม็ดหลายเม็ดเล็กเม็ดใหญ่จากข้อมือกระดูกฝ่ามือจากกระดูกฝ่ามือก็เป็นกระดูกนิ้วมือแต่ละนิ้วแต่โคนนิ้วกลางนิ้วจนสุดปลายนิ้วเป็นกระดูกทั้งนั้นน่ะหัวแม่โป้งมี2 ข้อนอกนั้นมี3 ข้อเลือกอีกข้างหนึ่งกระดูกบ่าไหล่ไหปลาร้ายื่นออกไปมันปากไข่มันโค้งจ
นสุดกระดูกบาไหล่ที่กระดูกสะบักแบนๆเหมือนเกลียงของช่างแปะไว้ข้างหลังกระดูกแขนช่วงบนข้อศอกแขนช่วงล่างข้อมือฝ่ามือนิ้วมือแต่ละนิ้วตั้งแต่โคนนิ้วกลางนิ้วจนสุดปลายนิ้วเป็นกระดูกทั้งนั้นเนี่ยกระดูกซี่โครงงอกจากกระดูกสันหลังโค้งอ้อมซ้ายอ้อมขวามาจดกระดูกหน้าอกข้างหน้าเอาใจเราไว้สูงๆนะมองปื้อเห็นกระโหลกศีรษะกระโหลกหนึ่งตั้งบนลำคอมีบ่าไหล่สองข้างแขนสองข้างมือสองมือกระดูกซี่โครงงอกออกจากกระดูกสันหลังกระดูกสันหลังตั้งแต่ลำคอลงมาเป็นข้อต่อถึงเอวก็ตั้งบนสะโพกก็ตั้งบนขาสองขาตั้งบนปมของเขาสองปมจากปมของเขาก็ลากยาวเป็นหน้าแข้งสองหน้าแข้งข้อเท้าสองข้อเท้าฝ่าเท้าสองฝ่าเท้าใจเราไว้สูงมองลงมาพึบลงมาโครงทั้งโครงยืนอยู่มีแต่โครงกระดูกนึกแต่โครงกระดูกเห็นแต่โครงกระดูกเป็นโครงเลยยืนกรอบแกรกถ้ายังไม่ชัดก็ดูตั้งแต่พื้นท่าพื้นมือบนหัวอนุโลมปฏิโลมตั้งแต่หัวถึงเท้าไล่ขึ้นไล่ลงอย่างนี้นะอยู่อย่างนั้นมีแต่กระดูกนึกแต่กระดูกเห็นแต่กระดูกเป็นท่อนต่ออย่างเงียบเสียงหน้าดูเอาเองเนาะ
ตามฝ่าเท้านิ้วเท้าก็มีริ้วของเนื้อริ้วเล็กริ้วน้อยเป็นริ้วพอกตามกระดูกที่ขาสันขาข้างหน้าข้างหลังเนื้อเป็นมัดเป็นริ้วบิดไปบ้างตรงบ้างบิดบ้างพอกไว้ที่ขาสองข้างที่สะโพกเนื้อปนมันบ้างแปะไปตามสะโพกตามกระดูกแล้วก็เอาดินปั้นแปะตามหุ่นตามแนวกระดูกสันหลังสองข้างเป็นริ้วเป็นมัดมัดเล็กมัดน้อยตามแนวหน้าอกข้างหน้าตามสีข้างตามบ่าไหล่แขนช่วงบนแขนช่วงล่างฝ่ามือแม้แต่นิ้วมือก็มีเนื้อกล้ามเนื้อนิ้วเล็กนิ้วน้อยตามลำคอกระโหลกศีรษะก็เป็นชิ้นเนื้อเป็นริ้วๆแบนๆแปะหน้าหารูนึกเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,100เนื้อติดกับกระดูกว่าระยงระยางอีลุ่งตุ้งนั่งเส้นหน้าหารูเป็นสีเหลืองก็มีเส้นเลือดสีดำสีแดงก็มีสารพัดอย่างที่บอกเราไม่ได้เรียนหมอเราไม่ได้เรียนอนาโตมีมาไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนก็ไม่ได้ลุ่งตุ้งนั่งอีลุ่งระยางเต็มไปหมดมีแต่เส้นเลือดเส้นเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,100เนื้อติดกระดูกไว้อันนี้มีหนังเหมือนกับหมอนุ่งเสื้อกลาวเหมือนช่างนุ่งเสื้อเอี้ยมหรือล้อมฟองจีวรคลุมลงมาปึ๊บเกศาผมลักษณะเป็นเส้นๆอยู่บนหนังศีรษะข้างบนหัวปริมณฑลข้างหน้าจดหน้าผากข้างหลังท้ายทอยข้างจรหูลักษณะเป็นเส้นๆออกจากหนังศีรษะรูขุมบางขุมก็มีเส้นบางขุมก็มี2เส้นเกศาผมโลมาขนทั้งตัวบางขุมก็มีเส้นหนึ่งบางขุมก็มี2เส้นขนงอกออกทั้งตัวยกเว้นฝ่ามือฝ่าเท้าทั้งในที่รับที่แจ้งโลมาขนหน้าขาเล็บงอกออกจากปลายมือปลายเท้าข้างละ5เป็นแผ่นเป็นใสๆทันตาฟันเป็นกระดูกชิ้นเล็กๆเป็นซี่เสียบที่กลางข้างบนกลางข้างล่างชุ่มด้วยน้ำลายเป็นนิดอยู่ในปากตะโจหนังหุ้มทั้งตัวอย่างที่บอกวันแรกมันเรามีดกรีดลอกหัวแล้วดึงออกมากรีดทางข้างหน้าผ่าไปถึง2 ขากรีดข้างหลังตามแนวร่องข้างหลังดึงหนังออกมา2 ข้างวางแล้วพร้อมกับหนังหัวข้างล่างนึกน้ำกรดแรงๆหยดที่บนหัวแปะปิ้งไขมันกล้ามเนื้อเส้นเลือดเส้นเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000พอมาโดนน้ำกรดมันจะหลุดลงมาเปลกองเละๆอยู่ข้างล่างเลือดกระดูกขาวโคลนยืนภาษาเหนือยืนสร้างล่างยืนเป็นโครงข้างล่างก็เป็นกองเนื้อเละๆกองหนังกองเนื้อกองน้ำพระองค์ตรัสไว้เลยนะแยกธาตุ4ออกเป็นกองเหมือนนายโคฆ่าพร้อมลูกมือฆ่าวัวแยกออกเป็นส่วนวัวทั้งตัวหายไปเลยกองเนื้อเละๆคือกองน้ำกับกองดินมีกองน้ำเจิ่งเป็นคือกองน้ำโครงกระดูกที่ยกเยกก็เป็นกองลมโครงกระดูกเป็นกองดินฝ่าเท้าเราร้อนวับเป็นกองไฟดินน้ำลมไฟแยกเป็นกองเป็นส่วนเหมือนนายโคฆ่าวัวแยกวัวเป็นส่วนนี่หนังวัวนี่เนื้อวัวนี่กระดูกวัวตับไตไส้
ปูวัวเอาไปเอามาเหลือแต่ชิ้นส่วนของวัวทั้งตัวหายไปเลยตัวเราทั้งกายหายไปเลยเหลือแต่ชิ้นส่วนเหลือแต่ดินน้ำลมไฟเหลือแต่ธาตุเหตุใดเรามาตู่ว่าร่างกายนี้เป็นของเราเป็นของธรรมชาติเขาพ่อแม่ให้มาธาตุดินของพ่อธาตุน้ำของแม่มาเจริญด้วยอาหารในที่สุดเขาไปเรียกคืนหมดไปทับถมซึ่งแผ่นดินไม่นานเลยไม่เกิน100 ปีหรือเกิน100 ปีออกไปก็ไม่กี่คนในโลกนี้แม้แต่โลกแม้แต่จักรวาลนี่เขาบอกว่ามันก็ยังระเบิดนะระเบิดทีก็ยังวันหนึ่งมหากาพย์ก็สร้างกันใหม่อีกสัตว์โลกทั้งหลายที่มีกิเลสก็กลับมาเกิดอีกมาเกิดมาตายอีกมาทับถมซึ่งแผ่นดินทอดถึงเวลาหมดมหากาพย์โลกนี้ก็ระเบิดอีกรอบแล้วรอบเล่ามาจากไหนก็ไม่รู้ไปที่ไหนกันก็ไม่รู้แต่พระองค์รู้เนี่ยนะสัตว์โลกทั้งหลายไม่รู้อย่างพวกเราทั้งหลายไม่รู้มันมาจากไหนจะไปที่ไหนก็ไม่รู้อาสาเหนือว่ามันดาเหี่ยวเปียวกู้ไปผมจับดุดจับเสียงแต่ถ้าเรามาแจ้งในกายนี้ว่าไม่ใช่เรามันประกอบด้วยดินน้ำลมไฟเท่านั้นมันก็จะคลายความยึดมั่นถือมันว่ากายของเราแยกเป็นส่วนหรือถ้าคนไหนนึกกระดูกชัดเจนชำนาญเรื่องกระดูกหรืออย่างอื่นมันนึกยากก็ดูตั้งแต่เท้าถึงหัวถึงเท้าดูทั้งโครงอุบายวิธียังไงก็ได้ทัศนัย10 นัยยะสัตตนัย1,100 นัยยะสหัสนัย1,000 นัยยะอนันตนัยนับนัยยะไม่ถ้วนว่าจะมีกี่นัยยะดูไปแล้วแต่อุบายวิธีของแต่ละคนมีนัยยะเท่าไหร่ดูไปนะจะเงียบเสียง
40 นาทีนานเหมือนกันนะไม่ขยับไปเยือนเท้าต้องทนหน่อยอาตาปีต้องงัดคอกันหน่อยถ้าไม่เพียรจนเร่าร้อนพระองค์จะไม่ตั้งศัพท์ตัวนี้เลยตั้งศัพท์ตัวนี้ก็เพราะอาศัยขันติอาศัยวิริยะอาศัยบารมีขององค์มาช่วยเราต้องอัตตาหิอัตโนนาโถบารมีของพระองค์แผ่มาให้เราอาตาปีตอนนี้ต้องสู้ต้องงัดคอกันหน่อยถ้าไม่เล่าร้อนก็ไปไม่อยู่ในหัวใจของสติปัฏฐานต้องอาตาปีต้องงัดคอกันหน่อยสู้กันหน่อยเรายืนนานๆจะรู้เราคำว่าอาตาปีเป็นไงเห็นเลยรู้สึกเลยใช่เลยที่พระองค์ตรัสไว้เลยว่าเพียรจนเล่าร้อนมันเป็นยังไงรู้เลยชิมอาหารเผ็ดก็เผ็ดไปเลยเค็มก็เค็มไปเลยหวานก็หวานไปเลยไม่ต้องมีสมมุติบัญญัติใดๆทั้งสิ้นเรารู้ได้เฉพาะตนเราแต่มันเล่าร้อนจริงๆอาตาปีมันที่พระองค์ตรัสไว้เลยทุกข้อของมหาสติปัฏฐานสูตรจะมีหมดกำกับด้วยอาตาปีทั้งนั้นครูบาอาจารย์ทางสายอีสานเขาบอกธรรมะมันอยู่ฝากตายแล้วนะต้องเอาตายเป็นแรกเลยเนี่ยจะขนาดไหนเนาะเราเพียรนิดเพียรหน่อยบางทีมันก็ต้มน้ำกำลังจะเดือดน้ำกำลังจะล่องจ๊อกเอาฟืนออกแล้วเอาไฟออกแล้วเราไม่สะดุดใจบ้างหรือนะว่าทำไมพระองค์ถึงบอกอาตาปีเพียรจนเล่าร้อนเหล็กกิโลไม่กี่บาทไปขายตามร้านของเก่าแต่ถ้าคนไหนเป็นนายช่างเอาเหล็กนี่มาตีเป็นภาชนะเป็นเครื่องใช้ไม่สวยมันจะมีราคาเพิ่มขึ้นอีกผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเราไหนๆมันก็จะตายไหนๆมันก็จะแก่มันจะเจ็บจะแก่แล้วมันก็จะตายเรามาตีมาเอาอาศัยอาตาปีธรรมของพระองค์มาตีเพียรให้มันจนเล่าร้อนมันถึงจะเป็นของดีขึ้นมาดูไปหน้าหัวถึงเท้าเท้าถึงหัวมีแต่กระดูกกับแกะนึกแต่กระดูกเห็นแต่กระดูกมีแต่กระดูกอย่างเดียวเท่านั้นก็ไปนั่งลงเนาะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมก็ไปนั่งลงก็นั่งลงนะนั่งลงไปก็ไปนั่งลงไปพนมมือขึ้นนะน้อมนึกพระบทพระบาทพระธาตุเจดีย์พระพุทธรูปองค์ปรางต่างๆที่เราชอบนั้นนึกแล้วชื่นใจอิ่มใจม่วนใจเห็นแล้วมันอิ่มปิ้งถูกใจได้ว่าน้อมนึกว่าพระบทพระบาทพระธาตุเจดีย์พุทธรูปปรางต่างๆองค์ใดองค์หนึ่งแผ่รัศมีมายังเราแผ่มายังกายยังใจไม่ใช่เราแผ่นะเราอ้างกับคุณพระรัตนตรัยแผ่มายังกายยังใจของเรา
อหังสุขิโตเมขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิดอหังนิตตุโขเมขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อหังอเวโรเมขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรปราศจากภัยอหังอัปพยาปัจโจเมขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทปราศจากความเบียดเบียนอหังอนิโคเมขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนของข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดเราส่งความปรารถนาดีให้แก่กายแก่ใจเราก็เอาความรู้สึกอย่างนั้นไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นกลุ่มๆไปนะนึกกลุ่มไหนว่ากลุ่มไหนก็นึกไปถึงกลุ่มนั้น12 จำพวกสัพเพสัตตาหมู่สัตว์ทั้งปวงสัพเพปานาหมู่สัตว์ที่มีลมปราณทั้งปวงสัพเพภูตาหมู่พูดทั้งปวงสัพเพปุกกลาบุคคลทั้งหลายทั้งปวงสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาหมู่สัตว์เกี่ยวเนื่องโดยอัตภาพลมปราณทั้งปวงสัพพะอิทธิโยสตรีทั้งหลายทั้งปวงสัพเพปุริสาบุรุษทั้งหลายทั้งปวงสัพเพอริยาพระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวงสัพเพอนัตริยาปุถุชนทั้งหลายทั้งปวงสัพเพเทวาหมู่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงสัพเพมนุษสาหมู่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงสัพเพวินิปาติกาหมู่สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวงอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรมีภัยแก่กันและกันเลยอัปพยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนกันเลยอนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหะรันตุขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกจำพวกทุกตัวตนไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนของตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดรัตถิมายาทิสายาสัพเพมนุสสาสุขิโหนตุขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลายอยู่ทิศตะวันออกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดปัจฉิมายาทิสายาสัพเพมนุสสาสุขิโหนตุขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันตก อยู่ทิศตะวันตก จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จ ด งเป็นสุขเป็นสุขเถิด อุตตรายะ อุตรายะ ทิสายะ ทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ สุขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอย ให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศเหนือ อยู่ทิศเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ทักกินายะ ทินายะ ทิสายะ ทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ สุขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ ย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศใต้ อยู่ทิศใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ปุรัตถิมายะ ปุรัตติมายะ อนุทิสายะ อนุทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ สุขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ หมู่มนุษย์ทั้งหลา อยู่ ย ทิศตะวันออกเฉียงใต้ อยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ปัจฉิมายะ ปัตติมายะ อนุทิสายะ อนุทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ สุขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ ย หมู่มนุษย์ทั้งหลา อยู่ ย ทิศตะวันตกเฉียงเหนื อยู่ อ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุข จ เถิ ง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อุตตรายะ อุตรายะ อนุทิสายะ อนุทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ สุขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ ย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนื อ อยู่ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุข จ เถิ งเป็ ด นสุขเป็นสุขเถิด ทักกินายะ ปินายะ อนุทิสายะ อนุทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ สุขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ ย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ปุรัตถิมายะ ปุรัตติมายะ ทิสายะ ทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ สุขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอย ให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศบูรพา อยู่ที่ปุรพา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จ ด งเป็นสุขเป็นสุขเถิด ปุรัตถิมายะ ปุรัตติมายะ อนุทิสายะ อนุทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ สุขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ ย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศอาคเน อยู่ที่อาคเนย์ จงเป็นสุขเป็นสุข จ เถิ ง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ทักกินายะ ขินายะ ทิสายะ ทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ สุขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ ย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศทักษิณ อยู่ที่ทักษิณ จงเป็นสุขเป็นสุข จ เถิ ง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ทักกินายะ ขินายะ อนุทิสายะ อนุทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ สุขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ที่หอรดี อยู่ที่ธรณี จงเป็นสุขเป็นสุข จ เถิ ง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ปัจฉิมายะ ปัตติมายะ ทิสายะ ทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ สุขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศประจิม อยู่ที่ปฏิม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ปัจฉิมายะ ปัตติมายะ อนุทิสายะ อนุทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ สุขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอย ให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศพายัพ อยู่ที่พายัพ จงเป็นสุขเป็นสุข จ เถิ ง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อุตตรายะ รายะ ทิสายะ สายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ ขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอย ให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศอุดร อยู่ที่อุดร จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อุตตรายะ รายะ อนุทิสายะ อนุทิสายะ สัพเพมนุสสา สัพเพมนุสสา สุขิโอหนตุ ขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ ย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศอีสาน ที่อีสาน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จ ด งเป็นสุขเป็นสุขเถิด เอธิมายะ ติมายะ ทิสายะ สายะ สัพเพมนุสสา เพมนุสสา สุขิโอหนตุ ขีโหนตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย
อยู่ทิศเบื้องต่ที่เบื้องต่ำ ำจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อุปริมายะ ริมายะ ทีสายะ สายะ สัพเพมนุษสา เป็นมนุษย์สา สุขีโหนตุ เอวันตุ ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศเบื้องสูง ที่เบื้องสูง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรมีภัย ถ้ามีเวรมีภัย แก่กันและกันเลย แก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาท ถ้ามีความพยาบาท เบียดเบียนกันเลย เบียดกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ถ้ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย ทุกทิศทุกทาง ทุกตัวคน ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนของตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สิ้นเถิด อิตังตานะกัมมังนิพพานะ ปัจจ โยโหนตุโนนิจังอิตังศีลา ธัมมัง นิพพานะปัจจัยโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวานา มังนิพพานะ นาปัจจัยโยโหนตุโนนิยังกินจิกุสสาลังกัตตปังกัมมัง สัพเพหิกาก าเตหิ ตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุ นันโตโอนโตเยเตวาอัสสมิง ทาเนอะดิกาตาติกายุกา กา สั สั ต ท ตา ธาโอนโตสัพสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตา ปิตาสุขิ ปิ ตา ตาโอนโตตุภะปามุนจันโตสัพเพ ยาติกา สุขีตาโอนโตตุภะปามุนจันโต สัพเพอะยาติกาสุขิ ตาโอนโตตุภะปามุนจันโต สัพเพปิสาจ เมยักกาสัพเพเปตาสุขีตาโอนโตตุภะปามุนจันโต สัพเพนัคขัตตา สุขีตาโอนโตทุกขปามุนจันตุสัพเพเทวา สุขิตาหุนตุ ทุกขปามุนจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจัยยาสุขีตาโอนโตตุ ภาปมุนตันตุสัพพะสัม ปัตตินังสามิชัน ตุ วันตามิพุทธังสัพพังเมโตสัง มัทธะเมพันเตวันตามิธัมมัง สัพพังเมโตสังฆามัทธเมพันเตวันตามิ สังฆังสัพพะเมโตสังฆัง ถ้าเมพันเตวันตามิ คารุอุป ปัจจาจาริเยสัพพังเมโตสังฆามา ตะเมพันเต เตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆามา ตะเมพันเต เตวันตามิ อารัม เมพัตตสีมายังสัพพังเมโตสังฆามา ตะเมพันเต เตวันตามิที่ยังสัพพังสัพพัทธาเนสุปาติติตา สารีระ ธาตุมหาโพธิพุทธารูปังสักกาลัง สกานาคโรเกเทวะโรเก เปวัมมะโลเกจัมโพธิเปลังกาธิเปสารีราตาตุโย เอสาตาตุโย อาระหันตาตาตุโยเจติยัง อันตะกุติง จตุรสิทธิสาเสธรรมกันเท สัพเพสัมปา ตเจติยังอาหังวันตามิสัพพะโสกราบหนึ่งกราบสองกราบสามหมอบลงไปเลยนะ วันตามิพันเตสัพพังกัมมะทะเมพันเตมยากาตังสามินาอนุโมติตาพังสามินากตังปุญญังตาตาพังสาธุสาธุอนุสุพี่สุพรรณ
ที่สุพรรณเขาไม่ถูกกระฆังตีกันทุกวันได้ยางเท่าแก่เขาว่าไง
ตำราในพระไตรปิฎกมีทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์เราจะไปศึกษาแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งมาได้มันต้องหาประสบการณ์ด้วยตนเองฟังจากครูบาอาจารย์ได้รับความรู้เมื่อได้รับความรู้แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติแล้วก็เอามาเผยแพร่เขาเรียกว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาสั่งสอนอันนี้พระน้องว่าอ่านหนังสือเดินทางพันลี้ดีกว่าอ่านหนังสือปั่นเล่มบนว่าอีนะเอาเดินทางไปได้หดได้หันกับตาได้ยินกับหูมันจำดีเหมือนเวลาเราอู้เนี่ยเวลาเราไปหันมาแล้วเนี่ยสิ่งนั้นที่นั้นเป็นจังใดสถานที่นั้นเป็นจังใดอ่านในตำรามันก็บ่เข้าใจเต้าตาไปหันกับตามาได้หันกับตามาได้ยินกับหูมาเต้านั้นมันเล่าได้เป็นฉากอย่างนั้นเป็นนั่นตรงนั้นอยู่หั่นตรงนี้อยู่นี่อู้ได้เลยแต่เวลาเขาอ่านตำราเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนเขาท่องตำรามาอู้เนาะบรรดาคณะสัตยาผู้ฟังเนี่ยอันนี้เขาว่าหันกับหูมันได้ยินกับหูได้หันกับตาอู้ได้เต็มปากอู้ได้เต็มปากได้เลยว่าหันมาแล้วเจอมาแล้วบางคนอู้ถึงทะเลมันกว้างขวางอย่างนั้นอย่างนี้มีสปะสีงามอย่างไรก็เรียกตามแล้วแต่คนมันบอกเคยหันมันก็หูทะเลเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าไปหันด้วยตาตนเองมันเข้าใจเลยในทะเลมีอย่างพ้องในใจหาดมีอย่างพ้องอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็ดีการเข้าปริวาสกรรมก็ดีเนี่ยเพื่อได้รับความรู้ความเข้าใจได้ประพฤติปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์ได้สอนได้มานั่งด้วยตนเองมาหันด้วยตนเองมาชมบรรยากาศอย่างวัดหม่อนฤาษีเนี่ยโอ้บรรยากาศมันหนาวขนาดเฮ้ยหนาวอย่างไรหมอว่าหนาวอย่างไรก็เหมือนเขาอยู่ในตู้เย็น เหมือนเขาอยู่ในห้องแอร์ได้ไงเนาะมันต้องหาว่าหนาวอย่างใดอยู่มันหันหรอกถ้ามาเจอแล้วบางปีนี่เจอฝนเนี่ยโอ้เด้วะเนี่ยพอเจอด้วยตัวเองปัดช่วงนี้ก็เย็นซีดีว่าเลยที่เจ้าใส่หมวกใส่ผ้าคลุมผ้าห่มกันแล้วเนี่ยมาทำวัดทำวากันนี่เนี่ยมันมาด้วยกันเราการเข้ากับแล้วเวลาลมเย็นซีดีมาลมมาจ้อยๆน้ำย้อยติ่มก้อนเนี่ยมันไว้ น้ำค้างย้อยมันได้หูเลยหันเลยม่วนอันนี้ก็ได้สถานเลยเขาสาธุจะทำบุญนะครับมาท่านกรรมการไปเด้อป้าตานโมทนากับแม่บุญวงดีก็เดียวกันวันนี้เป็นเจ้าภาพเด้อสตางค์โอนไปเข้าบัญชีหลวงพ่อสุภกรูหลวงพ่อนิวัดเรียบร้อยแล้ว1,000 บาทเป็นเก้าเด้อแล้วเป็นประธานไม่ได้เป็นเก้าเป็นประธานเนาะถ้าเป็นเก้านั้นปวดเป็นยังเป็นเก้าเป็นประธานเป็นต้นบุญกันเต้นเนอะเป็นต้นบุญกันเต้น1,000 บาทก็เดียวกันที่ได้ยศเอาลายใหม่เอาชื่อประกาศแม่คำแปลงว่าจะได้ตะวันเนิบถึงนั้นนามสกุลแม่มะลิเตี้ยวไปเตี้ยวมาไปสะดุดใส่อันไม่เห็นแม่มะลินามสกุลอย่างนี้หรอพอสะดุดปุ๊บนามสกุลบัวสังนี่หรอมันนึกออกตอนแรกนึกออกเราต้องสะดุดบัวสังนี่หรอวะ
อะก็ลุงยองกับแม่ว่าอันนั้นจบข่าวจักยาวแล้วแหละชงกินชงเองกินเองแล้ววันนี้นะ จะได้ชงเองกินเองแล้ววันนี้ป้าตานโมทนากับนั่นกับโยมแม่แม่คำแปลงพ่อชัยแม่คำแปลงชัยชนะมาร่วมทำบุญด้วยนะชัยชนะ500กันดอกประธานโมทนากับยาโยมตะวาร้อยตำรวจเอกเนี่ยมาจากหางดงรายชื่อสมบัติไปส่งรุ่นหลวงพ่อไปละอยู่ในซองเพิ่นมาถวายค่าน้ำปนะเพิ่นจะมาเอี่ยวหาพระน้องชายเพิ่นมาเข้ากำแล้วก็พระน้องชายเพิ่นก็มาบอกว่าที่วัดหมดเลยสีเด้อพี่เด้อน้องเด้อคือมาทำบุญเด้อตัวเจ้าเพิ่นมาประพฤติปฏิบัติธรรมเพิ่นเอากันแต่เด้อคือมาทำบุญเด้อเพิ่นก็มาเลยตั้งอกตั้งใจมาเลยถามว่าโยมมาไปไหนมาโยมมาได้ไปไหนมาลูกจะมาที่นี่แหละไอ้หรอกมาให้ก่อนอ่านก่อนก็ได้เนาะป้าตานโมทนากับพ่อสุริยาแม่นงรักแม่นงรักสตากรรมหันอันนี้นะเอาหน่อยพิมพิธาดาก่อนเอาละสตาเนี่ยทิพย์ทองใจกันต้องเฮาตาพ่อสุริยาแม่นงรักทิพย์ทองจาพร้อมด้วยครอบครัวบ้านเหล่ายาวใต้เหล่ายาวใต้นี่แหละปูนนะแม่เนาะภาษาการแม่เบี้ยงหนองร่องเนาะบ้านเหล่ายาวใต้เนต่อจากนั้นก็หมายมีพ่อลังแม่เกศรธรรมอุปรักษ์พร้อมครอบครัวบ้านเหล่ายาวใต้100 บาทแม่บัวเร็ววงเติงพร้อมด้วยลูกหลานบ้านเหล่ายาวใต้มาร่วมทำบุญแหมตะไดกับหัวในซองนี่พ่ออานนท์พร้อมด้วยครอบครัวบ้านเหล่ายาวใต้พี่น้องบ้านเหล่ายาวใต้เนี่ยแต่งยองนะวะนะเพราะเป็นลูกยองเลยวะเนี่ยอันนี้มันยองปอบเนี่ยยองปอบนะไปเรื่องก็ได้เข้าเผลเลิศแล้วเนาะแม่จันฟองยะยองยะยองบ้านเรายาวใต้เด้อก็เดี๋ยวประธานโมทนาเผลเลิศก็เต๋อสมุดร้านสมุดพุทธร้านหนังสือพุทธถ้ามันหมดเอามาแหมผายมาบูชาเนอะบูชาอันใบสีใบสีงามหันหนักบ่เคยหันไปที่ไหนใบสีงามนี่นะยาวจิลี่วะหยอดมันหยอดมาจากพ่ออนุโมทนาหลวงพี่พ่อพระอาจารย์เนาะท่านอาจารย์ร่วมทำบุญกับงานอยู่ปริวาสเพื่ออุทิศพ่อหลวงพี่หมายเลข183เนาะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลคุณแม่คำดีจินเชียงคุณอดิศักดิ์อาริศจากจังหวัดสระแก้ว300 บาทมาเต้าแต่นั้นก็ทำบุญเพื่ออันปริวาสอุทิศเพื่อพันตำรวจโทบรรพตทิยาโนมาจากจังหวัดสระแก้วเหมือนกัน300 บาทประธานอนุโมทนาเจ้าพระคุณเจ้าหมายเลข183ลงสาธุหลวงพี่เบอร์อย่างหลวงพ่อเบอร์อย่างคุณโยมพร้อมสรันเครือคำแก้วทำบุญหินตัวนอนเนาะนี่หินตัวนอนต้องแยกเลยอันนี้ต้องแยกกัน2,000 บาทสาธุ
น่ะกำลังจะเจ้านี่ประกาศว่ากำลังเป็นหนี้อยู่16,000 ตอนนี้มาแล้ว2,000ตบจืดใจกันจันนักท่านอาจารย์มาจากจังหวัดนะครับเนี่ยโอ้นี่เนี่ยอ๋อหลวงตาซอกกล่าวนี่เพราะว่าบ้านนอกนะครับเนี่ยเนาะเป็นก่อนบุรีรัมย์เนาะโอ้พ่อน้องว่าอันนี้มันซอกกล่าวเนี่ยซอกกล่าวแปลว่าคนบ้านนอกบ้านแนวเนาะพอมาซอกกล่าวหลวงตาซอกกล่าววัดมุนเดี๋ยวผมอ่านไม่เนี่ยนะมุนหินมุนดินมุนดินจารามเอาตายละค่ะหลวงพ่อหลวงตาซอกกล่าววัดมุนจินตารามจังหวัดปทุมธานีร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟจำนวน 1,000 บาทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปยังบิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรผู้เกี่ยวข้องในอดีตปัจจุบันเปรตอสุรกายสัมภเวสีสรรพสัตว์ทั้งหลายยมบาลยมทูตผีบ้านผีเรือนผู้สร้างวัดม่อนฤาษีโอ้ผีไตเก่าเน่าเมินเนอะที่เพิ่นได้เคยสร้างวัดม่อนฤาษีนี้มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้จงมีส่วนบุญส่วนกุศลทุกบนทุกแห่งบุญทุกตนเดินสาธุหลวงพ่อหลวงตาซอกกล่าวมาจากแล้วเพิ่นอยู่บุรีรัมย์แต่ชื่อที่วัดมุนจินตารามนี่เพิ่นอยู่จังหวัดปทุมธานีเนอะท่านอาจารย์โอ้นะฮะพระอาจารย์อเนกทิจาโรวัดแสงสามัคคีธรรมจังหวัดปทุมธานีถวายค่าภัตตาหาร 1,000 บาทขอกราบในเมตตาปรมีธรรมทุกรูปทุกตนทุกองค์เด้อคุณโยมพัดสลันโดยอันนี้คือคำแก้วนี่เป็นจะทำบุญตัวหนอนปู่ 2,000 บาทหมายต่อจากนั้นหมายมีป้อทองคำแม่อัมพรอินตาก่อนมันสำเป็นลาบกับตัวนี่ก่อนเครื่องบินเนี่ยเมียวมันน่าจะแม่อัมพรน่าจะนามสกุลอินทาหรือว่าอย่างเนี้ยโอ้ยอ่านไปก็อภัยเนอะตัวสื่อแงมเกินผมออกแม่ป้อดังคำบ้านยาวดาวใต้กันแล้วกันเนาะป้อดังคำแม่อัมพรบ้านเรายาวใต้100 บาทในกริดพาดนางสุพัฒน์เป็นกาดบ้านเรายาวเหนือตำบลบ้านโฮงจังหวัดลำพูนอันนี้อยู่ในซองเนอะยังหมอหูเตะกันเดี๋ยวเพิ่นได้อาจารย์ก็ไม่แปลงส่งไม่แปลงไปเป็นตัวแทนแล้วหรอแต่เดี๋ยวนี้อ่านไปแล้วกรรมการที่ไหนแกะแล้วอันนี้แกะสแตงก่อนแล้วก็เดี๋ยวมือตู้มันหมูจำนวนเท่าไหร่เนาะอันนี้อย่างที่อันนี้1,000นี่1,000เรียบร้อยพ่อชายแม่แปลงชัยชนะบ้านปากตางสามัคคีอุทิศไว้ไปหน้า100 บาทอุทิศไปหาพ่อปันแม่ขาปันที่วง100อุทิศไปหานายประสิทธิ์ปันที่วง50นายอุทิศไปหานายทองอินปันที่วง50 บาทเทพบุตรเทวดา50 บาทพ่อเกิดแม่เกิด50 บาทเจ้ากรรมนายเวร50ตานไส้ตานแตน50รวมเป็นเงิน500 บาทขออนุโมทนาสาธุแม้นว่าท่านจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเจ้ากรรมนายเวรก็ดีพ่อเกิดแม่เกิดก็ดีเทพบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายตั้งสัพพติสาตั้งกามวัจระทุกที่ตั้งเต้าตั้งสี่ตัวโลกาผีเก่าไตผีไตเก่าเน่าเมินเจ็ดตระกูลเป็นเก่าเจ็ดตระกูลเป็นแดนแสนเจ็ดตระกูลเป็นขนาดแม้นว่าเขาเจ้าทั้งหลายได้อยู่ที่ไกลสุดวิสัยบุญกุศลนี้ไปบ่รอดบ่เทิงก็เจิญเต็มใจมเหสีขาตนมีอิทธิฤทธิ์จงนำเอาบุญกุศลยังจุดไป
ประยุจดเริงยักษ์มูลศรัทธาผู้ที่ดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายให้มาปตาอนุโมทนาเด้อเอาอ่านแล้วไว้ก่อนเนาะนางนิรมนวงลังกาอุทิศให้พ่อนิเวศแม่จันดีวงลังกา200 บาทเด้อศรัทธาพ่อสมัยแม่พิมพาไม่เขียวรำก็ครัวอุทิศทานไว้ไปฝากหน้าแม้นว่าท่านได้บุญกุศลนี้นะบุญเหล่าไว้สีอานินาดีลำยิ่ง100 บาทเด้อดงปัสสาง100 บาทได้ขอกิ่งฮือเป็นตาลก่อฮือเป็นบัลลาสารไปหน้านำต้นตัวไปสู่ที่ประเสริฐคือเนรปานนี่นะแม้นว่าบุญสมปานยังบอกแก่กล้าเตื้อได้ตวนเตียวไปมาได้ลุ่มโลกว่าโลกีก็ขอฮือมีกายะอินทรีย์งามผิวห้องพุทธเจ้าห้องเหล่าพญาพาทาหลายยิ่งพญาที่มักสิ่งหลายประการเนาะภายมีพ่อสมบูรณ์แม่กันตีตะมาบ้านดงป่าซางโอ้พี่น้องบ้านดงป่าซางก็มาแล้วเนาะอยู่ใกล้กันนี่บ่ได้หลายปิง100 บาทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเทพบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายนายนพดลนางมริสาตะมาบันดงป่าซางดงป่าซางนี่สัมปตองเด้อตะกี้ดงป่าซางที่ไหนละปูนเนาะดงป่าซางนี่สัมปตองลูกบ้านดงป่าซางนี่บ้านเกิดบ้านเก่าบ้านอาตมาบุระบ้านเก่าป้ออุ้ยป้อหมอนอยู่ดงปางเงี้ยวอยู่ดงปางเงี้ยวแล้วย้ายมาอยู่หม่องพี่น้องจากหม่องพี่น้องมาเอาภรรยาอยู่ปากทางสามัคคีแล้วย้ายไปอยู่เมืองฝางกันสาธุอยู่วันนี้นะอยู่วันนี้ตู้ลุงเชื้อเนาะเอาเสียงดีกันเสียงรอแต่ตู้ลบมางามหายไปวันนี้ได้ค้างมุนไปแล้วเจอกันเลยเป็นว่าเพิ่นเป็นอันนี้ใกล้ตัวนอนอันนี้เอาไว้ที่ตู้นี้ตัวนอนนี้ห้ามออกไปก็ได้เป็นหนี้อยู่15,000เก็บไว้นี่ก่อนอันนี้ไปแก้ตัวเว้ยบ้านดงป่าซางมาเจอพี่น้องญาติพี่น้องเก่าเนาะสาธุว่าใดคะเอาไว้ก่อนมาเอาไว้นี่เลยเดี๋ยวจะมาภาพจะอ่านก็หมดก่อนวันนี้นะหมอเรื่องอื่นหรอกอ่านประกาศใจชื่อรายนามอย่างเดียวพอเดี๋ยวประตักวันนี้จะกินเองชงเองแล้ววันนี้นะบ้านดงป่าซางเนาะเนี่ยคนสมาภาพบ้านเก่าพ่ออุ้ยก็อยู่ตำบลน่ะเนาะที่บ่ายจีมันมองพี่น้องแม่ล่าพ่อเองเนาะแต่ก่อนกำนันเนี่ยก็กำนันเนี่ยบ้านอยู่บ้านมองพี่น้องกำนันอยู่ก็บันเป็นเรื่องตะกอนกันตะกอนโอนคนก่อนไม่ใช่กำนันที่อยู่บ้านม่วงน่ะกำนันทัดเนี่ยมันพี่น้องกันใกล้ๆกันบ้านนั้นตะกอนก็ไปนอนไปกินท่านน่ะพ่อสมบูรณ์แม่กันตีเรียบร้อยแม่ตาคำนันตาบ้านเราปักก้อยอันนี้ดับปูนเด้ออุทิศไปส่วนบุญส่วนกุศลหาพ่ออุ้ยคำแม่อุ้ยตันแม่บัวถาติ่งกวาง100 บาทม่อนพี่น้องมันแม่ล่าอันกะอุดปันนะกันเนี่ยอุดปันอุดทำให้ปันเป็นนั้นญาติลูกพี่ลูกน้องกับพ่อกับอุ้ยอันก็จะสร้างน้อยนะไว้ตรงประสางกันน่ะอันกะแสดงว่าพี่น้องกันกะตะกอนตู้กับไปอยู่ด้วยแม่นนั่นน่ะกองข้าวกองน้อยไปน่ะแม่นมดพี่น้องกันแถวนั้นน่ะสาธุแม่ตาคำนันตาบ้านเราปอกไว้เด้อขอถวายไว้ป้านหน้า100 บาทเอานี่พระพานุวัตรแม่พระอาจารย์พานุวัตรพันตะถาโยเอาทิศเพื่อแม่จันฟองอินตะเล็กก่อนน่าจะเป็นอินตะเล็กเนาะ200 บาท
นายประธานนางแสงล่าสุภาตานไปหาคุณป้อวงศักดิ์สุภาแม่สุพรรณสุภาเหล่าประกอย100 บาทนางแสงล่าสุภาญาติตานไปหาญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรเทพบุตรเทวดาบ้านเรา100 บาทอันนี้มาจากบ้านเราประกอยเนาะตานไปหน้านายณรงค์สุนาปันมาเรือนบ้านห้วยเป่ายง100 บาทโอ้อันนี้ที่เขียนร้อยนี่เป็นว่าถ้าแต่งหนีอะไรด้วยเนาะตารางเมตรละ200 บาท190 บาทตึงทรายตึงเรียบร้อยเขาบอกที่ว่า200เนาะถ้าต่างมาทางเพศเนาะนั่นสตางค์ตู้จะได้ไปจ่ายว่าเอาบินบนมาฮื้ออะไรเดี๋ยวมีสตางค์จ่ายได้ฮื้อกรรมการไปจ่ายสตางค์ส่วนของนั้นถนนนะมาฮื้อตู้นะตู้พอดีเพิ่นมาทวงสตางค์ละกาตัวนอนมีสตางค์ทุกคนเดียวติดหนี้เพิ่นอยู่15,000อยู่ยังอันนี้ละบางอันก็มีมานก็มีสตางค์นะก้นลงเสร็จพอออกแล้วเนาะนายนพดลนางมริษาตะมาบ้านดงป่าซางสันปะตองทำบุญปริวัติกรรม50 บาทอุทิศส่วนบุญส่งกุศลไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเทพบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์น้อยใหญ่พ่อวิรัตแม่วงเดือนคำน้อยนายพักพลคำน้อยดงป่าซางทำบุญเข้าปริวัติกรรม40 บาทตานไปหาพ่อเกิดแม่เกิดตัวนอนเอาเพถ้าตัวนอนมาเพเลยกำลังรวบรวมอยู่กำลังรวบรวมที่เหลือที่ขัดที่เหลือก็อย่าฮึมาขอกรรมการนี่ละตึงหมอที่ไหนละสตางค์เนี่ยพ่ออินทร์แม่ทองสายสุรินตะเนาะนางสุกัญญานายสวัสดิ์นายสัตวัฒน์สุรินตะบ้านดงป่าซางสันปะตองร่วมทำบุญ40 บาทอุทิศส่วนบุญส่งกุศลไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเทพบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายคุณลุงประยุทธ์ ป้าอุไรดนอารมณ์กันเนาะ100 บาทเดี๋ยวนายรัตนเวชทึกปายอายุที่ไปหาเจ้ากรรมนายเวร100 บาทนายรัตนชาติทึกปายอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวร100 บาทแม่นายศรีสวัสดิ์นางปนอมทึกปายอุทิศเพื่อเจ้ากรรมนายเวร100 บาทอันนี้กรรมการเพิ่นเอาไปแล้วอันนี้ไม่ได้แกะด้วยกันโอ้แนมขางตกใส่หัวป๊อกปักเลยนะนายพี่น้องไตเนอนี่นะพี่น้องไตนายนางหอมพี่น้องไตอุทิศไปหาพ่อลุงปั่นนี่เนาะ20 บาทสาธุนะพ่อลุงปั่นเนาะพ่อลุงปั่นแม่ทองคำแม่พ่อทองคำแม่เสาคำดีสุวรรณร่วมทำบุญ100 บาทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาพ่อแม่เกิดแม่เกิดเทพบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายอันนี้100 บาทตั้งหลายหมูแม่นักการเนาะเขียนที่นี่แม่กนกรุงธรรมะปวันทำบุญไว้ไปภาคหน้าจำนวน100 บาทอันนี้บ้านดงป่าซางอันนี้จะตุปัจจัยมีท่าตายอยู่ข้างนี่อ่านไปแล้วนี่อ่านแล้วนี่อันนี้มีอยู่ข้างในมีนี่อ่านเรียบร้อยแล้วเนาะนี่อ่านต่อไปเลยนะขอประสานโมทนาแต่นอกจากนั้นไม่มีนางสาวกมลพัฒน์ทำแสงอรุณก่อนนะกมลพัฒน์ทำแสงอรุณอุทิศแม่พุทธลุนแก้วอันนี้มีอยู่น้องตะกี้อุทิศไปให้พ่ออุ้ยมนแก้วสุริยะนางสาวกมลพัฒน์ตะกี้สาธุทำไมตึกใจไม่ไหวเรื่องว่าแม่เพชรแม่เดี๋ยวก็พูดก่อนนั้นนึกหมอกจ้ะกำลังแม่ต้อยอีกกันเข้าใจอีกดีกว่าเขากำลังนึกอีกกับบอกชื่อให้ก่อนกันบางทีมันชื่อหลายชื่อแล้วแม่แม่ต้อย
ก็โดยรอน้องกมลนางสาวกมลพัฒน์ตะกี้เนาะอุทิศคือแม่ชีเรือนชัยนันท์อุทิศไปคืออุ้ยแก้วพรหมเสนอุทิศไปคืออุ้ยนามพรหมเสนเนอะแม่บัวม่วยแม่บัวผินยะอานันต์บ้านดงป่าซางเนาะอุทิศไว้ภายภาคหน้าที่สันปะตองนะร่วมนางจุดจตุรพรมุนรัตน์เนาะ200 บาทด้วยกันอันน่ะโยมจันทิพย์ตัวสวยงามเกินแม่บัวยามก่อนแม่บัวยามลุยจำวัน60 บาทอันนี้จะดูปัจจัยมีในซองเด้อบางทีก็เช็คด้วยกันเด้อส่วนที่พอดีแต่เจ้านี่เนาะประกาศประชาสัมพันธ์ไปทางสถานีวิทยุวันนี้เนี่ยกล้าตัวนอนตะวาเพิ่นมาทวงกับธรรมภาพ46,000แสดงวิ30,000 แปะไว้ก่อนเด้อญาติโยมก็ได้ยินเสียงวิทยุเอ็นดูตุ้ลุงนี่ล่ะขอช่วยคนเม็ด2 เม็ดโอนไปเข้าใต้บัญชีหลวงพ่อวะนะบอกว่าเข้าบัญชีหลวงพ่อสุขครูสุเมธธรรมสวีผมจะเบิกได้ไหมเนาะอันนี้เป็นบักกุ้มปนไหนเนาะวันนี้จะเสร็จแล้วเนาะปู่ตรวจนอนเสร็จแน่นอนนะมาเสร็จตัวเจ้าก็เสร็จละเอาจนเสร็จแล้ววันนี้นะพูดเพราะว่าเป็นวันออกกรรมจะยากการเนี่ยว่ามาได้ละไปเข้ากรรมออกกรรมกันละเนาะอันนั้นปตานโมทนานอกนั้นหมายมีพ่อน้อยสีแม่แก้วบ้านห้วยแก้วแม่วางอุทิศไปหานางสาวนีพุทธสอน50 บาทอนุโมทนาสาธุแม้นว่าท่านจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาญาติกาตั้งหลายเรือแหล่ที่ล่วงลับไปแล้วสู่ปรโลกไปหน้าแม้นว่าข้าเจ้าได้ตายไปเป็นเปรตผีตุกลีลำบากกันเข้าอยากอาหารฮ้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินอันก็ดีขอให้บุญกุศลทั้งหลายมวลผู้นี้จงได้ยกออกจากที่ร้ายได้พบค้าอยู่ที่ดีการว่าได้อยู่ที่ดีแล้วจงกลับกลายเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์เป็นเสือสัตว์อาสนะท้าวรปราสาทราชมณฑลเอาเช็คกับมันมีอยู่2 ในตรงนี้ที่นี่ก็มีที่นี่แล้วเป็นมาเรียบร้อยละตึกไหนนะลืมไปฮะแม้นว่าเขาเจ้าได้ตายไปเป็นผีทุกข์กะลีลำบากกันเข้าอยากอาหารฮ้อนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินนั้นก็ดีพอให้บุญกุศลทั้งหลายมวลพวกนี้จงได้ยกออกจากใจร้ายได้คนทายให้อยู่ที่ดีเนาะกันว่าได้อยู่ที่ดีแล้วจงกลับกลายเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์10 ประการเป็นอลังการอันประเสริฐไปหลอดเมื่อเจ้าก็ขอให้เป็นข้าวงายแม้นว่าไม่ไปหลอดเมื่อควายก็ขอให้เป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้าอย่างแม้นว่าไปหลอดเวลาเมื่อลุ้นขอเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์10 ประการจากนั้นไม่มีพ่อน้อยสีแม่แก้วแม่วางตานหาพ่อเกิดไม่เกิด50 บาทร้อยตำรวจเอกณัฐพรแสนสุขบ้านห้วยเป่ายงพร้อมครอบครัวปู่จาว่าวนี่ปู่จาว่าวเนอะ100 บาทพลุไฟแห่ง100 บาททำถนน100 บาทรถบริษัทจักออกมา100 วันก่อนเป็นยังเอาใส่ตัวกันเนี่ยถ้ามันบอกกุ้งปล่อยไปเบิกกับพ่อหลวงกันเลยเนาะ10 ตำรวจเอกเอกรินทร์อินทยศพร้อมครอบครัวเนอะทำบุญว่าวไฟพลุ100 บาทสร้างถนน100 บาทรวมเป็น200 บาทอันนี้สตางค์มีในนี้เนอะนอกนั้นไม่มีนายนครนางทองพูนนายณัฐพงษ์วงศาอินอุทิศให้พ่อเถื่อนพ่อเถื่อนแม่พ่อเถื่อนนะพ่อเถื่อนแม่พาเศรษฐรา100 บาทบ่เต้าแต่นั้นก็ไม่มีนายนครนางทองพูนเนี่ยองค์คนเดิมอุทิศไปหาพ่อรัตนาวิชาญนางสาวราพีวงศาอิน100 บาท
อันนี้ก็หมายมีไอ้ทรัพย์เนาะนายทรัพย์นางแจ่มจันทร์นางแจ่มจันทร์พรหมาล่าตานไว้ภายหน้า100เจ้ากรรมนายเวร40 บาทตานไปนายวิรัตพรหมาล่าตานไว้ไปภายหน้า50 บาทเนาะเจ้ากรรมนายเวรแห่ง20 บาทเป็น210 บาทสาธุอนุโมทนาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลตั้งหน้านี้ก็จะไปจะตันไส้ตันแตนตันไส้ตันแตนก็มาร่วมกันได้ที่กองอำนวยการปตานุโมทนาในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระมหาณัฐพงศ์ทิตะวังโสวัดกิ่วหลวงอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางร่วมทำบุญถวายภัตตาหารและทำบุญค่าน้ำค่าไฟ 1,000 บาทกราบอนุโมทนาสาธุนะครับท่านอาจารย์ในเมตตาบารมีธรรมท่านอาจารย์พระมหาณัฐพงศ์ทิตะวังโสแล้วก็ท่านใดญาติโยมปูจาได้ใบสีจะไปปูจาพระพุทธรูปเจ้ากันใจจะไปปูจาหลวงพ่อเจ้าพ่อหลวงพ่อปู่ฤาษีกุศระมุนีหลวงพ่อหลวงปู่ชีวกกมารพัฒน์เจ้าของตี้ของตางของวัดมอฤาษีอันนี้แม่เลวพ่อประเวศแม่เรวดีพรหมาล่าอุทิศไปหาพ่อฝันแม่จันกุณาศรีอุทิศไปหานายนครกุณาศรีเทพบุตรเทวดาจำนวนเงิน300 บาทให้ประเวศแม่เรวดีนายวุฒิชัยพรหมาล่าถวายทานไปไว้พระภาคหน้าพ่อเกิดแม่เกิดเทพบุตรเทวดาจำนวน100 บาทอันนี้นี่ซองเปล่าถ้าซองเปล่าก็ใส่นี่เนาะแสดงว่าเพิ่นจกออกไปแล้วหลวงพ่อหมายเลข45เนาะหลวงพ่อเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อหมายเลข45ทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟสั้นใต้ตันแตนว่าไปแตนเพิ่นก็ละเพิ่นได้ว่าสักคำเพิ่นมาเฮือเพิ่นยงเฮือก็ใส่ไปเถอะเอาละสอบต.สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลไอ้ประชันแม่กาบแก้วเล็กกุลทำบุญพร้อมด้วยครอบครัวทำบุญพร้อมครอบครัวบ้านห้วยเป่ายงเป็นศรัทธาวัดหมอฤาษีนี่ละวัดหมอฤาษีนี่มีคณะศรัทธาอยู่3 หมู่บ้านด้วยกันที่เข้าจริงๆก็2 หมู่บ้านนี่ละตอนนี้พ่อหลวงถึง2มาตึงวันพ่อหลวงบุญสินปันมาเรือนรับพ่อหลวงเอาทิศจาใจเพิ่นมาช่วยกันช่วยงานไปด้วยกันไปเอาเฟืองก็ไปด้วยกันไปไหนก็ไปด้วยกันก็กลุ่มลุ่มลากันไปช่วยอุดหนุนคุ้มจูวัดวาอารามอบต.ประชันก็เหมือนกันอุทิศไปหาพ่อน้อยแม่ต่อมบ้านห้วยปายงสอบต.ประชันนางกับแก้วเลขกุลอุทิศไปหาพ่อน้อยแม่ต่อมเลขกุล100 บาทอุทิศไปหาแม่นวลจันแดง100 บาทรวมเป็นเงิน200 บาทแม้นว่าพ่อน้อยแม่ต่อมก็ดีแม่นวลจันแดงก็ดีอยู่ที่ไกลขอมาปัตตามหาภูลูกหลานลูกเต้าได้ตามไปหาแล้วแม้นว่าอยู่ที่ไกลสุดวิสัยบุญกุศลนี้ไปบ่รอดบ่ถึงก็จนเต็บตายมเหสิกานำมาบุญกุศลนี้ไปบอกกล่าวคือพ่อน้อยแม่ต่อมแม่นวลจันแดงแม้นว่าได้อยู่ที่ดีแล้วบอกขอให้บุญกุศลนี้ไปไปเติมไปตุ้มไปเติมให้มันนักให้มากกว่าเก่าขึ้นลอยเต้าปันทีนี่เนาะขึ้นลอยเต้าปันปุ๋นปางเมื่อลุนมาล่าขึ้นไปสู่ยอดมหาเนรปานนี่คนว่าพ่อหลวงมูลนนทธรรมพ่อหลวงอดีตพ่อหลวงบ้าน
ปากกลางสามัคคีเขาเนี่ยพร้อมครอบครัวอุทิศไว้ภายข้างหน้า100 บาทด้วยกันสาธุส่วนดังที่พายาปักยอดนะยอดเองเนี่ยมีบาเต้าบาแตงบาแฟงบาฟักนี่นะตาลไส้ตาลแตนในเรือหันนะก็ไปปักเอาเองเด้อใครต้องการที่จะมาปูจาเนอะปฏิทินนี่นะที่ว่าเรือให้มานักแล้วเนอะเรือให้มากี่แผ่นละเนี่ยโอ้เรือให้2 แผ่นแล้วเนอะนะเรือให้2 แผ่นแล้วนะของวัดพระธาตุดอยจอมพอหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมดินวัดก่อนเพิ่นก็มาแล้วก็เอาน้ำไอศครีมมาถวายพระคุณเจ้าโดยมีครูบาอาจารย์นี่มดเลยครูบาอาจารย์ที่ออกสถานีวิทยุนะตุลุงเชื้อก็มีนะเนี่ยได้ออกได้ดีก็เปิดเฮ้ยพอท่าเราอยู่มาเมื่อเดิมนะก็มาออกปฏิทินก็เปิดก็หรอแต่ว่าอาศัยบารมีธรรมของครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งแหล่ทุกตนทุกรูปหมดกันตรงประเด็นนี้มี24 รูปนะเนี่ยในรูปเนี่ยมีท่านอาจารย์สาธิตธีรปัญโยนะปุจจานี่อ่านหนึ่งสตางค์ใส่ในหีบเลยไหมมีหมดเลยมีอาจารย์สาธิตพระครูสุมเมธพระครูชลทานพิทักษ์ตุลุงแดงพระครูอภิวัฒนวิกรมพระครูสถิตสารคุณพระครูสังวรศิลพิลักษ์พระครูกัลยาณปราโมทย์ที่อาจารย์นลินพระครูวรนาถวรธรรมนาถพระครูสิริธรรมบัณฑิตพระครูอุดมศิริทัศน์พระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางพระครูวินิจศิลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจวัดฝ่ายหินพระครูปฏิภาณธรรมทินตุลุงดอยวัดพระธาตุจอมพ่อพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือพระสมุชัยวัดนาคเสโนตุลุงยองพระครูบวรธรรมาภิรามท่านอาจารย์วรรณชัยครูบาวรรณชัยชยานันโทวัดพุทธศรีกรีพระมหาเสาแก้วสาธุเอาแล้วเดี๋ยวอ่านก่อนเดี๋ยวมันจะหมดละถ้าอาจารย์มหาสมชาติชาตาปัญโยพระครูพระธนัชชาท่านอาจารย์พงศกรธรรมติโปตุลุงเชื้อพระครูสังฆลักษณ์สมุสุเมธมินิหมดเลยสาธุเอาทำบุญตัวหน่อยกันมานี้ทำบุญตัวหน่อยพ่อโกนแม่ยองคำอินทับปานพร้อมครอบครัวทำบุญตัวหน่อย500 บาทสาธุจะมาไว้จะมานี่ที่การไปเบิกกับกรรมการกูจะเท่าไรก็ได้เอาไปเลย10 บาทชาวบาท50 บาท100 บาท500เอานั่นกันมันมีนี่หมดวันดีตีแสงวันเสียวันนี้โอ้มีปฏิทินนี่ไม่ต้องไปถามละพุ่นของตุลุงดอยพุ่นเอามาฮื้อตีละพุ่นเอามาฮื้อตีละเนี่ยตุลุงก็มีฮั่นธรรมภาพนะพอเถอะองค์ไหนบอกพุ่นหมูจักบอกพุ่นหมูจักตุ๊กปี้ก็ได้ตุ๊ดน้องได้ประกาศละเรียบร้อยหมดสิทธิ์หมดใจร้อยแต่ที่อยู่นี่พ้นวางไว้นี่ยังว่าได้สอบต.เพนแสนสุขได้เลยละถวายเทพบุตรเทวดาพ่อเกิดแม่เกิด100 บาทเจ้ากรรมนายเวรตานไว้ปะหน้า100 บาทเพื่อนมาต่อว่าละมันมีจำกัดเพื่อนถึงว่าหรอมันมีจำกัดเนี่ยถึงว่าแล้วครูบาอาจารย์ที่ออกวิทยุมีฮันโมดโอ้นายอุดนางบัวเงินใจชุ่มใจทำบุญต่อหนอน500 บาทสาธุวัดพระราชจอมพอครูบาตุลุงดอยพระครูปฏิภาณธรรมทิน
ครูบาอาจารย์ที่ออกวิทยุมี5 หมดมีทั้งหมด24 ตนแล้วบอกครบนะคือที่ถ่ายรูปเนี่ยคือไปงานวันเกิดหลวงปู่ก็ครูตัวลุงดอยแล้วก็ไปนั่งไปเพิ่นตัวลุงดอยก็บอกว่าครูบาอาจารย์ที่ออกสถานีวิทยุโดยกันให้มาถ่ายรูปเด้อต้นลุงจะเอาลองทำเป็นปฏิทินนี่หรอพอดีก็ได้โอกาสจะมาไปตัวก็ได้ถ่ายตัวฮะเนาะมีหน้านะมีจำกัดตอนแรกก็นึกว่ามี2 ปึกเป็นว่าเพื่อนอาถวายอาจารย์วรรณชัยเป็นปึกนึงก็เลยไผ่จ้ากับมดอดด้วยเนี่ยก็เลยว่านะอ่านบาลีอ่านเวลาบาลีไม่เคยคอยใครรถเมล์เรือไฟก็ไปตามการเวลานี่หรอมัวชักช้าอืดอาดมากจะพลาดปรารถนาเนี่ยแล้วจะมานั่งโศกาโอ้อนิจจาข้ามาช้าไปแล้วระหว่างมาช้าไปพ่อหลวงประสิทธิ์ก้อนสุรินทร์พ่อหลวงเก่าเหมือนกันเนาะพ่อหลวงพิสิทธิ์สุรินต้าเขาก็สุรินทร์มาฮาราบ้าไปเลยพ่อหลวงพิสิทธิ์สุรินต้าพร้อมครอบครัวอุทิศไปข้างหน้า100 บาทอุทิศไปหาพ่อนานพัดแสนศรี100 บาทอุทิศไปหาแม่ฟองแสนศรี100 บาทอุทิศไปหาพ่อแสนสุรินตะ100 บาทอันกันอันนี้ตอนไหนหมดมันมีกระซองนะอันมีชื่อเนอะพ่อหลวงประสิทธิ์อุทิศไปหาแม่เพชรสิทธิตัน100 บาทพ่อหลวงพิสิทธิ์ก็อุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวร100 บาท1 2 3 4 5 6 7 700เนาะรวมแล้วแก้วเด้อพ่อหลวงพิสิทธิ์พ่อใช้แม่แปลงตะกี้เนาะมาเพิ่มเติมเนาะตามไปแล้วตะกี้ตู้ลงประกาศอาตมาว่าประกาศไปว่านึกไปถึงก่อนจะนั่งละนึกถึงกันพ่อบุญชัยชนะเนาะพ่อบุญนั่งเงาะนั่งรอกันว่าจะละนั่งรอกล้องเอาปิ๊กไปก็เลยปิ๊กแม่ใหม่ว่าอุทิศไปหาพ่อบุญชัยชนะแห่ง40 บาทเด้อประตานโมทนาเด้อพ่อบุญชัยชนะมารับประตานโมทนาตัวลูกหลานลูกเต้าอุทิศไปหาแล้วอาจารย์วัชรินทร์อาจารย์แก้วไม่ได้เขียนสักคำจำมาเถอะอาจารย์วัชรินทร์จันแก้วอย่างเนี้ยลองอ่านให้ฟังหน่อยเนาะมันอ่านว่าอะไรเงินสดตันซ่าตันแตนแม่มะลิบัวสังพร้อมลูกหลานเด้อตันซ่าตันแตนแห่ง100 บาทนะแต่ว่าไปเตียวมาแม่มะลินามสกุลยังไปสะดุดนะบัวสังอีหรอ มันอยู่ที่ปลายปากนะเนาะมันอย่างนั้นแหละบางทีก็เวลาเรามีการมีงานมันก็ยุ่งสมองนักบางทีก็ลืมไปก็มีคณะศรัทธาขนาดแน่ตัวเก่ายังจำไม่ได้เนาะขนาดอยู่ด้วยกันได้นึกชื่อหอกว่ามันธรรมดาเนอะจะจานไส้ตันแตนก็ดีก็น้ำก่าไฟก็ดีตามจิตเจตนาศรัทธาเนอะที่แม่ทิศแม่ทิศอยู่นี่กับคณะแม่วางเนอะเพิ่นแบ่งพานใบสีนะพันใหญ่พันน้อยก็มีตามจิตเจตนาศรัทธาพันใหญ่นี่ก็500นับแปลก็มีให้กุญแจอะไรนะตามเจตนาถึงพันใหญ่ก็มันนักหน่อยตามเนอะตามสักตามฐานะเนอะทำแล้วหรออันนั้นแม่ลำจวนพิมสารนายธรรมศักดิ์นางสุนันทาจันเนี่ยนะจันกลางลักษณะมันหายไปไหนเขาอ่านแต่เขาจะอ่านเป็นจันกลงเลยแล้วไหนสระอามันหายอุทิศไปหาพ่อหลวงสุกิจพิมสารเนอะ100 บาทค่าน้ำค่าไฟฟ้า50 บาทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาพ่อปีแม่ปุ๊ก
หรือว่าพ่ออนันต์แม่ปุกพิมพ์สาร100ริดไปหาอุ้ยคำเนาะอุ้ยคำอุ้ยผา100เจ้ากรรมนายเวร50 บาทอุทิศไว้ไปภาคหน้า50 บาท100 200 300นะ400ประมาณ450 บาท500แต่ที่แม่ลำดวนแม่ลำจวนนะชื่อเพิ่นของแม่จวนนะแต่ความจริงชื่อแม่ลำดวนเนาะประมาณ500 บาทนะ450ในเขียนนี้เนาะบัดนี้หมายมีนายสายยันน้องเมินนะกาดแรงสีแยกน้อยกาดแรงสีแยกน้อยจำตองเด้อทำบุญค่าอาหารพระเจ้าประสงค์100 บาทวันนี้ธรรมาภาพก็เป็นโฆษกนะโฆษกตุลงนันวันนี้เป็นวันพระวันศีลวันนี้เป็นวันพระวันศีลเพิ่นมาบัดได้ต้องรับฮือปอนคณะสัทธาที่วัดพระดาษน้อยๆนี่นะโอ้วันนี้วันศีลเราขี้ค่ำแล้วก็หลวง ก็ว่าเราก็ว่าเนาะน่าจะเป็นแฮม15 ค่ำนะสุดท้ายละมันจะเป็นเดือนออกแล้วนะก็หลวงสมบูรณ์ว่าใดอาจารย์วัชรินทร์จันแก้วอาจารย์วัชรินทร์จันแก้วในน่าจะเป็นธรรมาดลติดข้ากุลกะวินยักกุลกะครอบครัวนะวินยักกุลแม่นะเนี่ยวินยักกุลนามสกุลวินยักกุลถูกต้องหลักคำรูปเนาะครอบครัววินยักกุลทำบุญอุทิศ1,000 บาทเนาะเนี่ยเอา 1,000 บาทโอ้ประธานอนุโมทนากับอาจารย์วัชรินทร์อาจารย์แก้วแล้วก็ธรรมาวินยักกุลเนาะอันนี้ผ่านก็โอ้สาธุยังไม่ได้ตั้งใจเด้อแม่จันเนาะโอ้แม่จันเรือนใสเด้อโอ้มาละสาธุแม่จันเรือนใสมาทุกปีละวันเวียงตากการแม่จันเรือนใสพร้อมด้วยลูกหลานตั้งหลายบ้านเวียงตากการนะเวียงตากการสันแห้วเนี่ยนะก็ดังเดียวกันนั่นเนาะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาปู่ย่าตายายป่อน้อยอินแม่บางป่อบุญเรืองนายอานนท์เรือนใสผู้ล่วงลับไปแล้วขอบุญกุศลนี้จุ่งไปจูจอดลอดถึงยังดวงวิญญาณของเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ100 บาทแม่จันเรือนใสป่ออุดมแม่เทียมป่ออุดมแม่เทียมวันแม่เทียมวันพุทธวงศ์โอ้นี่เจ้าของบ้านทุ่งเรดิโอเนอะเนี่ยเสียงอาตมาภาพก็ออกมันกันบ้านทุ่งเรดิโอสันปะตองนะบ้านรู้สึกว่าบ้านตุ้งเซี่ยวบ้านสันปะซักเนาะเอาสาธุพ่ออุดมมาแล้วดอกไม้นี่ของพ่ออุดมเขาเนอะเนี่ยดอกไม้ที่ประดับนี่นะดอกไม้ที่ประดับที่เนี่ยวิหารหลวงนี่นะพ่ออุดมพ่นปลูกกุปีพ่นจักกะไว้เลยว่าเดือนธันวาเดือน12 ธันวานี่งานวัดม่อนฤาษีพ่นจะเพาะต้นไม้ดอกไม้ไว้คือออกเป๊ะพอดีเนี่ยคือออกเป๊ะพอดีเนี่ยพระอุดมเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่ใส่ใจเพื่อจะปลูกต้นไม้ไว้ออกให้มันออกเป๊ะพอดีเขาไม่ต้องไปซื้อพ่ออุดมเอามาเองเลยพ่ออุดมแม่เทียมวันนี่นะพ่ออุดมเทียมวันบ้านทุ่งเรโอ FM 89.90 เมกะเฮิรตซ์ตำบลบ้านกลางอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่เนอะโทรไปหาได้053-481-384พ่ออุดมแม่เทียมวันพุทธวงศ์เจ้าของบ้านทุ่งเรดิโออุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดแม่เกิด100 บาทแล้วพ่ออุดมแม่เทียมวันพุทธวงศ์เหมือนกันเอาทิศไปบ้านหน้าแหม100 บาทเป็น200 บาทด้วยกันขอเปลี่ยนแปลง อันนี้ขอเปลี่ยนแปลงเนอะขอเปลี่ยนแปลงงานเข้ากรรมวัดวังขำป้อม
จากวันที่5ถึงที่10 มกราคมนะดูเจ้าติดงาน1 ถึง 5ผู้หลวงบนตอนแรกมันจะเป็นวันที่1 ถึงที่5เนาะกลายเป็นวันที่5ถึงวันที่10เนอะตัวเจ้าคนเจ้าวาดคนติดการติดงานเนาะเลื่อนเป็นวันที่5ถึงวันที่10 มกราเนอะวันนี้ตอนแรกเพิ่นกำหนดการว่าที่1 วันที่5เนาะก็นี่ตัวนี้หลวงพ่อโสภาอรุณโนมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์มาอยู่วัดอยู่วาวัดมรสีนี่ละเขาที่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้คือไปหายมป่อบายมนางตันรุ่งเจ้าไอเวรทั้งหลาย500 บาทด้วยกันนางธัญของนักศึกษาออกเลยยังประสบการณ์เนี่ยซีมันหนาเอาใส่บุญกันนางธันรดีตาบุรีบ้านละปูนแลนด์แอนด์เฮาส์บ้านต้นทงอำเภอเมืองจังหวัดปูนชำระหนี้สงฆ์100 บาทสาธุนายดำนางพี่น้องไตเด้อนี่นะพร้อมด้วยครอบครัวตานไว้ภายหน้า100 บาทนายประสิทธิ์นางแสงวินปัญญาอุทิศประเฮือป่ออ้ายแม่ป่าปัญญาบ้านห้วยทาง40 บาทนายสนิทคำหมื่นยองนางสาวเยาวรักษ์ด้วงสุขอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรอันนี้บ้านเหล่าเป้า40 บาทนายทองสุขนายสังทิพย์คำหมื่นยองอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวร20 บาทปอดอันอุทิศไปหาพ่อทิพย์แม่กองคำหมื่นยองแห่ง20 บาทคนเดียวกันเนาะอุทิศไปหาพ่อตาอุ้ยตาอุ้ยใจอุ้ยปันอุ้ยจำบ้านห้วยทาง40 บาทในประสิทธิ์นางแสงบินปัญญาอุทิศไปเฮือพ่อปันแม่ดีวงคำปั้นบ้านห้วยทางแห่ง40 บาทอันนี้นี่เรียบร้อยไปละกรรมการได้จดเอาลายหมายเอาชื่อเอาสตางค์ใส่ตู้แล้วเอาสตางค์ใส่ตู้เรียบร้อยแล้วนายสมบูรณ์นางแดงสิทธิกิจบันตาล้ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาพ่อสุขแม่นางแดงซอน100 บาทนี่ก็ตะกี้ให้อันนี้ก็ให้พ่อหลวงสมบูรณ์ตะกี้เนาะนามสกุลเนี่ยก็สิทธิกิจอันนั้นจารีกันเนาะอันนี้ไอ้สมบูรณ์นางแดงสิทธิกิจเนาะตะกี้อาจารย์ลีกันเนาะอุทิศไปหาพ่อสุขแม่บางแดงซอน100 บาทแม่เพ็ญศรีอย่างเนี่ยอ่านให้ฟังเอาไหมแม่มาลีอินทวงศ์แม่มาลีอินทวงศ์อุทิศไปให้เจ้ากรรมนายเวรแห่ง40 บาทน่าจะเป็นอุปถัมภ์อุปถัมภ์อีกกันเนาะพวกเราก็ใส่แว่นตาเลยฮะเอาก็มาใส่แม่เพ็ญศรีอุปถัมภ์อีกกันเนาะน่าจะใจนะถ้าบัดใจก็มาบอกกันเลยแก้ไขนะมันบัดใจเนี่ยมันกระเดียวคนเอาไปเขียนในสุวรรณประตานหลับเงินหลับคำนี่นะเพราะว่าจดชื่อไปละจดเอาลายไหมเอาชื่อไว้ใส่ในสุวรรณประตานเนี่ยแม่เพ็ญศรีนามสกุลบรรทุกมาใจเนี่ยเนาะมาถึงสักกรรมมาใจสักกรรมเนี่ยมันเดี๋ยวเนาะแม่เพ็ญศรีอุปถัมภ์เจ้ากรรมนายเวรก็เกิดอุทิศไปหาพ่อรีอุปถัมภ์เนี่ยแม่แต่หันอุทิศไปหานายสงกรานต์อุปถัมภ์อุทิศให้แม่ทำขามอมอุทิศไปหาแม่หลวงแม่หลงชัยพนัส1 บาท100 บาทค่าไหนๆมันก็ได้ไม่ดินางแสงคำมาวิเศษคุณถวายทานให้พ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรตั้งหลายจำนวนเงิน100 บาทเนี่ยพยายามอ่านให้มันเสี่ยงเพราะว่ากับเดียวอาจจะได้ขึ้นทางบนเลยมั้งวันนี้ตุลุงยองก้นเป็นวันพระวันศีลก้นมาวันนี้ก็ตุลุงเชื้อจะเป็นตึงกินตึงทรงตึงกินแล้วนางเอาว่าไงสู้ๆกันรีบโพกันมาเลยบอกว่าสู้ๆกันเลยรีบโพมาด้วยกัน
นั่นกันแสงคำมาวิเศษคุณด้วยชะตางเมืองเฮาแม่แสงคำมาวิเศษคุณตานไปหาพ่อสุขแม่คำวิเศษคุณพ่อบุญศรีแม่จมชัยมูล40 บาทแม่แสงคำมาวิเศษคุณตานไว้เพียง100 บาทรวมแล้วเป็น140 บาทเด้อปัตตานุโมทนาสาธุยืนปลืมหนังเนี่ยยืนปลืมหนังหนังดีกว่าเนาะต้องคนไทยทอดสดเลยนะต้องถ่ายทอดสดเลยเอาหนังดีๆงามๆเลยเหรอหนาวก็หนาวเย็นจิรีเนอะคณะสัทธาผู้ฟังก็ดีศรัทธาทั้งหลายทั้งบ้านก็ดีเนอะรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะอาตมาภาพก็โอ้ยตื่นตั้งแต่ตี 2แต่เช้าตะกี้แม่ก็บ้านให้บ้านดงป่าซางบ้านว่าโอ้ตะกี้เจ้าแม่ฟังอยู่เลยเนาะฟังตั้งแต่ตี 3ละเนี่ยฟังตั้งแต่ตี 3บ้านดงป่าซางเจ้าตะกี้เพิ่นมาพี่น้องสันปะตองดงป่าซางบ้านน่าจะเป็นตำบลบักคุงหวานตะกอนเป็นบักคำหลวงเนอะตะกอนจะเป็นตำบลบักคำหลวงโมดเนี่ยบ้านเก่าบ้านอุ้ยบ้านอุ้ยของอาตมาภาพเนี่ยบ้านดงปังยิ้วดงประสางนี่นะแล้วก็ย้ายกันออกมาหมู่พี่น้องเนาะกลับมาได้แฟนบ้านปากตางสะบะคีต้องอาตมาก็เลยเป็นคนหลายที่หลายตางเป็นคนทุกที่ ท่านเป็นคนที่ไหนคนทุกที่นะกันเนาะเป็นคนทุกที่ทุกตางละไปใหญ่อยู่ที่ไหนก็เป็นคนนะอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนาะอาจจะตันไส้ตันแฮม3 วันนั่นเนอะคณะสัทธาวันนี้วันที่20ในพวก21มดวันที่22ช่วงมาเจ้าก็เป็นว่ามดเสี่ยงละเมื่อทำบุญใหญ่ทำบุญใหญ่หลังจากที่เจ้าพระเจ้าประสงค์เพิ่นออกกรรมเรียบร้อยแล้วเพิ่นออกกรรมเรียบร้อยแล้วก็จะได้ทำบุญใหญ่ในช่วงเจ้าได้ทำบุญใหญ่ในช่วงเจ้าของวันที่22จากนั้นพระเจ้าประสงค์แต่ที่อาตมาภาพพูดตะกี้เนี่ยบางรูปบางองค์บางท่านก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาไปกลับวัดวาอารามของเจ้าของที่เดิมบางองค์บางรูปบางท่านก็จะไปทุดงพูดว่าเนาะมาวันก่อนเจออาจารย์พระคุณเจ้าพูดว่าผมจะเดินทุดงอาจารย์ผมต้องมาเข้ากรรมก่อนเข้าปริวาสกรรมให้ชำระศีลให้บริสุทธิ์ก่อนว่าเราสบายใจเมื่อศีลาจารวัดเราบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วไปไหนเราไม่กลัวแล้วเราไม่กลัวเราถ้าอย่างนั้นมันเหมือนชะงักติดตัวระวังกันนะติดหลังมาชำระจิตเรียบร้อยแล้วก็ชำระศีลเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทุดงบางองค์บางรูปบางท่านก็จะไปเข้าปฏิบัติต่อเพื่อแสวงหาความรู้แสวงหาประสบการณ์เนาะจากนั้นหมายมีคณะสัทธานางพวงแก้วราชสุธรรมอุทิศไว้ภายภาคหน้า100 บาทสาธุท่านอาจารย์พิตวันอันนี้ของพิตวันกันสาธุตุพิตวันชื่อใจเหรอท่านตะวันเจริญตะวันธรรมวโรท่านตะวันเจริญธรรมวโรวัดฝ่ายหินเด้อนี่นะทำบุญนู่นทำบุญแหม200 บาท200 บาทอนุโมทนาสาธุในเมตตาบารมีธรรมของท่านอาจารย์ตะวันนะทุกปีตะวันเขาได้ละเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงของวัดฝ่ายหินของวัดฝ่ายหินเด้อเป็นเจ้าหน้าที่ถ่ายทอดสดทาง Facebook หลายตัวแล้วก็ลิงก์สัญญาณเสียงเนี่ยไปออกสถานีวิทยุต่างๆหลายสถานีด้วยกันสาธุเจริญพรโอ้น่าแกหมูจักไผ่สาธุวันนี้จะพูดไปอาจารย์โตลงเชื้อเนี่ยนายพงศ์มามีขออาจารย์ตะวันกิ๊บมันบอกประกาศไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว
ไม่มีแม่เกสรหวังดีเนอะบ้านเราปากกอแม่เจม90 บาทโดยกันอุบาสกปุณตันอุบาสิกาขันแก้วนรติกาบ้านเราปากกอแม่เจมทำบุญ500 บาทคุณกัญญาคุณกัญญาอีกเจทรงกัญญาทำบุญปริวัติกรรมเจ๊กับคุณเจ๊กัญญาก่อนแล้วกันเนาะครอบครัวพระมนตรีปูจันในวันนี้ก่อนครอบครัวคละมนตรีปูจากว่าวไฟเด้ออันนี้นะ100 บาทแม่บัวไข่แม่บัวไข่ริจาบ้านเราก็แม่เจียมทำบุญ300 บาทอันนี้อาหารเจได้ไหมแม่บัวถากุลนันกุลนันก็ได้นะบ้านเราก็แม่เจียมทำบุญไว้ภายภาคหน้า100 บาทนี่ก็อาหารเจแม่บัวคำทานาบ้านเราก็เมื่อแม่เจียมทำบุญ100 บาทศรัทธาแม่พวงแก้วล่าสุธรรมอุทิศไว้ภายภาคหน้า100 บาทแม่อมพรพรมจันใจอุทิศไว้ภายภาคหน้าพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวร100 บาทแม่น้อยอาจารย์อะไรอย่างอ่านอนงวดีก่อนเนาะน่าจะเป็นอนงวดีเกิดบุญมาอุทิศให้พ่อคุณแม่เงินศรีสารคามนายปราโมทนางบุญมาเด็กชาย2เกิดบุญมาเจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดแม่เกิดแถม100 บาทอันนี้เรียบร้อยอันนี้อาจารย์ฉลองเนาะจารุธรรมโมพัทยาในอยู่พัทยาชำระที่ส่ง200 บาทแม่พวงแก้วราชสุริมุทิศเจ้ากรรมนายเวร100 บาทอันนี้แม่พวงแก้วราชสุธรรมเหมือนกันอุทิศคือพ่อตาเนอะแม่ปลาราชสุธรรม100 บาทอันนี้สตางค์มีอยู่ในนี้นี่ในนี้แม่นางแพรลุงซื่อนายบุญธรรมสมใจนางเลิกลุงปางของครอบครัวทำบุญที่ดินเนอถวายอันก็ตัวนอนเนาะ1,000 บาทสาธุอันนี้น่าจะเป็นพี่น้องไตเฮานางแพรลุงซื่อนายบุญธรรมสมใจนางเลิกลุงปางพร้อมด้วยครอบครัวทำบุญเอาแปลงถนนเนาะแปลงถนนซื้อดินอะไรดินบล็อกแปลงถนนอันนี้วันนี้แยกไปนี่ก่อนที่คันไปบอกกับพ่อหลวงวันนี้สตางค์มีนี่เนี่ย30,000แล้วนะแปลงก้าฟอก46,000ก้าฟอก46แต่ว่าพ้นมาตัวเอาพ้นมาเพื่อจ่ายว่าสตางค์บอกกุ้มสกับเดี๋ยวไปซ่อมใหม่เนอะเนาะเดี๋ยวไปซ่อมแถมสัก10,000ปลายก่อนแม่อาบนพรมจันใจทำบุญว่าว100 บาทอันนี้เรียบร้อยไปแล้วสัญญาณระฆังกระดังก็แล้วเด้อสัญญาณระฆังกระดังแล้วก็เดี๋ยวเด้อพระเจ้าประสงค์จะได้เดินทางออกมารับบิณฑบาตรับเป็นคนของว่าปฏิกาหกเป็นผู้รับเป็นเนื้อนาบุญเนื้อคณะสถาญาติโยมเด้อก็เดี๋ยวเพิ่นมาพร้อมแล้วตู้เจ้าพร้อมแล้วตังบนพร้อมแล้วก็จะได้ดำเนินการไปตามพิธีการต่อไปพระนานจัดการเขียนหนังสือเรียบร้อยเด้อพ่อน้อยมนกองขันเก็บกังเทศได้วันนี้เจ้าของเจ้าภาพกันเทศเก่าเด้อพระนานแม่บุญวงดีก็เดี๋ยวพระนานจัดจุดเทียนอันนี้พอตัวเลยเรียบร้อยบ้านหนองตองเนอะบ้านสันกลางใต้บ้านสันกลางใต้เป็นเจ้าภาพเก่าเป็นเจ้าภาพประธานเป็นเจ้าภาพกันเต้นในวันนี้แม่บุญวงดีเพิ่นไม่ได้มาเด้อเพราะว่าเพิ่นเป็นกุ๊กมะเพิ่นนั้น
เป็นกระดูกพรุนอะไรนะแล้วก็ซ่อมไปโดนรถจนแหมหลังเลยนะอย่าใจแข้งสีขาวนะไปไหนก็สาวไปแป่งฮาวรอบบ้านนะแม่บุญวงดีฟังอยู่นี่นะเรียกว่าตุ้ลุงว่าไปเลยว่าจังหวะนะเขาว่าโอ้ไม่เอาผิดนี่โทรมาบอกแม่แพรลุงซี่ลุงซื่อแม่แพรลุงซื่ออุทิศไปหาแม่อ่องอุทิศลงรับไปแล้ว100 บาทแม่แพรลุงซื่อคนเดิมอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรก็เกิดแม่เกิด100 บาทแต่ที่ทำบุญถวายอันแป่งถนนนะซื้อดิน1,000 บาทแม่แพรนี่นะพ่อหลวงอุทิศแม่หลวงอารุณจาใจการไปหาพ่อหมื่นแม่แก้วนนทธรรมนางกาบแก้วนนทธรรมพ่อจูจาใจ100 บาทพ่อหลวงอุทิศแม่หลวงอารุณจาใจอุทิศไปภายภาคหน้า100 บาทแล้วก็อุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรแหม100 บาทรวมกันแล้วเป็น100 200 300 400 300สาธุอนุโมทนาเด้อกับพ่อหลวงมาถึงวันพ่อหลวงเฮานี่ต้องมาถึงวันพ่อหลวง2 คนเฮานี่นะพ่อหลวงบุญศิลป์ปันมาเรือนกับพ่อหลวงอุทิศจาใจเป็นผู้นำมีอาการก็ดีอยู่กับวัดกับวาอยู่กับวัดกับวาม่อนฤาษีมาตลอดเนี่ยแห่งบักที่ปีนี่พ่อหลวงเสียแห่งสักปี2 ปีก็ได้พ้นเกษียณละแต่พ่อหลวงอุทิศจาใจนี่อยู่แห่งพุทธ8 ปีอยู่แห่ง8 ปีพ่อดีแม่รัดกันทัดใจบ้านปากตางสามัคคีตานไว้ไปหน้า100 บาทเด้อว่านั้นเขียนชื่อเขียนอย่างเรียบร้อยเด้อก็เดี๋ยวต้องอ่านนะเขียนชัดเจนจะไปเขียนผิดไปอ่านชื่อญาติโยมผิดนี่พ้นเสียมาได้นะก็เดี๋ยวมาว่าใดไอ้จันไอ้จันไงชื่อทองอีนี่ไปเปลี่ยนเมื่อไหร่เราแล้วชื่อจันนี่เนาะแสนสุขนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันธรรมภาพนี่พ่อคนเป็นอ้ายแม่เป็นอ้ายของแม่นี่คนปักตังสามัคคีนามสกุลแสนสุขกาเนี่ยนะอะไรอย่างก็นนทธรรมเนี่ยนามสกุลใหญ่ก่อนมี3-4 ตระกูลเนี่ยปันที่วงปันที่วงพิมพ์สารอันเก่านี่ตัวนอนสาตัวสายนี้นี่คานไปเบิกกับพ่อหลวงก็ดีจะไปจ่ายแล้วไอ้จรันไอ้จรันแม่ขันคำนางขันคำพิมพ์สารพร้อมด้วยครอบครัวเด้อทำบุญต่อนอน400 บาทไอ้จรันแม่พี่ขันคำพิมพ์สารอุทิศไปหาพ่อปีแม่ปุกพิมพ์สารอุทิศไปหาพ่อบุญทับคำวังพฤกษ์จำนวนเงิน300 บาทอนุโมทนาเด้อสาธุสาธุตะกี้ว่าจะเอาไปอัพเนี่ยก็โทรศัพท์โทรศัพท์พอดีหมายเลขบัญชีของหลวงพ่อมีที่โทรศัพท์เนาะเพราะว่าจะบอกหมายเลขโทรศัพท์ไปหมายเลขอะไรก็หมายเลขบัญชีของหลวงพ่อพระพุทธเมธธรรมเสวีคนที่อยู่ทางบ้านก็ไม่ได้มาเนาะก็ไปอยากโอนเขาหันนายทองอินแสนสุขบันห้วยทรายประธานไปหาพ่อดีแม่นวลนายไพโรธแสนสุข200 บาทแม้นว่าดวงวิญญาณของพ่อดีแม่นวลนายไพโรธแสนสุขได้ตายไปอยู่ที่ไหนเนาะก็ขอให้ไปจูจอดรอดถึงยังดวงวิญญาณของเขาเจ้าเหมือนว่าเขาเจ้าได้ตายไปเป็นเผ็ดปีจุกกะลีนำบาตรกันเข้าจากอาหารก็ดีขอมารับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ด้วยแล้วก็มาเล่าแต่นั้นก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาประธานไปหาเจ้ากรรมนายเวรแหม40 บาทรวมแล้วเป็น240 บาทเนาะปูจาว่าวไฟเนอะปูจาว่าวไฟแก่นละ49 บาท
แก่นละ49 บาทแล้วพลุนี่แก่นละ199กับ200นะเนาะ49กับ50 บาททอนบาทหนึ่ง ตอนนี้ก็กราบนิมนต์นะครับกราบนิมนต์เป็นคอทรงไปเรียบร้อยกราบนิมนต์หลวงพี่หลวงพ่อพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์รีบเร่งหน่อยนะครับวันนี้มันหนาวได้ถ้าอยากแข่งไปหน่อยทุกเจ้าเขานี่ มันหนาวมันก็เลยมาให้ตวงซะเลยเฮ้ย ระฆังดังลิ้นจงจ๋าเราค่อยๆมาหนาวเนาะไม่ว่ากันนายอารุณให้อารุณนางวรรณกรมาปินตาให้อารุณนางวรรณกรก็เป็นเจ้าภาพกฐินปีนี้นะที่แล้วผ่านไปเนี่ยคนละแสนรอบได้ทั้งหมดทั้งมวลกันนี่5 เจ้าภาพได้500,000แล้วก็ศรัทธาหมู่เฮาทั้งหลายเข้าเจ้าทั้งหลายเนี่ยรวมกันได้200,000ฝ่ายรวมแล้ว700,000 กว่าบาทเนี่ยเพื่อจะมาแปลงก็ต้องว่าแปลงพนังแปลงอะไรอย่างแปลงกำแพงหน้าวัดตอนนี้ช่างกำลังทำอยู่พระเดชพระคุณหลวงพ่อแก้วพระคุณเจ้านะครับทุกรูปทุกองค์นิมนต์นะครับมานั่งพร้อมแล้วก็จะได้อธิษฐานกรรมฐานเสร็จแล้วผมจะได้ย้ายจากตรงนี้ไปอยู่ข้างบนเมื่ออยู่ข้างบนเสร็จเรียบร้อยไปเป็นพิธีกรทางโน้นแล้วก็จะมอบเป็นช่วงนี้มอบเป็นประเคนไม้ให้ท่านอาจารย์พระครูสังฆรักษ์วีระมาแล้วยังยกมือขึ้นหน่อยอยู่ไกลบ่หันอ่านมาแล้วเนาะนิมนต์นะครับนิมนต์เรียกพระได้ครับผม ช้างตกมันหันใส่ดุดไฟป่าร้องแปลนแล่นมากลางถนนหมายขยี้บี้บทพระทศพลแต่พ่ายมนเมตตาพระทรงญาณขอเดชะชัยชนะพระพุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแด่เราท่านทั่วทุกตัวตนเช้าวันที่20 ธันวาคม 2566 7:30 นาทีครูบาอาจารย์นักปฏิบัติธรรมผู้มีใจเด็ดเดี่ยวผู้ศรัทธาในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบพระมนัสสะทุกรูปสุรันธรรมของวัดม่อนฤาษีในงานปฏิบัติธรรมปฏิวัติกรรมประจำปี 2566 วันนี้ก็เป็นการประพฤติมนัสวันที่ 6 ของการเข้าอยู่ปฏิวัติกรรมรวมปริวาสอีก3 ราตรีก็เป็น9 ราตรีวันนี้แต่ยังไม่ข้ามนะครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลาอีก1 คืนหรือว่า1 ราตรีพอเช้าวันรุ่งขึ้นนะเช้าวันรุ่งขึ้นก็คือเช้าวันพรุ่งนี้วันที่21 ธันวาก็จะได้ยกระดับเป็นขึ้นเป็นพระอภาโลโหคือผู้สมควรแ
ก่การออกอัปพานผู้สมควรยกคืนหมู่สงฆ์เรียกเข้ามาในหมู่สงฆ์แต่ต้องผ่านการประพฤติของราตรีนี้ให้พ้นไปก่อนแล้วคณะปกตอาจารย์หรือพระอาจารย์กรรมก็จะดูความเหมาะสมตามฉันทามติ ยกท่านทั้งหลายกลับเข้าสู่เสมอสงฆ์ทั้งปวงด้วยความบริสุทธิ์ที่ท่านทั้งหลายได้ยอมจำนนหมายในการประพฤติรุทธานวิธีลดมานะละทิฏฐิตามพระบรมพุทธานุญาตตามพระธรรมวินัยยังอีก2 นาทีขอนิมนต์เข้าสู่ลานธรรมณโอกาสนี้จะได้ขึ้นสมฐานในช่วงเช้าสมาทานปิดวาจาแล้วก็ทางวิหารหลวงก็จะได้ประกอบพิธีด้านศาสนพิธีในการไหว้พระรับศีลการถวายสังฆทานการฟังสมโภชนียกถาแก่ครูบาอาจารย์คณะเจ้าภาพวันนี้มีท่านใดบ้างเชิญวิหารหลวงได้ประกาศขึ้นมาข้างบนทางด้านวิหารหลวงแทรกเข้ามาได้เลยจะได้ประกาศชื่อเจ้าภาพยังอีก1 นาทีก็จะได้ขึ้นกรรมฐานกันในระหว่างที่พระคุณเจ้าขึ้นกรรมฐานก็ญาติโยมให้นิ่งอยู่ในอาการอันสงบเจ้าภาพวันนี้ถวายภัตตาหารตลอดทั้งวันมีคุณวารุณีเตชะวุฒิพักษ์นางสาวจตุพรผงนิมิตชัยคุณเบญจพรใจคำอันนี้ทางคณะกรรมการก็อาจารย์นั้นเลิมได้นำรายชื่อขึ้นมาให้ที่บนปกยังอีกครึ่งนาทีเข้าสู่ลานธรรมหมดนะครับท่านที่อยู่ด้านในออกมาได้แล้วทางวิหารหลวงเชิญเจ้าภาพขึ้นมาข้างบนก่อนไหมฮัลโหลขอเจริญพรญาติโยมที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้เรียนเชิญเจริญพรด้านบนเพื่อจะเป็นคนจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จุดเทียนสัตพันธ์เจริญพรคุณโยมวารุณีเตชะวุฒิพัฒน์คุณโยมรัชวรรณผลวิวัฒน์คุณโยมสุปวีณนารินวัฒน์คุณ
ด้านนี้ขอนิมนต์ขึ้นกรรมฐานกันนะครับผู้เก่าครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมาอันธรรมยังพุทธะภะคะวะโตปุปภาคณะมะกะลังกะโลมาเซอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะอิมาหังปันเตภะคะวาอัตตะภาวังตุมหากังปริจจฉามิสัจฉิกรณะถายะสมถะวิปัสสนากัมมัฏฐานังเทหิกราบแต่กี้ไมค์มันบัดดังประกาศรายนามรายชื่อญาติโยมมาหมดเด้อขึ้นมานี่4 ท่านโยมเจริญพรคุณโยมจตุพรขึ้นมาแล้วเนาะโยมจตุพรหงส์นิมิตชัยแล้วก็คุณโยมเบญจพรใจคำมาคุณพ่ออุดมพุทธวงศ์บ้านทุ่งเรดิโอเจริญพรคุณแม่เทียมวันพุทธิวงศ์ตัวคุณสุปวินนารินวัฒน์นะขึ้นมาทางบนนะมีชื่อเชิญเจริญพรตอนนี้ไปได้เวลาแล้วอาตมาภาพมานั่งตรงนี้เพราะว่าไมค์มันสั้นสายมันสั้นต้องมานั่งตรงนี้เนาะหน้าหลวงพ่อขออภัยด้วยตอนนี้ได้เวลาแล้วที่ท่านทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีทำการทำบุญตักบาตรในวันนี้เริ่มพิธีตอนนี้ในวันที่20 ธันวาคมพุทธศักราช 2566ตอนนี้ไปได้เวลาแล้วก็เจริญพรคุณโยมวารุณีเตชะบุตธิพัฒน์จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรเมื่อจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยแล้วเจริญพรจุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่1ไปด้วยเลยคุณโยมวารุณีก็ทำบุญมาเป็นเจ้าภาพ 20,000 บาทเดียวกันอนุโมทนาเจริญพรคุณโยมรัชวรรณผลวิวัฒน์จุดเทียนเล่มที่ 2คุณโยมสุปวินนารินวัฒน์จุดเทียนเล่มที่ 3นางสาวจตุพรหงส์นิมิตชัยหรือว่าเจนาจุดเทียนเล่มที่ 4คุณโยมเบญจพรใจคำมาไหมมีตัวแทนไหมถ้าเป็นตัวแทนก็ได้คุณโยม
พรพัฒน์บดีวันจุดเทียนเล่มที่5ป่ออุดมพุทธวงศ์จุดเทียนเล่มที่6แม่เทียมวันพุทธวงศ์จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่7เรียนเชิญสุคุณโยมสุปวินรินวัฒน์จุดเทียนส่องธรรมด้วยเรียนเชิญป้านานอาจารย์นันเลิมประเคนขันศีลแทนแม่บุญวงดีแม่บุญวงดีบ้านสันปะตองเนาะทำบุญมาด้วย 1,000 บาทให้พ่ออาจารย์นันเลิมประเคนแทนเลยเนื้อเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญเจริญพรคุณโยมวารุณีเตชะวุฒิพัฒน์มารับของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีเลือกได้คุณโยมจตุพรหงส์นิมิตชัยเจนารับของที่ระลึกจากหลวงพ่อคุณโยมเป็นเจ้าพรใจคำท่านที่3มีใครมารับแทนไหมไม่มีก็มารับทีหลังกันแล้วกันเนาะเรียบร้อยแล้วก็ขอไปเชิญนั่งไปที่นั่งข้างล่างอย่างที่รับรองเดิมเนาะจากนี้ไปก็จะได้ทำพิธีเจริญพรพ่อนานอาจารย์นานเดิมเริ่มทำพิธีไหว้พระสมาทานศีลอาราธนาธรรมแล้วก็ฟังกันบรรยายธรรมกันต่อไปตามพิธีการขอเจริญพรไปนั่งที่เราเจ้าภาพนั่งข้างล่างก่อนครับสตางค์พร้อมแล้วพอนุมือกับกู้คนนะครับเนาะเดี๋ยวรอเจ้าภาพก็มานั่งที่เดิมก่อนนะครับแม่บุญวงดีอุทิศสมบุญกุศลไปหาป้อฝันนะมาฟองวงดีนายพินิจนันยะวะใจแก้วนายพนมนายหานยะวะใจแก้วตัวเดียวปุ๊บฟังอยู่ทางบ้าน มีแฟนวิทยุประกาศคนหน่อยเจริญพรครับเมื่อพร้อมแล้วขอเรียนเชิญเพื่อกราบ1กราบ2กราบ3อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสว่างคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิป้าน้อยป้านั้นขึ้นกรรมฐาน5 โกฏหักเน้อสาธุนามามิพุท
ทธังกุณาสกาลันตังนามามิธัมมังมุนีราชาเตสิกังนามามิสังฆังจาสาวกังนามามิกัมมัฏฐานังนิพพานามากุเตสะกังอาจายโยโนพันเตอาจาคัมมายะถาปัลเลยะถามุอากุสาเลเยมะยังพุทธาธัมมาสังฆากัมมัฏฐานังกัมมัฏฐานาตายากาจาลิยาสังฆาติสุนิสุอาติเตวะปัญจุปันเนวะอาวิวายาทิวาระโหวากายเยนาวาวาจายาวามานาสาวาปะมาตังวาวาอากาสิยะถาธัมมังปาติกาโลมาเตสังโนพันเตปุณธาติราตานาปัญจกังอนุกัมปังอุปาตายะอาจายังญาโตปาติคานหาตุขัมมันตุสัพพังโตสังขมันตุโนสาธุมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตุติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีจามะตาติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตพุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสารนังกัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสารนังกัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสารนังกัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ ติสรณะคะมะนังนิติตา อา ติสรณะคะมะนังนิติตานาทิปาตาเวรมณีสิกขาปะตังปานาทิปาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อะตินนาตนาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อาตินาตานาเวรมณีสิกขาปะตังสมา
ธิยามิ กาเมสุมิจจาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสตะเย สาธุสาธุสาธุโหมโมเลยอันว่าพระศาสดาตนยศยิ่งหูแจ้งสิ่งในยธรรมบุพกรรมมีมากสั่งวิภาคนานาทำอันใดอันตัดอันสอนเป็นกองแห่งนักปราชญาผู้ค้าทั้งหลายก็ขออาราธนาฟังสาธุอนุกรรมปิมังปะชังอาราธนังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตตมังคลมุตตมันติขอนอบน้อมเอาคุณแก้วสามประการมาเป็นที่จังที่เปิ่งที่ระลึกกราบคารวะครูบาอาจารย์ทุกๆลูกขอความเจริญธรรมจงมีแด่พระมนัสสะจาริกาทุกๆลูกสามเณรเจริญปอนคณะสดาญาติโยมทุกๆคนเอามือลงเนาะวันนี้วันที่สาวใกล้จะออกกรรมวันผูกทุเจ้าครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่มาเข้ากรรมไปเข้าไปบทสวดไปสวดกรรมกันกำต้นวันถือพวกเราทั้งหลายก็ไม่ใส่บาตรอีกข้างหนึ่งกับถ้ารวมวันนี้ก็3 วันวันนี้วันผูกวันถือ3 วันกับกิจกรรมครั้งนี้ก็จบถึงยอดเจดีย์แต่เบื้องต้นที่ทำกันมาโอ้ตั้งแต่5 แต่ 9ถ้าถึงบ้านถึงจองถึงวัดถึงวาปอดหลวงลูกน้องตั้งแต่ตู้หลวงลูกวัดกันปีนี้พระเจ้าก็จะประโยมหมดเลยเนาะศรัทธาแต่ก็นึกถึงบุญนะ
ในบุญนี่มันม่วนบางทีร่างกายมันสู้ไหวก็มีเหมือนกันบางวันเตียวเขาบอกว่าเขายกตีนนั่นนะหัวไปตีนไปคล้องเศษศาสตร์หัวศาสตร์น้อยเดียวก็ยังได้นะเขายกแล้วนะเขายกแล้วร่างกายยกตัวคำมาเกือบเต่าใจเขาสู้บางทีร่างกายมันเอาแป้งานนี่นะแต่ม่วนน่ะไม่ใช่ทำด้วยความทุกข์ความยากนะม่วนบุญนี่หันครูบาอาจารย์มาประพฤติปฏิบัติกันศรัทธามาใส่บาตรญาติโปกไอ้เนาะม่วนการกระทำเราเนี่ยบางทีเขาบอกโอ้จัดหน้าจัดหลังพระองค์ทำบุญกุศลสร้างบารมีมาแต่ก่อนถ้าทำอย่างเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ได้โวยหรือทำมาหากินเนี่ยก็ตั้งตัวได้จะอายุ30ก็ตั้งตัวแล้วมีที่มีตังมีรถมีดารามีบ้านมีจองเนี่ยมันมีประตูประเสียง30นี่มีแล้วแต่บางคนถึงเท่าถึงแก่กันนะถึงไว้กลางคนเกือบเท่าถึงจะมีบางคนชั่วชีวิตแผ่นดินทั่วประเทศกว้างกว่าขนาดตัวเก่าจะมีแผ่นดินก็เพิ่นสักแว่นหัวไม่มือนี่ก็บ่มีบ้านพระเจ้าคนอยู่เต้าตายแค่หาทรัพย์สมบัติในโลกนี้ก็ยังมาได้อยู่ใจกันไปอยู่กินอยู่ใจกันเป็นวันไปต่อไปเจ้าว่าดูถูกดูแฟนกันนะเขาไปเจ้าหันจัดหน้าจัดหลังเนาะแต่ผู้ใดเจ้าเพิ่นหันบางคนที่ให้มากล้าขึ้นคือคนประพฤติปฏิบัติธรรมได้โวยเพราะคือทำบุญมาแต่ก่อนทำบุญมาแต่ก่อนอันนั้นเทียบถ้าเทียบเป็นปรมัตถ์เทียบเป็นอย่างตะวาคือบุญก่อนของวันนี้เสียงตั้งหน้าดักไว้กันเนาะผู้จารย์ไปบอกเสียงตั้งหน้าวันดักไว้กันต่อไปต้องถ้าอ่านบอกพูดเรื่องก็ต้องเอาไปแจกเรื่องโลกก็มีปรายาทนะผมต้องจักเกรงใจเรื่องนี้มีเหมือนกันนะถ้าจุนทะเตศอยู่ในวิหารเนี่ยเนาะพระพุทธเจ้าเตียวมาพระพุทธเจ้ายืนอยู่ที่ประตูแต่พระพุทธเจ้ายังยืนอยู่ที่ประตูเพราะว่าเข้าไปจะเป็นอันตรายต่อธรรมของพระพุทธเจ้าที่มาอูสถาทั้งหลายนี่เป็นธรรมของพระพุทธเจ้าหมดในมังคละธรรมมังคละคือธรรมที่เป็นมงคลนะถ้าตามหลักวิปัสสนาก็บอกว่ากระทบหูแล้วดับไปอันนั้นมันตนที่เพิ่นได้สมาธิได้สติปัญญาได้สติปัฏฐานเนาะตู้หลวงหมดแล้วสิก็ยังมาได้สักอย่างเสียงกระทบหูแล้วปุ๊บมันขึ้นมาเลยหน้าแดงหูแดงแล้วด่าตะเลิดเปิดเผยหลายรอบศรัทธาจนโห่เนาะอูต่ออูธรรมะต่อการทำบุญมาแต่ก่อนอย่างเนี้ยมันไม่ใช่ลูกฟุกลอยๆหรอกเขาต้องบำเพ็ญเขาต้องทำเขาต้องสร้างทำเพื่อเกิดเพื่อมีไม่ใช่ลอยมาม่งลงเมื่อเขาทำเขาสร้างเนี่ยกลายเป็นบุญเก่าเลยอนุบาลประถมมัธยมถึงมหาวิทยาลัยอันนี้ก็เรียกว่าบุญเก่าเหมือนกันบุญการห้ามการเฮียนถ้าเขาถึงการกระทำมาแต่ก่อนเนี่ยเขาไปได้การได้งานดีๆเป็นเจ้าเป็นนายหรือเป็นเจ้าของบริษัทร้านค้าหรือได้งานดีๆเพราะอย่างพ่อเขาเฮียนมาเรียกว่าการกระทำแต่ก่อนนั้นเรื่องของต่างโลกเรื่องต่างธรรมเขานี่เหมือนกันบางคนให้หาแต่เน้อนี่จังได้ก็บอกขึ้นเอาห้อมได้ก็แห้วเอาห้อมน้อยก็แห้วร่างกายก็เท่าไปติ๊กแต่บางคนเรียนแบบสูงก็ได้จบป .4 สมัยโบราณนะจะทำมาหากินได้มันได้โอกาสอย่างพวกเขาทั้งหลายมาในที่นี่เนาะเขาทำตามมังคละมงคลไม่ใช่ใครมาถามนะเทวดามาถามพุทธองค์ในมังคละ
สูตรท่านอาจารย์โพธิรัตนโชติขึ้นเรียกว่านะพระหูเทวาเนี่ยหูเทวดาทั้งหลายยังพระเชตวันให้สว่างสวัยเข้ามาถามทูลถามพระองค์ว่าอันยังเป็นมรรคละอันเป็นมงคลพระองค์ตัดไปอยู่38ข้อเหมือนกับบันไดไปสู่ความสำเร็จในธรรมในบารมีในพระศาสนานี่ก็แล้วกันเนาะก้าวขึ้นไปแต่ก้าวจนถึงก้าวกลางๆทำบุญไว้แต่ก่อนแล้วมาในปัจจุบันก็นึกอัตตะสมานิธิคือตั้งตนไว้ชอบตั้งตนไว้ชอบอย่างไรคืออย่างสมมุติอย่างงานบุญวันหม่อนฤาษีเนาะคนมีงานบุญกับเจ้าให้ตั้งตนอย่างไรก็มาห่วงบุญนะมาคนมาบัดได้ก็ทรงปัจจัยอย่างมาห่วงบุญถ้าเขาบัดตั้งตนไว้ก็จะมีอย่างได้ก็จ้างบุญเก่าบุญใหม่บุญปัจจุบันบันใจบันเหนือบุญวัดเท่าเนี่ยเขาบัดตั้งตนไปตั้งที่ทำบุญทำกุศลประสนใจบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้เล่าเนี่ยก็บัดโตดกันนะเนาะในสมัยพุทธกาลนะมีแม่หญิงคนหนึ่งเตวส่วนต่างกับพระพุทธเจ้าเป็นอยู่นอกเมืองเนาะนอกเมืองกรุงสาวัตถีนะพระองค์ก็เตวเข้าไปในเวียงไปกุมบาตรกับศรัทธาในเวียงมาใกล้เวียงเรียกพระเจ้าเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะมีพระองค์เป็นประธานไปกุมบาตรแบบคนใส่กันถึงเมืองเพราะตอนเข้าไปในเวียงเนี่ยก็ไปส่วนตาก็ไม่ยิงคนหนึ่งไว้กลางคนเนี่ยแกก็ประสนใจพระเจ้าตัวละหันตาแล้วก็ประสนใจเที่ยวก้มหน้าก้มตาไปเหมือนหลายปีพระเจ้าก็เดินเตะสันติไปบันไตบันเหนือไปพระองค์ไปจำภาษาที่พระเชตวันจริงๆภาษาที่10 ปลายคนนะแต่พระองค์เริ่มภาษาที่21อย่างนั้นลืมไปแล้วพระองค์จำภาษาอยู่ชีวิตของพระองค์แต่พอภาษาแล้วพระองค์เตะสันติไปหันเป็นนี่แต่ถ้าไปกันจริงๆแต่พระองค์อยู่กรุงราชคฤห์นะอนาถปิณฑิกะนิมนต์พระองค์ไปแต่ไปชั่วข้างชั่วคราวแบบนั้นแล้วปัดได้ไปอยู่แต้หลังจากนั้นพระองค์ก็เดินเตะสันติไปเนี่ยพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยเป็นปัจจาสมณะโดยหลังพระองค์หันไม่ยิงคนเนี่ยเดินสวนทางมาตั้งแต่ไว้กับคนจนพระองค์ใกล้จะนิพพานว่ะไม่ยิงคนนี้ก็เท่าพระเจ้าก็เท่าไรเนาะพระสาวกทั้งหลายไปเท่าแล้วก็พระองค์ก็อย่าไปนิพพานเมืองกุสินาราไม่ยิงที่จงพอแก่งอมแล้วจะก้มหน้าก้มตาอยู่บ่พ่อบ่สนใจวัดวาล้ำบ่สนใจพุทธเจ้าตัวละหันตาเจ้าทั้งหลายพระโมคคัลลานะมันอดบ่ได้เนาะทูลถามพระองค์เหตุใดเนาะไม่ยิงคนนี้บ่สนใจวัดวาล้ำบ่สนใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างเดินส่วนต่างแต่ไว้กลางคนไม้หนุ่มไม้น้อยจนเท่าแล้วก็ยังบ่สนใจเมากระทำมาหากินเนาะพระองค์หันเหตุอย่างใดจ้าพระองค์ก็บอกพระโมคคัลลานะว่าเราตถาคตอนุญาตนะถ้าเธอเอาศรัทธาของแม่หญิงคนนี้ใจยังเกิดศรัทธาขึ้นเราอนุญาตเธอจะทำอย่างไรก็ได้เถอะถ้าตามบ้านเฮาเนี่ยไม่ใช่ตัวละหันตามันว่าในพระสูตรเปิดไม่ใช่ว่านี้จะพูดตามสำนวนภาษาเจ้าบ้านเราเนาะเพราะว่าเศรษฐีข้าวันนี้ยักเย็นอย่างเพศผีอย่างพุทธาประมดในโลกในจักรวาลนี้พระโมคคัลลานะพาประมดยังความเรื่องใส่ในกุลแก้วสามไม่ยิงคนเดียวคนนี้มันได้ยังมันจะบอกใดมันมานะหลังจากพระองค์รับหลังพระองค์ไปแล้วพระโมคคัลลานะไปเหาะตอนหน้าไม่ยิงคนได้โจ้โฮกันมาเนาะมันว่าเจ้าอย่างไปพิเรนอย่างนั้นเต้นขึ้นฟ้าเหมือนว่าอันนั้นเหลวไปทั้งหลังพระโมคคัลลานะก็อยู่ทั้งหลังมันมีฤทธิ์เนาะเหลวไปทางซ้ายก็อยู่ทางซ้ายเหลวไปทางขวาก็อยู่ทางขวาแงนหน้าขึ้นฟ้าไปอยู่บนฟ้าบนพระโมคคัลลานะก้มหน้าลงดินพระโมคคัลลานะบอกโอ้บัดใดแล้วมันบัดศรัทธาเนาะเพราะไปถึงไปกราบแทบพระบาทพระพุทธเจ้าพระองค์ตัดไว้ดีแล้วพระองค์ตัดไว้ดีแล้วคนที่มันบัดศรัทธาก็ถึงบัดศรัทธาบุญเก่ามีนะสำหรับพวกเราทั้งหลายมาวันเนี้ยถ้าอูตามรับพระพุทธศาสนาเขาไปเจ้าหัวจันหน้าจันหลังเขาเคยทำบุญทำกุศลมาแต่ก่อน
ปัจจุบันชาติเขาก็มาต่ออีกยังความเลื่อมใสในคุณแก้วสามประการต่อบุญก็ต่อกุศลต่อเก่าอีกก็จะหิมาก้าขึ้นไปตลอดทำบุญทำกุศลสร้างบุญสร้างกุศลต่อไปอีกแล้วก็ต้องกลัวว่าทรัพย์สมบัติในโลกนี้มันจะประมาเมื่อมีบุญก้ามบุญจูบุญอุดหนุนบุญเก่าบางคนมันต้องทำอย่างแหกเลิกมันว่าเกิดมากับจ้อนเงินจ้อนทองออกมาบางคนต้องมาห้ามมาเฮียนต้องทำมาหากินก่อนอันนี้เป็นเรื่องของบุญเก่าส่งเสริมให้เรามั่งมีสีสุขที่มากล้าขึ้นก็เทียบกับบางคนอย่างที่ทำเขาทำไมทำมากล้าแบบกล้าขายก็ยังได้ก็จะเอาอย่างใดก็แห้วก็เพราะว่าบุญเก่าเขาสนับสนุนเชื่อว่าสติปัญญาตัวเก่าดีอย่างเก่งอย่างเขาขยันแต่ตั้งทรัพย์สมบัติต้องมีมันไม่ใช่อันบุญต้องหนุนด้วยเจ้าส่วนบางคนบกคำบกพอเห็นบอกว่าสักกี่ด้ามมันก็ยังมองอันอะไรอ่ะแต่บางคนมันมีห้อมมันมีโอกาสเฮงมันดีกว่าเก่งโบราณว่าเฮงคืออย่างคือบุญก้ามบุญจูบุญเก่าที่เคยได้ทำมานั่นแหละถ้าปัจจุบันก็ตั้งตนไม่ชอบเองอันใดเนาะที่เขาจะเสาะแสวงหาบุญกุศลเสาะแสวงหาความโหดต่างๆมาประดับตนเพื่อให้หาสมบัติในโลกนี้เมื่ออยู่อย่างสุขสบายเป็นปัจจัยเครื่องอาศัยของโลกนี้อย่างสุขสบายไปโลกหน้าก็แสวงหาอีกป้าแต่ยังเข้าเดินทางไปในโลกหน้าทรัพย์สมบัติอย่างยิ่งคือประพฤติปฏิบัติธรรมคัดเกลาจิตใจส่งเกลาให้ฟองใสได้โดยพระพุทธเจ้าไปอีกและคนเขาไม่ไปเต่าเดียวกันได้ไหนเนาะคนบางคนก้มหน้าก้มตาถามแต่เนอบางคนก็อยู่บ่ได้หกโลกอย่างเพื่อนบอกว่าบางคนปลูกบะเขือเจ้าพญาบะเขือไล่ญาติมันประคบประงมบะเขือมันยังลูกน้อยญาติพี่น้องจะเป็นจะตายนะมันบ่ได้ไปเพราะว่าบะเขือไม่ใหญ่เกินกำหนดบ่ได้ขายอะไรจนถึงว่าได้ฉายาบะเขือไล่ญาติบางคนเหมือนกันเกินมาในโลกนี้จัดหน้าจัดหลังกูบ่สนใจนะขอได้กินอิ่มในปัจจุบันก็พอละพอกับญาติตัวเก่านะเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังไปก็มีญาติกับญาติตัวเก่าเสาะหาเลี้ยงชีพกับตัวเก่าบ้านใต้บ้านเหนือไปอย่ามีการมีงานเนี่ยกูบ่สนใจบ้านห้องเรื่องของเราอย่างนั้นแล้วเท่ามาอย่าหู้คิงอย่าได้เมื่อคืนนอนมือก่ายหน้าผากนึกถึงที่เขาอุตส่าห์ในบทโปร่งสาขารมันนะอุตส่าห์ทำมาแต่ต้นห้ามเพียนตะเนอมันขยันหาทรัพย์ตะเนอเท่ามาแข้งขาก็ลุไปเอวบ้านใต้บ้านเหนือก็บ่ได้แล้วสุดท้ายมาถึงนอนเตียงแอบหางาบหาเงินบ้านจองหอเงินที่เดี๋ยวเก่าให้หามาแล้วก็คือคนอื่นไปนะมันจะเป็นอย่างอันจริงๆแบบจะว่าแจ้งกันเนาะชีวิตของเขาไหลไปไม่ต้องเป็นอันจริงๆขั้นตอนที่ก่อนที่เขาอยากไปเป็นอย่างนั้นตามสังขารไถ่คัดถึงมาได้มันเป็นสังขารโลกมันเป็นอย่างนั้นบุญกุศลที่อันใดเขาที่เขาบัดได้สร้างเนาะเขาบัดได้โหจัดหน้าจัดหลังอย่างคนเป็นได้สมาธิหรือพระอริยเจ้าเนี่ยเป็นโหเขายังมาโหอย่างแต่เขาเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าตถาคตโพธิสัตว์ว่าบุญมีจริงบาปมีจริงกรรมมีจริงคุณงามความดีมีจริงความชั่วมีจริงเขาสั่งสมคุณงามความดีไว้กับตัวเก่าคุณงามความดีคืออย่างคือต้านศีลภาวนาเอาสิ่งเหล่านี้มาไว้กับตนกับตัวอย่างงานนี่เหมือนกันจัดงานขึ้นมาศรัทธาทั้งหลายก็ช่วยกันอุดหนุนทั้งเป็นเจ้าภาพเป็นช่วยกันก้ำกันจูให้ครูบาอาจารย์เปิ้นได้ประพฤติธรรมอย่างสะดวกสบายแจ้งมาก็ไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนาว่าไปตามกิจกรรมของครูบาอาจารย์เขาเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนาะก็อุปถากครูบาอาจารย์ให้ได้ประพฤติธรรมอย่างสะดวกสบายบุญก็เหมือนก็เป็นหน้ากระดานกันไปได้กันถึงหมดครูบาอาจารย์มันพี่ใหญ่อะภิกษุณีก็เป็นพี่ใหญ่อุบาสกอุบาสิกาเหมือนบริษัทน้องเป็นแม่ค้ำยันเจอกัน
รูบาอาจารย์ว่าภิกษุเป็นผู้ขอปัจจัย4ทั้งหลายกับคณะสัตว์สถาญาติโยมยังอัตภาพนี่คือได้อยู่เมื่อทำกิจกรรมขึ้นมาเนี่ยบุญเก่าเขาก็สั่งสมมาแล้วปัจจุบันชาติหรือบัดเดียวเนี่ยเขาก็เติมก็ไปแถมตั้งหน้าเรื่องคัดเกลากิเลสเรื่องการบรรลุธรรมไหนมันจะมาเป็นของเขาไม่ใช่เขาโลภไม่ใช่เขาหวังลอยๆอย่างนั้นเขาสั่งสมไว้ดีแล้วโดยเฉพาะเจ้าภาพแต่ละวันตานกันเป็นหมื่นๆเนาะเคยได้บอกหรือว่าวันก่อนว่าเงินหมื่นนี่ไม่ใช่ธรรมดากว่าจะหามาได้เพราะมันจำเป็นต้องใช้ใจในบ้านในจองลูกหลานครอบครัวมันหอมที่ไม่เสี่ยงมันก็โถงก้นหัวใส่ลงไปก็วับวับลงไปแม้แต่เรื่องกลิ่นเรื่องว่าเนี่ยใส่ปากวับวับแล้วกลิ่นลงไปตั้งแต่น้อยถึงใหญ่จนถึงเท่าเนี่ยกลิ่นหมูจังย่างใส่เข้าไปหมูจักเต็มกลิ่นเข้าไปก็อิ่มเนี่ยสุมาเด้อไปถ่ายขว้างเนี่ยหล่อเลี้ยงร่างกายไฟเกิดไฟเผาร่างกายให้มันแก่แฮมถ่ายทิ้งแล้วก็พูดกินเข้าไปทำไมถ้าแบบใจอัตตะสมาปณิธิคือประสนใจบัดตั้งตนไว้ชอบใครจะตั้งนะกูก็ประสนใจอย่างอี้ก็มีนะแต่พวกเขาทั้งหลายโอกาสก็มีตั้งตนไว้ชอบสั่งสมบุญกุศลไว้กับตัวเก่าอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเจ้าภาพแต่ละวันนี้ออกชื่อเจ้าภาพแต่น้อยเนาะกว่าจะได้ตาเงินหมื่นเงินปันอย่างเนี้ยโอ้มันหาได้ยากอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพแต่ละวันอย่างวันเนี้ยโยมเจ็บก้อยเนาะโยมวารุณีเตชะวุฒิพัฒน์โยมรัชวรรณผลวิวัฒน์โยมสุปวีนารินวัฒน์โยมจตุพรหงส์นิมิตชัยตัวแทนของโยมเจนาโยมเป็นจพรเจคำคณะสถาต่างๆทุกๆคนนะที่เขามาร่วมบุญร่วมกุศลเจ้าภาพก็วันนี้คือโยมวารุณีกับโยมจตุพรตั้งอธิษฐานใจดิ่งไปเลยเนอะเขาทำเหตุโดยดีแล้วไม่ใช่เขานอกแบบอาจารย์นะ พุทธเจ้าตรัสไว้เรื่องตานะบารมีทำบุญได้บุญนักมีเนื้อนาบุญมีครูบาอาจารย์มีสงฆ์เป็นที่รองรับบุญของเขาสังฆะทำบุญกับสังฆะถึงแม้แต่สุดโซศาสนาไปแล้วในตำราเป็นว่าแม้แต่มีสัญลักษณ์เพียงผ้าเหลืองห้อยหูผ้าเหลืองปาดบ่าอันเป็นสัญลักษณ์ว่าอันนี้เป็นตู้เจ้าเนี่ยทำบุญหวานบุญลงไปแล้วเป็นเนื้อนาบุญของเขาพอเขาทั้งหลายที่เขาหวานบุญลงไปแล้วบุญจะงอกงามขึ้นมาบะหมี่อย่างเต้าองค์สังฆเจ้านั้นพวกเขาทั้งหลายวันนี้ทำเหตุโดยดีแล้วเวลาครูบาอาจารย์ให้ปอนก็อธิษฐานใจกันว่าเขาแน่ใจว่าเขาได้บุญเก่ามาละมาอย่างดีอาการ32อย่างครบทรัพย์สมบัติเขาก็หามาด้วยความบริสุทธิ์เอาเหือเอาแหงเอาสติปัญญาแหลกมากว่าจะได้หมื่นเงินปันกว่าจะได้เงินจตุปัจจัยทั้งหลายมาทำบุญกับครูบาอาจารย์นั้นต้องต่อสู้กับความจำเป็นจะจ้องใจหน้าที่การงานครอบครัวอย่างสัปปะมาต่อสู้กับความเสียดายความโลภกับตัวเก่าเองต่อสู้กันมาหลายอย่างกว่าจะผ่านด่านกว่าจะยกมือไหว้มือสากว่าจะเกณฑ์ครูบาอาจารย์สาธุเกิดเป็นบุญอย่างเนี้ยมันหาได้ยากเมื่อสิ่งที่เป็นเกิดได้ยากหาได้ยากเนี่ยก็ตั้งใจอธิษฐานเนี่ยกับตัวเก่าเต็มที่เลยโดยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าวานบุญลงในเนื้อนาบุญอันเลิศมีสังฆะเป็น200ประตนเป็นเนื้อนาบุญคือข้าพเจ้าขออธิษฐานว่าผมว่าอธิษฐานว่าไปตามโวหารเขานั่นแหละขอความปรารถนาของข้าพเจ้าจงสำเร็จโดยฉับพลันดุจปาฏิหาริย์เทินว่าตั้งกำกับตัวขออนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาทั้งหลายเนอะทั้งป่อบ้านแม่บ้านทั้งกรรมการทั้งครูบาอาจารย์ก็จะเป็นการมาอย่างนี้
งานใหญ่งานโตมีครูบาอาจารย์มาเป็นร้อยตนอย่างเนี้ยแล้วพวกเขาทั้งหลายทั้งเจ้าภาพโดยทั้งที่เขามาห่วงบุญกับทุกวันอย่างนี้โดยเข้าก้อนหนึ่งก็มีกาโบราณว่าเข้าปั้นกล้วยโนยก็ยังมีกามหาศาลที่เขาถวายด้วยใจศรัทธาอนุโมทนาบุญกับทุกๆคนเนอะสัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระธรรมเจ้าสัพพสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาพของพระสงฆ์เจ้าสัทธาโสถีพระวันตุเตก็ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่คณะสัทธาทั้งหลายทุกคนเถิดสาธุสาธุสาธุเอาพ่อน้อยพ่อหนามต่อไปนี้จะได้โอกาสโยมข้าพเจ้านะครับเด้อพ่อน้อยถือขบักนะครับเด้อสาธุอิมังโวตานาปินดาตานังติลาตานานังสากาจังเตมาปูเจมาตุติยัมปิอิมังปินดาตานังติลาตานานังสากาจังเตมาปูเจมาตาติยัมปิอิมังโอตานาเตมาปูเจมาติคาลตังอาทายาหิตายาสุขายายาวะนิปานายาสังวตันตุโนสถาหันหน้าไปทางขวามือเนอะคนครูบาอาจารย์หันหน้าไปทางซ้ายมือสถาจำภาพอย่างนี้ไว้เนอะเวลาเขาไหว้พระมาเจ้ามาแรงย้ำอย่างนี้ทุกวันพระโหเรลิกตายะฟังบ่อยๆอู้บ่อยๆกระทำบ่อยๆจนเป็นคล้องของใจก็ติดหูติดตาภาพอย่างนี้เสียงอย่างนี้เนาะยกเข้าขึ้นปูจาตามพระอาจารย์ต่อหน้าองค์สังฆเจ้าเนอะพระอาจารย์ได้นำศรัทธาครับต่อไปนี้จะได้โอกาสยุงขบักนะครับเนาะก่อนที่จะได้โอกาสยุงขบักนี่ไปขอนำเรียนหลวงพ่อหรือว่าพระปริวัติกรรมมูใหญ่ตัวนะครับว่าปีหน้านี่มาที่20 ธันวาคม 2567ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะแรม5 ค่ำนี่ก็ได้มีคุณวารุณีเตชะพุทธิพัฒน์นะครับรับเป็นเจ้าภาพในปีหน้าแห่ง 20,000 บาทแล้วก็มีคุณจตุพรหงส์นิมิตชัยบริษัทพนาเพชรติ้งจำกัดนะครับรับเป็นเจ้าภาพอาหารปริวัติกรรมปีหน้าแห่ง 10,000 บาทนะครับอันนี้ก็เลยนำถวายฝากพระปริวัติกรรมมูใหญ่ตัวเองนะครับปัสตาเฮาเตรียมตัวยงขบักนะครับเด้อสาธุโอกาสาโอตานาปินดีปาตังตานังนิปานาปัจจายโยหนตุโนนิจังโอตานาตานังนิปานาปัจจายโยหนตุโนนิจังโอตานาปินดีปาตังตานังนิปานาปัจจายโยหนตุโนสถาต่อไปนี้จะได้กล่าวคำถวายพระตาหารถวายแด่พระปริวัติกรรมพระเข้ากรรมหลวงนะครับตั้งนะโมพร้อมกัน3 จบนะครับเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิ
สปาริวารานิปฏิคานหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะข้าเดพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารตามตั้งหลายเหล่านี้เดพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารตามตั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายแก่ผู้ไวยชนทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะเขปันเตสังโฆทานะโตขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพเจ้าบัดนี้จะมีเจ้าภาพคุณวารุณีเตชะอุทิพัฒน์นางสาวจตุพรหงส์นิมิตชัยคุณเบญจพรใจคำและศรัทธาวัดม่อนฤาษีได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อจะได้อุทิศการณาผลไปให้แก่ญาติทั้งหลายผู้วายชนไปแล้วมีบิดามารดาเป็นต้นตลอดถึงญาติทั้งหลายขอจงได้มารับมาอนุโมทนากุศลผลทานที่บรรดาเจ้าภาพลูกหลานและญาติมิตรได้ทำบุญอุทิศไปให้เมื่อได้รับอนุโมทนาแล้วหากยังตกทุกข์อยู่ขอให้พ้นไปจากทุกข์เมื่อได้รับความสุขแล้วขอให้ได้รับความสุขยิ่งขึ้นไปอันว่าสังฆทานนี้มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตตรัสให้แบ่งกันสรรตามบรรดาที่มาถึงฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอสมมติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรหากเป็นว่าเป็นการไม่สมควรขอจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรละไซขอจงเป็นผู้ที่นิ่งอยู่บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปนาการบัดนี้ยังปัทมภาโกมหาเถรสภาปุณติส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้เป็นปปตาจารย์อวเสสาภาคาอมหากังปาปุนันติอวเสสาภาคาอสวเสดานังปิคูนังสัมมเนรานังอุปาสกาอุปาสิกานังปรหัตตานังยถาสุขังปะริปุณจันโตส่วนที่เหลือจากพระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้เป็นปปตาจารย์ย่อมถึงแก่พระปปตาจารย์ทั้งหลายส่วนที่เหลือจากพระปปตาจารย์ย่อมถึงแก่พระมานตะส่วนที่เหลือจากพระมานตะย่อมถึงแก่สัมมเนรส่วนที่เหลือจากพระภิกษุสัมมเนรทั้งหลายย่อมถึงแก่อุบาสกอุบาสิกาและลึกขาดญาติโยมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญเอาฮับปอนเนอร์สุมาศรัทธาตั้งแต่ตะกี้ว่าวาจาจวงจับไปหน่อยเนาะโมโหพูดดีๆแสกขึ้นมาทะลุกลางปองคืนบึ้บเกินมาเสียมาได้ยากไปหน่อยต่อไปเป็นบุญนะเรื่องแต่บุญเนาะเรื่องเกิดไปแล้วดับไปแล้วต่อไปฮับปอนจากครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ตั้งจิตตั้งใจบุญใดกุศลใดที่เฮาวาดลงในเนื้อนาบุญนั้นเลิศครูบาอาจารย์เปิ้นอนุโมทนาขอเสียงสดๆเนาะเสียงหึ่มมือหึ่มศรัทธาจำภาพนี้ไว้เนอะถ้าตามหลักวิปัสสนาคือภาพมากระทบตาอ่านภาพครูบาอาจารย์เสียงครูบาอาจารย์เฮปอนมากระทบหูนะมันจึงจุ่มใจลึกๆเสียงหึ่มมือหึ่มม่วนบุญตั้งอกตั้งใจครับปอนอนุโมทนาบุญญาติน้ำหมายตาลกันเนอะยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกัปปะอาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพเพติโยเววันจันวันตารายโยภวสัพเพติโยวันตารายโยสุขีภวสัพเพติโยยุโกอนาสิเลสเนจจังวุฒาภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุนังรัตนานังอนุภาเวนะวกานุภาเวนะสัพเพเตตารายาสัพเพเตอุปัฏฐวาตัณวัตตะโกสิริวัตตะโกเวราโสกาสัตตุจุปัตตวาโสทิภกยังสุขังปาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา
ภาเวนะสัทธาโสทิ สาธุสาธุสาธุ ศรัทธาเอามือวางบนตักกันเนอะมือตาพอไปใกล้ๆพอสองหน้าครูบาอาจารย์เดินห้ามตัดกับต้นไทรสีเขียวๆภาพจะเด่นขึ้นมาน้อมนึกเป็นอาตีตาลมเสียงครูบาอาจารย์มาต้องพูดเรื่องว่าเป็นเสียงว่าความหมายเป็นอย่างไรเสียงครูบาอาจารย์ที่สวดมนต์เป็นเสียงมรรคละเสียงมงคลที่ครูบาอาจารย์ได้เอ่ยกรรมของพระพุทธเจ้าขึ้นมากระทบหูแล้วเป็นอตีตาลมนึกขึ้นมาว่าเสียงครูบาอาจารย์เพิ่มมันม้วนคำโบราณว่าเหมือนแผ่นดินจากก้อนภาพอย่างนี้เรียกว่าเสียงอย่างนี้เป็นมรรคละเป็นมงคลเป็นสังขานุสติเขานึกเป็นจาคานุสติว่าเขาต้องหวานลงในเนื้อนาบุญทรัพย์สินสมบัติของพวกเขาทั้งหลายที่หามาด้วยสติปัญญาหามาด้วยญาติเนื้อแรงงานหวานลงในเนื้อนาบุญอย่างเนี้ยนึกอย่างนี้เรียกว่าเป็นอนุสตินึกต่ออนุแปลว่าต่อกันสติที่ระลึกต่อกันไปจนเป็นครองของใจไหว้พระสวดมนต์เจ้ามนต์แรงมาได้ก็ภาพครูบาอาจารย์เสียงครูบาอาจารย์เฮ้ยฟอนเพิ่มมันเป็นกังก้องขึ้นมาปนมมือขึ้นนะอธิษฐานบุญต่อหน้าครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เป็นพิญาณเลยนะเป็นพิญาณเป็นเนื้อนาบุญเป็นพิญญาณในการทำบุญให้ทานของพวกเขาอธิษฐานใจไปเนอะเรียกว่าอาสาวัคคายญาณตัวเล็กตัวน้อยหลวงพ่อเพิ่นบอกไว้อันว่าถ้าศรัทธากินตานอย่างใหญ่ๆโตๆนะนำเพิ่นอธิษฐานตัวนี้ไว้เพราะมันจะทำมาก้าขึ้นถ้าเกิดจะใดมันจะประตุกปัญญาที่มาก้าขึ้นจะโรยแล้วมันจะหลงหลวงพ่อว่าต้องมีตัวนี้กำกับไว้มันจะกึดแต่กินเฮือตานกึดเป็นจิตที่เป็นสาธารณะมาคดเข้าองค์ตัวเก่าอย่างเดียวมีแต่จะบำเพ็ญบุญกุศลให้ยิ่งขึ้นไปไว้กับตัวเก่าอธิษฐานตัวนี้กำกับไว้เนอะอิทังเมธานัง อิทังเมธานัง อาสาวก อาสาวะ กยวหังโหนตุ พยวหังหนตุ นิพพานะ นิพพานะ ปัจจโย ปัจจัยโย โหตุโนนิจัง โหตุโนนิจัง ผลทานอันนี้ ผลทานอันนี้ ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้น้อมถวาย ได้น้อมถวาย ขอให้เป็นปัจจัย ขอให้เป็นปัจจัย นำมา ซึ่งสติปัญญา ซึ่งสติปัญญา และมรรคผลอันวิเศษ และมรรคผลอันวิเศษ ตัดกิเลสอาสาวะ ตัดกิเลสอาสาวะ เครื่องดองในสันดาน เครื่องดองในสันดาน ให้หมดไปสิ้นไป ให้หมดไปสิ้นไป เป็นปัจจัย เป็นปัจจัย ให้ถึงพระนิพพาน ให้ถึงพระนิพพาน อิทังเมปุญญัง อิทังเมปุญญัง มาตาปิตุนัง มาตาปิตุนัง ญาติกานังโหนตุ ญาติกานังหนตุ ผลบุญอันนี้ ผลบุญอันนี้ ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว ได้กระทำแล้ว ได้บำเพ็ญแล้ว ได้บำเพ็ญแล้ว ขอให้ถึง ขอให้ถึง ซึ่งบิดามารดา ซึ่งบิดามารดาว งศาคณาญาติ วงศาคณาญาติ และมิตรสหาย และมิตรสหาย อิทังเมปุญญัง อิทังเมปุญญัง อิทังเมทานัง อิทังเมทานัง เปตานัง เปตานัง เทวตานัง เทวตานัง สัพเพสัง สัพเพสัง สัตตานัง สัตตานัง ชีวิตตังโหนตุ ชีวิตตังหนตุ ผลบุญอันนี้ ผลบุญอันนี้ ผลทานอันนี้ ผลทานอันนี้ ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้น้อมถวาย ได้น้อมถวาย ได้กระทำแล้ว ได้กระทำแล้ว ได้บำเพ็ญแล้ว ได้บำเพ็ญแล้ว ขอให้ถึง ขอให้ถึง ซึ่งเปรตอสุรกาย ซึ่งเป็นอสุรกาย เทวดาทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มีชีวิต ที่มีชีวิต ทุกตน
นนั้นเถิด ทุกตนนั้นเถิด ต่อไปนึกว่าเราได้ทำบุญดีแล้วกตะไปวันแล้วกตะปุญญาตาบุญที่เราได้ทำแล้ว สร้างเหตุในพระศาสนานี้ได้ดีแล้วเขาไปเจ้หวังลอยๆเนอะอุทิศบุญไปเหมือนกับเป็นน้ำตกย่อยๆใหญ่ที่สุดในโลกเทโครมกายกรรมสาม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม มโนกรรมสาม กรรมดีอันใด กรรมดีอันใด เป็นบุญกุศล เป็นบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว ได้กระทำแล้ว ด้วยกายวาจาใจ ด้วยกายวาจาใจ ในอดีตชาติก็ดี ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี วันนี้ก็ดี วันนี้ก็ดี เดี๋ยวนี้ก็ดี เดี๋ยวนี้ก็ดี ขอให้ถึง ขอให้ถึง แก่ท่านทั้งหลาย แก่ท่านทั้งหลาย ที่มีภพมีภู ที่ มิ มีภพมีภูมิ มีชาติเป็นแดนเกิ มี ด ชาติเป็นแดนเกิด มีชรามีมรณะ มีชรามีมรณะ มีชีวิต มีชีวิต มีจิต มีจิต มีวิญญาณ มีวิญญาณ มีขันธสันดา มี น ขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีวิบากแห่งกรรม มีการกระท มีการกระท ำเจ้ากรรมนายเวร ำเจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชี เจ้าการบัญชี ท้าวจุตุโลกบาลทั้งสี่ เท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ ยมมาบาล ยมบาล มนุษย์หนึ่ง มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก สวรรค์หก พรหม20 พรหม20 อบายภูมิทั้งสี่ อบายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า สร้างกองการกุศล สร้างกองการกุศล ผลทานผลศีล ผลทานผลศีล ผลภาวนา ผลภาวนา สังขานุสติ สังคานุสติ ผลภาวนา ผลภาวนา จาคานุสติ จาคานุสติ ผลแผ่เมตตา ผลแผ่เมตตา ผลอุทิศบุญ ผลอุทิศบุญ ขอให้ถึง ขอให้ถึง แก่ท่านทั้งหลาย แก่ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้เอ่ยนามมาแล้วนั้น ได้เอ่ยนามมาแล้วนั้น ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ตลอดกาลนานเธอญ ตลอดกาลนานเทินอีตังตานากัมมังนิปานาปัจจายโยโนนิจังอีตังสีรากัมมังนิปานาปัจจายโยหนตุโนนิจังอีตังภาวนานาปัจจายโยหนตุโนนิจังยังกินเจโกสารังกาตาปังกัมมังสัพเพหิหิกาตังปุญญังโนอนุโมตันโตสุนันโตทนโตเยเตวาสามิงทานเนทิคายุกาสาธาหนตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปาลิหารันตุปิตาสุขิตาหนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหนตุปามุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพปิตาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพเทวาโตตุขาปามุญจันตุสัพเพอาจาริโยปัชฌายาสุขิตาหุนโตตุขาปามุญจันตุสัพพะสัมปตินังโววันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันติวันตามิธัมมังสัพพังเมขาม มาทาเมพันติวันตามิสังฆังสัพพมเมโตสังฆามันทาเมพันติวันตามิกุลู
สัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมวันตามิอารามเมภาทาสีมายังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมวันตามิจิติยังสัพพังสัพพะทานิสุปฏิติตาสาลีลาธาตุมหาปุถิงพุทธาลูปังสัทธานาคะโลกิเทวะโลกิพัมมะโลกิชมพูทิเปลังกาทิเปสาลีลาธาตุโยธาตุโยอาระหันตาธาตุโยเจติยังคันธากุติงจาตุราสีติสาสีธรรมะหันเตสัพเพทัจจิติยังอหังวันตามิสัพพะโสก่อนที่จะลาเนี่ยศรัทธาใส่บาตรอย่างเรียบร้อยกับเป็นขยมคือกำเนาะเตรียมอาหารการกินมันนะโยมบางคนมาได้รับคืนห้องหรือรับบางคนรับชั่วโมงทอดท่านทอดนี่ทำนั่นทำนี่อาศัยเจ้าภาพเก้าแต่ละวันให้แม่บ้านได้ทำ3 หมู่บ้านปอน้องลูกน้องของพ่อหลวงทิศลูกน้องของพ่อหลวงบุญศิลป์ลูกน้องของพ่อหลวงแอดบานบนเวียนกันมาพลัดกันมาทำอาหารถวายครูบาอาจารย์พวกเขาตั้งหลายเอาอาหารสดอาหารแห้งมาก็เข้าโรงครัวนะพ่อบ้านแม่บ้านทำเป็นขยมเนี่ยเนอะเขาก็เป็นเนื้อนาบุญให้ศรัทธาวัดหม่อนฤาษีไหว้พระก่อนเนาะพออาจารย์นำไหว้พระเราไปใส่บาตรกันอรหังสัมมาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิเวลาใส่บาตรว่าคำว่าอาหังสุกิโตโหมินะว่าแต่ถ้าว่าสั้นๆก็สุโขโหมินะว่าสั้นๆแต่ถ้าว่ายาวได้ก็ได้อาหังสุกิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าได้ถึงสุข3 ประการเตอวันนี้อย่าเพิ่งแทรกนะจะคุยยาวๆหน่อยเมื่อกี้ไปเปิด Google พิมพ์คำว่าสมบัติผู้ดีมันมีจริงๆนะใน Google นะ10 อย่างนิมนต์หลวงพ่อนำบิณฑบาตด้วยครับแล้วก็พระอาจารย์กรรมลองไปพิมพ์ใน Google ดูนะมีจริงๆนะเนี่ยหลวงพี่ลองไปดูเลยผมดูแล้วนี่ครับวันนี้เดี๋ยวค่อยลุกนะแต่จะบอกให้แถววันนี้แถว3 แถว2 แถว1นะครับจะบิณฑบาตเมื่อเช้ามีพระมาถามบอกว่าจะไปวัดเก่านี่ไปยังไงขอโทษด้วยผมไม่ได้ตอบมาเช้าผมยุ่งหลายเรื่องนะเดี๋ยวจะพิมพ์หนังสือแล้วก็มาแปะไว้ตรงนี้แล้วก็เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปไปเนาะจะมีเบอร์โทรลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งชื่อทิศอู๊ดแล้วก็เบอร์โทรสำนักงานวัดเก่าเบอร์โทรหลวงพี่แก่นนะครับสอบถามว่าจะเดินทางโดยเครื่องบินโดยเรือดำน้ำโดยรถไฟโดยรถอะไรได้ทั้งนั้นนะครับแล้วแต่เขาไปถึงหรือเปล่าเนาะแต่สนุกแน่นอนนะครับปีละคนคนกันเองแล้วก็จะมีวัตถุมงคลถวายให้พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีให้ครูบาอาจารย์แล้วก็
เมื่อกี้ไปดูตรงนู้นนะอาหารเจเขามีวันนี้มีข้าวอะไรข้าวซอยไก่แล้วก็มีข้าวซอยเจด้วยนะสำหรับลูกที่ฉันเจข้างล่างอ่ะเต็นท์ข้างล่างนะมีอาหารเจข้าวซอยเจด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับฉันด้วยนะครับแถวที่3นะครับลุกขึ้นไปครับต่อเลยครับแถวที่3แถวที่3ไม่ใช่แถวที่3แล้วก็แถวที่2แล้วก็แถวที่1นะครับแถวที่3แถวที่2แถวที่1สลับนิดนึงยืนขึ้นจะได้ไม่เมื่อยครับเดี๋ยวตอนเย็นนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมขึ้นมาคุยอีกรอบนึงก่อนจะทำวัดให้อธิบายเรื่องหลายๆเรื่องเตือนไว้ด้วยจะมีเรื่องไปอินเดียด้วยเรื่องปริวาสอินเดียแล้วก็เรื่องปริวาสวัดเก่าเรื่องทำพาสปอร์ตเรื่องการเดินทางเรื่องการออกอัพานอะไรต่างๆตอนเย็นจะคุยสตพเนาะเดี๋ยวจะอธิบายให้ตอนเย็นเดี๋ยวตอนเย็นจะขึ้นมาคุยสักตอนเย็นนะทำวัดเย็น4:30 น.นะครับวันนี้บิณฑบาต3 แถวบิณฑบาต3 แถวแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะปล่อยไปรับอาหารสุกเลยนะครับพรุ่งนี้ออกอัพพานนะครับอาสาสมัครที่ฝากรายชื่อไว้กับท่านอาจารย์จ่านะครับฝากรายชื่อไว้กับท่านอาจารย์จ่าเดี๋ยวจะประกาศให้ตอนเย็นนี้นะครับใครไปบทไหนฟังตอนเย็นทั้งหมดเลยนะครับท่านก็ออกมาด้วยนะครับออกมาฟังให้เข้าใจแล้วไม่ต้องมาถามอะไรที่หลังบางทีถ้าไม่ได้ฟังพร้อมๆกันแล้วไปคุยกันหรือไม่ได้ออกมาถามบางทีมันต้องอธิบายซ้ำอีกหลายๆอย่างนะครับวันนี้ตอนเย็นนะครับก่อนทำวัดเย็นจะอธิบายทุกเรื่องเลยนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือท่านออกมาด้วยนะครับเดี๋ยวพิธีกรทางวิหารหลวงพร้อมแล้วก็ขอนิมนต์ได้เลยครับขอบคุณครับไม่แทรกแล้วเนาะ ปล่อยก่อนถ้าเกิดว่าแทรกก็เดี๋ยวจะได้ไปกินน้ำตำลาอีกขอกราบขอขอบคุณเมตตาหลวงพี่หลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ที่ช่วยกันทำบุญช่วยกันน้ำก้าวไฟก็ดีช่วยชำระหนี้สงฆ์แล้วก็ช่วยกันทำบุญกับปูตัวหนอนกับท่านอาจารย์ธีรนันท์หลวงพี่บีวันนี้เราจะทำให้เสร็จถ้าไม่เสร็จเราก็เสร็จต้องทำให้เสร็จแล้ววันนี้แล้วอีกหน่อยเดียวคงจะเสร็จอยู่ใครว่างๆเช้านี้ฉันข้าวเสร็จแล้วก็กำลังวังชานี้ก่อนเล่นไปก่อนเลยปูไปก่อนนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาเมื่อกี้คงค้างผู้ที่ร่วมทำบุญวันนี้เจ้าภาพกันเทศก็มีหลายท่าน2 ท่านด้วยกันอีกท่านหนึ่งก็ฝากธนาคารโอนมาแม่บุญวงดีบ้านสันกลางใต้หนองตองตำบลอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพกันเทศในวันนี้อุทิศส่วนบุญสุกุศลไปให้เทพบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายแล้วก็บัดเต้าแต่นั้นก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาพ่ออุ้ยฝันแม่อุ้ยฟองวงดีนายพินิจนับนายพนมนายหาร
เยี่ยวะใจแก้วนะอันนี้แม่บุญวงดีบ้านสันกลางใต้รัตเกียรติโมทนากับแม่น่าจะเป็นแม่ชุติการชุติการอยู่แต่เมืองเนาะได้ยินอาตมาภาพตัวลงประกาศว่าก้าตัวหนอนตัวหนอนปูถนนขาดไปนิดหน่อยไม่มากไม่มายประมาณ10,000 กว่าบาทผมก็บอกว่าตอนนี้ผมยังเป็นหนี้ค้าร้านอยู่ประมาณ15,000 บาทเมื่อเช้านี้นะแม่ชุติการก็อ้นมาร่วมทำบุญด้วยแต่ไม่เท่าไหร่ไม่รู้นะเข้าบัญชีหลวงพ่อแล้วก็ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านก็โอนมาผ่านบัญชีแล้วก็หลวงพี่หลวงพ่อพระคุณเจ้าที่เข้าปริวาสก็เข้าโอนเข้ามาหลายท่านด้วยกันบางคนก็บางองค์บางรูปก็มานำเงินสดมาถวายนะวันนี้ก็ยังว่าเนี่ยเหนื่อยพูดมาตั้งแต่ตี 3ผมพูดมาตั้งแต่ตี 3ตื่นตี 2:30มาทำการจัดรายการวิทยุตั้งแต่ตี 3เราก็มาเลิกเอาตอนที่บอกสมทานวัดกันแล้วก็วันนี้ปกติแล้วก็โฆษกโฆษกะของเรามาแทนบ้างเป็นบางเวลาตอนเช้าแต่วันนี้เนื่องจากวันนี้เป็นวันพระวันศีลที่วัดแล้วก็มีงานมีการทำบุญเหมือนกันท่านก็ไม่ได้มาผมก็เลยต้องบรรเลงเองพูดคนเดียววันนี้ไม่มีใครเปลี่ยนออกวิทยุด้วยตอนนี้นะครับจนถึง 9 นาฬิกาออกถึง 9 นาฬิกาเพื่อประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลที่พวกเราได้ทำกันในวันนี้เมื่อเช้านี้ก็ประกาศรายชื่อรายนามญาติโยมไปเกือบหมดละเหลืออีกนิดหน่อยวางไว้ตรงนี้ก็จะประชาสัมพันธ์ประกาศรายนามเพื่อคณะสถานลูกหลานทางบ้านก็ได้รับทราบเนาะแม่เป้าไม่มีแม่เป้าลงปันพี่น้องไตนี่สร้างถนนสร้างถนนถ้าตังมามี แม่นายจารุณนางวรกรมาปินตาว่าวไฟเนี่ยไอ้สำราญนางมาลีบ้านหนองผำอันนี้ก็ทำร่วมทำเป็นเจ้าภาพว่าวไฟว่าวไฟที่จุดในคืนที่21คืนที่21แต่พวกเนี้ยหลังจากพระเจ้าประสงค์ได้ทำสังฆกรรมออกอัมพาลกรรมเรียบร้อยแล้วกลางคืนก็จะมีดนตรีพื้นเมืองดนตรีพื้นเมืองนะไม่ใช่ดนตรีของสุนารีก็ดีหรือว่าดนตรีที่ดังๆแบบใจอันนี้ดนตรีของนักเรียนดนตรีพื้นเมืองเมืองเหนือบนดนตรีบรรเลงจากโรงเรียนที่ท่านผู้อำนวยการเคยสอนไว้ที่โรงเรียนเดิมตั้งแต่สมัยท่านเป็นรองผู้อำนวยการตั้งดอยสะเก็ดตอนนี้ท่านก็นำลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านได้สอนเองท่านเอกดนตรีเนาะเอามาแสดงที่วัดม่อนฤาษีเสร็จแล้วก็จะมีการจุพลุในคืนวันพรุ่งนี้แล้วก็ปล่อยว่าวไฟทั้งหมด108 แก่นหรือว่าตะไดเนี่ยตะไดกับหมอมาตั้งไว้เนี่ยเนาะมีตะไดก็จุดท่านะแล้วแต่เจ้าภาพมี200ถึงใส่200ละ200 แก่นจุดทั้งหมดอันนี้ที่นำมานี่จะจุดทั้งหมดถ่ายมาท่านใดที่จองไว้
จะมาปล่อยเองนะมาปล่อยเองก็มานะมากรรมมาปล่อยคนเดียวแต่พระนี่ต้องให้เจ้าหน้าที่เป็นคนจุดนะมันอันตรายนะถ้าเราจุดเองทำหมอวิธีการหมอวิธีทำหมอวิธีจุดเกิดอันตรายต่อตนเองมันมีอยู่ปีหนึ่งนะมันมีอยู่ปีหนึ่งคนพระเจ้าว่าส่งเรานี่แหละนะที่มาเข้าปริวาสเนี่ยเปิ้นก็อยากจะปล่อยว่าวไฟเองนะพอจุดไฟเข้าไปแล้วไฟมันยังมาถึงที่นะไฟมันมาถึงที่เด้อยังมาถึงที่จะปล่อยได้เมื่อปล่อยไปมันมาขึ้นสักกำมันมาขึ้นแล้วมันตกลงมาพอในปีนั้นน่ะมีร้านการ้านกามาขายผู้เต็มนี่ยกร้านมาเลยว่าเด้อมาขายให้ทุกเจ้าจุดทุกเจ้าก็จุดไปตัวเสียไฟมันตกใส่อันบอกไฟแหละเนาะมันตกใส่บอกไฟไปมีเรียบร้อยหมดปุ้งสดๆซัดๆนี่เราเพิ่นระเบิด เรียบร้อยนะตึงกล่องรุ่นนั้นก็เลยชื่อว่ารุ่นพลุแตกตอนนั้นรุ่นพลุแตกกันครึ่งๆเนี่ยปริวาสรุ่นนั้นก็มองรุ่นพลุแตกนี่หรอเป็นว่าลบกันอย่างระเบิดลงดีเนี่ยมันไปกำอย่างนะมันระเบิดกำเดียวเรียบร้อยเลยเหมือนนั้นพลุที่อันโดยสเก็ตระเบิดมันจะพุ่งขึ้นดังบนเนาะมันพุ่งไปดังข้างเลยกันเนาะมันพุ่งไปดังข้างกันอย่างว่านะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคณะศรัทธาที่อยู่ทางนอกใครจะส่งน้ำพระธาตุเจ้าก็ส่งได้ตลอดเวลาเพราะว่าเราอย่าบาเก็บบาเก็บจะส่งน้ำพระธาตุส่งได้ตลอดเวลาจนถึงวันที่22จนถึงวันที่22ท่านว่าเนาะเนี่ยเหมือนมาวันนี้คนเดียวข้าวเจ้าก็ไม่ได้กินยังก็ไม่ได้สักอย่างนะวันเนี้ยเรื่องกรรมใหม่คนเดียววันนี้นะคนว่ากินเองชงเองวันนี้แล้วก็กรรมการไม่ไหนตุลุงยองมาเป็นว่าเข้าอันก็นานเลยไม่ไหนเป็นว่าอันเข้าบาทที่จะมาถวายตุ้เจ้าถวายอันตุ้พิตะวันเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงเป็นว่าตุลุงยองมาก็ไม่ได้กินสักคนได้ก็เป็นเรื่องไงคนอู้ก็อู้เนาะเจ้าหน้าที่ก็เปิดเครื่องลำเอียงขนาดเลยตุลุงยองมาก็ไม่ได้กินสักคนเอาจบข่าวเป็นว่ารอนะมาฮักกันแต่แล้วไงไม่ได้เรื่องมาฮักกันแต่ไม่ได้กินสักคนเนี่ยมาหานขาดเข้าว่าสักหน่อยเนี่ยจะเป็นวันนี้จะเลิกเจ้าเลยนะเพราะว่าเอาสัก9 โมงก็แล้วกันเนาะตอนนี้กี่โมงแล้วเวลากี่โมงละเสร็จการเสร็จงานอย่างเรียบร้อยแล้วทุกเจ้าตักบาตรเรียบร้อยไปจะยังแล้วเด้อท่านจานเพราะวันนี้หิวเหมือนกันเฮ้ยเพลียกันนะเปิ้นฉันข้าวต้มกันเขากับว่าได้ฉันเมาอู้ต่อเนาะเมาอู้กันประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการงานบุญงานกุศลงานทำบุญตักบาตรและการเข้ากรรมในวันเนี้ยนี่ไม่ได้ลาเตื้อมีนี่อยู่เขาจะลาเข้าพระเจ้าเนี่ยแล้วนี่สี่สังมังคลายาจามินี่ละขอเศษขอเหลือของที่ว่าถวายข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยขออันเป็นมังคละนี้ข้าพเจ้าขออามาฉันเรียบร้อยบ่เอาประตานหันก็ว่าไปเลยได้เขาจะลาข้าพเจ้านี่แหละเสสังมังคลายาจะมีอย่างห้องมีแคบหมูมีข้าวหลามตัวเฮ้ยมีป่าส้มมีแคบหมูมีไข่
เอาละเนาะบอกว่าทุกปีตะวันมีทางใดแล้วมีแล้วกันเพราะนั้นจานนั้นลืมไว้ไหนหมุนเด้อแล้ววันนี้ก็พอดีวันนี้ไม่ได้อู้อย่างนักเพราะว่าแต่เจ้าอาตมาภาพก็ประกาศรายชื่อรายนามคนที่ทำบุญไปเรียบร้อยทำแบบรวดเร็วนะอู้แบบไวมือมันตกค้างเลย หลังจากที่ตักบาตรเรียบร้อยก็มามีแล้วมันมีภัยมันมีรายชื่อรายนามที่จะประกาศแล้วเสร็จเรียบร้อยตอนนี้พระเจ้าประสงค์ก็กำลังรับบิณฑบาตญาติโยมกำลังไปใส่บาตรเน้อข้าวของข้าพเจ้าขาวดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวขอบูชาพระพุทธขอบูชาพระธรรมขอตักบาตรพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเวียงแก้วขอให้คลาดแคล้วต่อบ่วงมารขอให้ถึงพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทินเนี่ยอันนี้กรรมใส่บาตรเนี่ยเป็นว่าเข้าของเราเนี่ยขาวบริสุทธิ์นะขอถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานเพื่อหือหายจากทุกข์ไปใกล้เสพใกล้เจ็บทั้งหลายเอาแล้วเนาะตอนนี้ขอทุกปีตะวันมีไหนหุ่นเริ่มไปเลยนะอาจจะได้ปิดเครื่องแล้วนะไปเลยนะบอกพอละโอ้คอแห้งละโอ้มาแล้วก็ยกมาถึงขันเลยเอาแล้วเนาะพอสมควรแก่เวลาแล้วทุกปีตะวันกำลังโหลดมาใจเย็นๆใจเย็นฟังเถอะจะมารอเขาปิดไม่ต้องฟังก็ถ่ายทอดก็ถ่ายทอดการใส่บาตรขอโทษด้วยปกติแล้วจะปิดตอนที่ใส่บาตรเรียบร้อยนะแต่วันนี้มันคนเดียวคนเดียวมาเจ้ามาออกวิทยุมาตั้งแต่ตี 3เสร็จแล้วมาจะมามาให้มาแล้วบอกไหวละคอแห้งละขอปตาอนุโมทนากับบรรดาคณะสัทธาผู้ฟังก็ดีผู้ทำบุญทั้งหลายก็ดีที่มาใส่บาตรญาติพกร่วมกันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนแม้ว่าปรารถนาสิ่งใดอันที่ถูกที่ต้องที่ถูกที่ชอบที่ถูกต้องโดยธรรมทำนองครองธรรมแล้วข้อความมุ่งมา่ปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จทุกประการแม้ว่าท่านปรารถนาสิ่งใดในมนุษย์พุทธผ่องยิ่งล้วนแต่สิ่งบริสุทธิ์บ่เศร้าหมองสู่โลกหน้าได้เสวยวิมานทองสุขสมปองไม่แคล้วคลาดทุกชาติเทินจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
วันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัย